ถึงแล้วนะครับกรุงเทพอุบลกับ Tesla Model YL แบตเตอรี่เหลือ 3% ระยะทางที่ขับมา 619 กิโลเมตรนะครับสำหรับเบาะดีไซน์ใหม่ของ Tesla Model YL เนี่ยส่วนตัวคิดว่าทำมาได้ดีขึ้นนะคะคืออาการเรื่องของการดันศีรษะเนี่ยลดน้อยลงและการที่ Headrest ดีไซน์ให้ปรับได้เนี่ยอันนี้ถือว่าดีมากเลยพอมานั่งแล้วเนี่ยสิ่งที่รู้สึกชัดเลยนะครับคือแดดที่มันลงมาบริเวณหัวของเรานะครับตรงนี้คือมันจะใกล้ขึ้นกว่าบริเวณแถวที่2แล้วนี่ขนาดว่าแดดตอนนี้ยังไม่ได้แรงสุดนะครับยังมีเมฆอยู่บ้างนะทางด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเขามีเบาะลมเย็นเราจะมองเห็นได้ชัดนะบริเวณที่เป็นสีฟ้าเข้มๆนะครับที่จะเป็นสีดำมันก็จะมีทั้งบริเวณที่รองนั่งแล้วก็บริเวณที่รองพนักพิงด้านหลังนะครับระหว่างที่ชาร์จเนี่ยกำลังไฟขึ้นไปสูงสุดถึง264กิโลวัตต์กระแสไฟเมื่อกี้ขึ้นไปเกือบ650แอมป์เลยนะครับสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เช่นกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Tesla ค่ะ Tesla Model YL Premium All Wheel Drive คันนี้เป็นมอเตอร์คู่นะคะขับเคลื่อน4ล้อราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,999,000 บาทและสำหรับราคาเริ่มต้นนี้นะคะสามารถผ่อนได้เนี่ยที่ราคา 15,999 บาทนะคะเมื่อดาว 44.4% และผ่อนนาน 84 เดือนสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสอบถามได้ที่โชว์รูม Tesla ค่ะสำหรับโมเดล YL เนี่ยก็เป็นที่ฮือฮาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าไทยแล้วนะคะเพราะเป็นรถ SUV ที่มี 6 ที่นั่งเดี๋ยวพาดูข้างในด้วยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากเรื่องของ6 ที่นั่งเนี่ยขนาดเนี่ยเขาก็จะยาวกว่าตัวโมเดล Y เนี่ยอยู่ที่ 17.9 เซนนะคะแล้วก็ห้องโดยสารภายในเนี่ยจะสูงขึ้น 4.4 เซนก็ทำให้รู้สึกโปร่งโล่งมากขึ้นนอกจากนี้เนี่ยตัวระยะฐานล้อเนี่ยก็จะห่างกันมากขึ้นนะคะประมาณ15เซนเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยคันนี้เนี่ยตามมาตรฐาน WLTP แล้วด้วยนะคะวิ่งได้ไกลถึง681กิโลเมตรซึ่งเมื่อเป็นระยะทางตามมาตรฐาน WLTP แล้วเนี่ยจากที่ก๊อฟได้ลองเนี่ยถ้าวิ่งความเร็วเฉลี่ยที่ประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถก็จะทำระยะทางได้ตามที่เคลมเลยนะคะก็ถือว่าวิ่งได้ไกลมากเลยสำหรับเรื่องของอัตราเร่งนะคะคันนี้เนี่ยจาก0ไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง5วินาทีและท็อปสปีดที่ให้มาเนี่ยอยู่ที่201กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสีที่อยู่กับเราตอนนี้เนี่ยคือสี Cosmic Silver เป็นสีพิเศษที่มีให้เลือกเฉพาะในโมเดล YL Premium นะคะโดยสีนี้เนี่ยต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะอยู่ที่ 85,000 บาทสีเนี่ยบอกว่าเป็น Cosmic Silver ก็ออกไปทางสีออกเงินเนาะแต่จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าแสงแดดส่องลงมาเนี่ยบางมุมมันเห็นออกเป็นสีทองนะคะก็เป็นสีที่ถือว่าสวยแล้วก็เข้ากับโมเดล YL มากเลยค่ะบริเวณด้านหน้าตัวรถนะคะดูเร็วๆเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างจากโมเดล Y แต่ถ้ามองเข้าไปข้างในนะคะก็จะเห็นว่าดีไซน์เบาะเนี่ยมีความแตกต่างนะคะเพราะว่าโมเดล YL เนี่ยมีการดีไซน์เบาะแบบใหม่หมดเลยนะคะแต่พอมามองด้านข้างนะคะก็จะเห็นความแตกต่างจากโมเดล Y ก็คือตัวลายของล้อนั่นเองนะคะโดย default เนี่ยถ้าเป็นโมเดล YL Premium ก็จะได้ลายของล้อแบบนี้เลยค่ะซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่นะคะล้อที่ให้มาเนี่ยจะเป็นขนาด19นิ้วยางหน้ากับยางหลังเนี่ยขนาดไม่เท่ากันนะคะสำหรับยางหน้าเนี่ยที่ให้มาจะเป็น Continental Eco Contact 7S ขนาด 255/45 R19 สำหรับยางล้อหลังนะคะก็จะเป็นขนาด 275/45 R19 จุดที่แตกต่างชัดๆจากโมเดล Y นะคะคือบริเวณด้านท้ายรถนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของหลังคานะคะที่ลาดยาวมาตรงนี้เลยนะมาถึงตัวสปอยเลอร์เลยและสปอยเลอร์อันนี้นะคะดีไซน์แบบใหม่นะคะให้ความรู้สึกที่มีความเท่แล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้เนี่ยยังช่วยเรื่องของการเพิ่มแรงกดตัวรถเวลาที่รถใช้ความเร็วสูงด้วยและที่ท้ายรถทางด้านซ้ายมือนะคะก็มีสัญลักษณ์โมเดล YL ตัวนี้นะคะ YL เนี่ยก็มองว่าน่าจะเป็นตัว Y ซ้อนกัน3ตัวนะก็สื่อถึงเรื่องของการที่มีที่นั่งเนี่ย3แถวในรถด้วยตำแหน่งพอร์ตชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังซ้ายมือนะคะก็อยู่ที่บริเวณท้ายตัวรถเลยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็รองรับการชาร์จ AC สูงสุดที่11กิโลวัตต์ชาร์จ DC 250กิโลวัตต์จะเห็นว่าฝาท้ายเนี่ยเปิดได้สูงมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่เราไปจอดในลานจอดรถที่เพดานค่อนข้างต่ำเนี่ยเราจะต้องเซตให้ตัวฝาท้ายเนี่ยเปิดขึ้นไปเนี่ยต่ำกว่านี้นะคะวิธีการเซตเนี่ยก็คือตอนที่เขาเปิดขึ้นมาเนี่ยเราจะกดปุ่มเพื่อหยุดแล้วก็กดค้างอีกทีนึงเดี๋ยวทำให้ดูนะคะสมมติว่าระยะประมาณนี้น่าจะโอเคกด1ทีนะคะแล้วก็กดค้างจนได้ยินเสียงสัญญาณจากตัวรถ
แบบนี้นะคะก็จะเป็นการ Memory ไว้แล้วว่าคราวหน้าเนี่ยจะเปิดที่ความสูงเท่านี้พอมาดูที่เก็บของภายในนะคะก็ตรงนี้นะคะด้านใต้เนี่ยจะเก็บกระเป๋าไซส์ carry on ได้1ใบแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ในการเก็บของอีกนิดๆหน่อยๆด้วยสำหรับตัวนี้นะอันนี้ทำมาดีเลยนะคะชอบเลยคือตัวฝาเนี่ยเขาจะน่าจะมีแม่เหล็กมาให้มานะคะพอเปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะล็อกไปกับตัวเบาะที่นั่งแถวสุดท้ายนะคะก็ทำให้เราเปิดหยิบของเอาของใส่ได้ง่ายนอกจากนี้ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะยกออกได้นะคะกรณีที่เราต้องการขนของที่มีความสูงแล้วก็มีความกว้างสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถปรับระดับการวางได้ด้วยนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเราวางกระเป๋าไซส์ carry on 1ใบเมื่อปิดลงไปเนี่ยก็น่าจะวางกระเป๋าไซส์ carry on ได้อีกสัก2ใบนอกจากที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็มีที่เก็บของด้านหน้าหรือที่เรียกว่าฟรังก์ด้วยนะคะอีกจุดหนึ่งเลยนะคะที่เขาให้มาถือว่าสะดวกมากนะคะก็คือเรื่องของการพับเบาะนะซึ่งเบาะแถว2กับเบาะแถว3เนี่ยมีปุ่มพับเบาะให้ตรงนี้เลยนะคะเป็นระบบแบบไฟฟ้าแล้วก็แยกสัญลักษณ์มาแล้วนะคะแถว2ทางซ้ายทางขวาแล้วก็แถวหลังทางซ้ายทางขวาเดี๋ยวลองกดเลยนะคะของแถว2ก่อนจะพับเก็บลงไปเนี่ยก็อย่าลืมเช็คนะคะว่าไม่มีสิ่งกีดขวางวางไว้บนเบาะนะคะเดี๋ยวมาพับเบาะแถว3กันบ้างนะคะฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาอันนี้ก็จะเห็นว่าเขาแบ่งเนี่ยโซนในการพับเป็น50-50นะคะพอพับเบาะลงไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีพื้นที่โล่งเยอะเลยนะคะกรณีที่เราต้องการขนของที่มีความยาวแล้วก็ความใหญ่เนี่ยก็สามารถทำได้เลยทีนี้ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีสเต็ปอยู่นะคะระหว่างเบาะแถวสุดท้ายกับที่วางของด้านหลังตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับระดับได้นะคะเราก็จะดันสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็วางที่วางของข้างหลังลงไปใหม่มันก็จะยังมีสเต็ปนิดหน่อยนะคะแต่ว่าก็ถือว่าดีขึ้นมากแล้วนะคะอันนี้เนี่ยกรณีที่เราเดินทางกัน2คนแล้วมีของสัมภาระเยอะเนี่ยก็สามารถที่จะวางของได้เยอะเลยหรือไปกัน4คนนะคะเราก็พับเบาะตรงนี้ขึ้นมาพื้นที่เก็บของก็ยังเยอะอยู่ค่ะและการพับเบาะกลับขึ้นมานะคะก็ทำได้ที่ปุ่มเดิมเลยนะคะเป็นการงัดตัวปุ่มขึ้นมาแบบนี้สะดวกมากเลยนะยกกลับขึ้นมาเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมาปิดฝาท้ายรถกันนะคะสมมติว่ากรณีมีสิ่งกีดขวางเร็วมากๆนะคือพอเขาแตะโดนปั๊บเขารีบปรับขึ้นไปเลยคือมันไม่รู้สึกถึงการกดหรือเจ็บเลยอันนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะคะในแง่ของ safety นอกจากที่เก็บของด้านหลังเขาก็ให้ที่เก็บของด้านหน้าหรือฟรังก์มาเหมือนเดิมนะคะการกดเปิดเนี่ยกดได้ในแอปเลยนะคะใช้มือเดียวยกนะคะเบามากๆเลยแล้วก็จะเห็นว่าที่เก็บของยังกว้างขวางเหมือนเดิมใส่กระเป๋าไซส์ carry on แล้วก็ยังเหลือพื้นที่ด้วยนะคะตำแหน่งใส่น้ำล้างกระจกเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้าขวามือค่ะเดี๋ยวมาลองปิดฝากระโปรงหน้ากันค่ะอันนี้นะคะเราวางลงมาใกล้ๆก่อนแล้วก็ตรงกลางนะคะเรียบร้อยค่ะและสำหรับการขับทางไกลกับโมเดล YL ในครั้งนี้เนี่ยเราไม่ได้ขนปูนไปด้วยนะเพราะว่าตัวเรื่องของพละกำลังเนี่ยไม่น่าใช่ปัญหาอยู่แล้วนะคะสำหรับโมเดล Y เนี่ยแค่ตัวเริ่มต้นเนี่ยก๊อฟก็เคยเอาไปเทสขับขึ้นเขาก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโมเดล YL ที่มี6ที่นั่งเนี่ยหลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าฟีลการนั่งเป็นยังไงบ้างนะคะทั้งแถวหน้าแถวที่2และก็แถวที่3การวางปูนไปด้วยเนี่ยก็จะทำให้พื้นที่จำกัดแล้วก็ทำให้การทดสอบเรื่องนี้เนี่ยทำได้ลำบากนิดหนึ่งขอบคุณทาง Tesla Thailand ที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะใครสนใจสนับสนุนพวกเรานะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามไปทุกช่องทางนะคะทั้ง Facebook Instagram TikTok และ YouTube ค่ะสนใจสนับสนุนเราสามารถสมัครเป็น Membership ได้นะคะขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านเลยค่ะและสำหรับการเดินทางในวันนี้นะคะเราจะเดินทางจากกรุงเทพไปอุบลราชธานีกันหลายๆท่านถามมาว่าทำไมไม่แวะไปทางอีสานบ้างรอบนี้จัดให้นะคะซึ่งการเดินทางไปอุบลราชธานีเนี่ยระยะทางเนี่ยก็ใกล้เคียงกับเชียงใหม่นะสั้นกว่าประมาณ50กิโลเมตรเพราะฉะนั้นก็จะได้ดูเรื่องของการขับทางไกลยาวๆเลยค่ะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับคราวนี้เรามาดูระยะทางบนหน้าจอตอนที่มันเต็ม 100% เลยเนี่ยระยะทางคือ563กิโลเมตรตัวเลขบนหน้าจอของ Tesla เนี่ยมันจะเป็น
มาตรฐาน EPA นะครับซึ่งมาตรฐาน EPA ถ้าเราขับความเร็วอยู่ประมาณ100-120 สลับกันไปมาเนี่ยมันจะใกล้เคียงหรือถ้าแบบใกล้เคียงจริงๆเลยก็คือขับสักไม่เกินความเร็ว110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนตัวสเปคที่เคลมมา WLTP 681 กิโลเมตรอันนั้นถ้าเราใช้ความเร็วอยู่สักประมาณ 90-100 เป็นหลักมันก็จะได้ใกล้เคียงนะครับแบตเตอรี่ 1% ก็วิ่งได้ระยะทาง 6 กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับเท่าที่ลองใช้งานดูก่อนหน้านี้แล้วก็มาดูที่ทริประยะทางนะครับตอนนี้เนี่ยอัพเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่แล้วพอเรากดเข้ามาเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนหน้ามันจะเรียงกันลงมาเป็นแถบแบบนี้นะครับแต่ละทริปอันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถเพิ่มทริปใหม่ขึ้นมาได้อีกนะครับการจัดเรียงเนี่ยก็สามารถกดค้างไว้แบบนี้แล้วก็สลับไปมาได้เลยรวมถึงเราสามารถตั้งชื่อทริปหรือกดเข้ามาดูแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมอันนี้ก็ทำให้ดูข้อมูลต่างๆได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่ผมจะให้ดูตรงจุดนี้ก็คือซอฟต์แวร์เรื่องการคำนวณระยะทางของเขาที่แม่นยำนะครับอย่างเช่นตอนนี้ที่บอกว่าจะวิ่งได้575 กิโลเมตรเขาคำนวณจาก300 กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับถ้าเราขับให้มันใกล้เคียงเดิมแล้วใช้ไฟประมาณ 146.6 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรกับแบตที่เรามี 100% ตอนนี้เนี่ยมันจะวิ่งได้ระยะทาง575 กิโลเมตรเลยทีเดียวที่เขาเขียนไว้อย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะคำนวณจากแบตที่เหลือนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันยังเหลือ 100% นะพอมันเหลือประมาณ 80-70% มันก็จะอ้างอิงจากแบตที่เหลือตรงนี้นะครับมันไม่ได้โชว์ว่า575 กิโลเมตรค้างอยู่แบบนี้ตลอดเดี๋ยวหลังจากขับไปแล้วเนี่ยผมจะกดให้ดูที่ตรงนี้อีกทีนะครับถ้าไปดูจากพวกคันที่ผมทำทริปขับระยะทางไกลเนี่ยก็ได้เรื่องการคำนวณของซอฟต์แวร์ของเขาตรงนี้แหละที่จะคอยบอกว่าเราจะขับได้จริงๆอีกกี่กิโลเมตรนะครับถ้ามันดูจะไม่พอผมก็ใช้วิธีการลดความเร็วลงมานะครับคราวนี้เดี๋ยวลองกดให้ดูตรงนี้ดูบ้าง150 กิโลเมตรที่ผ่านมาอันนี้เนี่ยมันใช้พลังงานน้อยกว่าเดิมอีกนิดนึงก็จะเห็นว่าระยะทางที่วิ่งได้ก็จะไกลขึ้นนะครับส่วน15 กิโลเมตรที่ผ่านมาอันนี้ขับแบบกินไฟเยอะๆเลยนะ191 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรมันก็ยังขับได้ระยะทางถึง400 กว่ากิโลเมตรเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของคันนี้แล้วก็ผมจะให้ดูที่จุดนี้ก่อนที่ซอฟต์แวร์นะครับอันนี้ก็คือเพิ่งอัพซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดมาเลยเวอร์ชันอยู่ที่ 2026.14.3 นะครับอันนี้ต้องแจ้งเรื่องซอฟต์แวร์ไว้ก่อนเผื่อว่าพอเป็นเวอร์ชันถัดๆไปเนี่ยมันก็จะมีจุดที่แตกต่างกันไปนะครับพอเรากดเข้ามาดูเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดของอัปเดตล่าสุดนะครับว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นตรงนี้ก็มีบอกในเรื่องโหมดของสัตว์เลี้ยงว่ามีเราสามารถคอนฟิกเลือกเปลี่ยนรูปพวกนี้ได้นะครับก็มีอัปเดตต่างๆสามารถกดเข้ามาดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับตัวไฟ Ambient Light อันนี้เวลาที่มีรถอยู่ในจุดอับสายตาแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันจะกระพริบเตือนได้เลยนะถ้าเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้มันยังไม่สามารถกระพริบเตือนได้นะครับนอกจากเราไปใช้พวกอุปกรณ์เสริมที่ทำให้ตัวไฟสามารถกระพริบเตือนได้นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะถ้าต้องการดูรายละเอียดก็สามารถกดเข้ามาดูที่ตรงนี้ได้เลยนะครับออกเดินทางวันศุกร์นะครับตอนนี้ก็บ่าย 2:30 แล้วเมื่อกี้ตอนที่ขับออกมาจากบ้านมีแอบแวะไปซื้อของที่เซ็นทรัลมานิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะกดที่ตรงนี้นะครับลองกดนำทางไปที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่เซ็นทรัลอุบลระหว่างทางเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาแวะดูซูเปอร์ชาร์เจอร์ไปด้วยเลยนะครับในเส้นทางที่จะขับไปทางอีสานเนี่ยเขาก็คำนวณให้นะครับว่าให้ไปแวะชาร์จที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์เต่าสะเลน5 นาทีนะครับแล้วก็สามารถขับไปถึงที่เซ็นทรัลอุบลแล้วแบตจะเหลือประมาณ 14% อันนี้เป็นแค่การคำนวณช่วงเริ่มต้นนะครับทีนี้เดี๋ยวมันต้องดูว่าระหว่างที่ขับเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ไฟเยอะมันก็อาจจะเหลือแบตมากกว่านี้นะครับอันนี้เขาเลือกเส้นทางให้วิ่งขึ้นไปทางก็คือทางหลักเลยนะครับทางนี้เราวิ่งขึ้นไปเดี๋ยวไปสระบุรีนะครับเลี้ยวขวาแล้วก็ไปทางลำตะคองแล้วก็เลี้ยวขวามาทางนี้วิ่งมาทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็ไปอุบลนะครับสำหรับโมเดล YL นะครับตั้งแต่ที่ผมรับรถแล้วก็ขับออกมาจากศูนย์ Tesla เลยเนี่ยสิ่งที่รู้สึกได้ชัดเจนว่ามันแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับคือช่วงล่างคันนี้ผมว่าน่าจะเป็นโมเดล Y ที่ช่วงล่างนุ่มสุดแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นปรับตัวช่วงล่างแบบไฟฟ้านะครับ
เราสามารถเลือกที่ตรงนี้ได้เลยมาที่ Dynamic แล้วมันก็จะมีสมดุลกับความนุ่มนวลของผู้โดยสารด้านหลังในตำแหน่งคนขับนะครับถ้าขับแบบปกติเนี่ยผมว่ามันเกือบจะแยกกันไม่ออกนะแต่ถ้าในถนนที่มันขรุขระมากหน่อยพอเราเลือกให้ความนุ่มนวลของด้านหลังมากขึ้นเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวรถมันจะมีความนุ่มแล้วก็เหมือนความโครงแบบนิดนึงนะครับในเรื่องของความแตกต่างที่รู้สึกได้นะตอนนี้นะยังไงเดี๋ยวดูในช่วงที่ขับทางไกลอีกทีแล้วก็ในโมเดล Y นะครับมันจะสามารถเซตเรื่องรีเจนแบบลดลงกับมาตรฐานได้ถ้าเป็นมาตรฐานเวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งมันจะหน่วงแรงหน่อยแต่พอเป็นแบบลดลงนะครับผมว่ามันเป็นการเซตติ้งที่แบบกำลังดีนะเนี่ยเราขับอย่างนี้หรือว่าเพิ่งมาใช้ Tesla เป็นครั้งแรกมันรู้สึกว่านุ่มนวลดีนะครับเนี่ยค่อยๆชะลอลงไม่เหมือนแต่ก่อนนะถ้าเพิ่งมาใช้ Tesla แล้วก็ไม่สามารถปรับได้นะครับยกเท้าออกจากคันเร่งเบาๆเนี่ยหน้าแทบจะขมำลงไปได้เลยพอเป็นแบบลดลงเนี่ยผมว่าถือว่าสมูทดีนะครับก็จะมีให้สามารถเลือกปรับได้ใน Tesla Model Y นะครับถ้าเป็น Model 3เนี่ยก็ยังไม่สามารถปรับได้แบบนี้นะเดี๋ยวอาจจะลองใช้งานตัวระบบ Auto Steer นะครับเนี่ยที่ช่วยขับแบบนี้ระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับว่ารอบนี้เนี่ยซอฟต์แวร์เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับจะเจออาการแบบเบรกหน้าขมำหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูนะครับแล้วก็เนื่องจากตอนนี้ผมกดนำทางไปปลายทางไว้แล้วก็คันนี้เนี่ยมันมีซอฟต์แวร์ Full Self Driving มาด้วยแต่ว่าในไทยยังใช้ไม่ได้ก็คือใช้ในส่วนของ EAP นะครับ Navigate on Autopilot พอผมกดใช้งานตัวระบบช่วยขับนะครับมันก็จะกลายเป็นเส้นเดียวแบบนี้ตอนนี้ก็ช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่นะครับณตอนนี้ยังรู้สึกสมูทอยู่นะ ยังไม่เจออาการแบบเบรกหน้าขมำนะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอ GPS อยู่ที่99กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับมาถึงรังสิตแล้วนะครับแล้วก็ผมลองดูค่าการใช้พลังงานที่15กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ120ถึงไม่เกิน130วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับผมเซตความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาตลอดบนโทเวนี้เลยแล้วก็ถ้าเรายังใช้ไฟอยู่ไม่เกินแถว120-130วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเนี่ยเขาประเมินว่าจะวิ่งไปได้600กว่ากิโลเมตรนะครับที่แบตเตอรี่เหลือ 93% ตอนนี้ด้วยนะแล้วก็ตอนนี้ขับมาแล้ว38กิโลเมตรนะครับจุดแรกที่จะพาแวะซูเปอร์ชาร์จก็คือซูเปอร์ชาร์เจอร์วังน้อยนะครับเราขับมาได้ตอนนี้น่าจะประมาณ61กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 90% พอดีนะครับจุดนี้ยังไม่ได้แวะชาร์จนะครับก็คือจะพาแวะมาดูจุดชาร์จเผื่อใครเพิ่งมาใช้งาน Tesla เป็นครั้งแรกนะครับความสะดวกของ Tesla ก็คือการมีที่ชาร์จเป็นของตัวเองแล้วก็เวลาเราหาสถานีชาร์จเราสามารถกดบนหน้าจอได้เลยนะครับกดที่มันเป็นรูปสายฟ้าตรงนี้นะมันก็จะโชว์ซูเปอร์ชาร์จขึ้นมาให้เราดูได้เลยนะครับที่เป็นจุดแดงๆแล้วก็เราสามารถกดเข้าไปดูสถานะได้ด้วยนะครับเนี่ยเรากดเข้าไปดูปุ๊บจริงๆก่อนที่เราจะกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะบอกตัวเลขหัวชาร์จที่ว่างอยู่แล้วด้วยนะครับ6หัวชาร์จตรงนี้ก็มีซูเปอร์ชาร์เจอร์อยู่ทั้งหมด6หัวนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าพร้อมใช้งาน6จากทั้งหมด6กำลังไฟสูงสุด250กิโลวัตต์จุดนี้นอกจาก Tesla Supercharger ก็มี EV Station อยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยพออีกหน่อยนะครับในอนาคตมีสถานีชาร์จเยอะๆนี่นะครับตรงนี้ก็โล่งๆเลยคือพอมีสถานีชาร์จเยอะขึ้นแล้วเนี่ยเราจะเริ่มใช้งานรถไฟฟ้าแบบใกล้เคียงกับเวลาเป็นรถน้ำมันนะครับคือไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมันเต็มถังตั้งแต่ก่อนออกจากกรุงเทพก็ได้อย่างเช่น Tesla ถ้าเราไม่ได้ชาร์จแบตเต็มร้อยจากที่บ้านมาวันนี้นะครับก็แค่ขับมา60กิโลเมตรมาแวะชาร์จที่จุดนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทางไปอีสานเนี่ยที่สระบุรีก็เพิ่งเปิดใหม่อีก1จุดนะครับวันนี้ก็จะพาไปแวะดูอีกเหมือนกันนะผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับสำหรับซุปเปอร์ชาร์จที่เลยจากจุดนี้ไปนะส่วนใหญ่เราขึ้นแต่ทางเหนือเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่124วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทางเกือบ62กิโลเมตรที่ผ่านมาก็ลดค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้วันศุกร์ตอนนี้ก็บ่าย3:20 นาทีแล้ว
แล้วก็ลองกดดูที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับพอเราขับรถติดความเร็วต่ำนะครับไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มใช้ไฟน้อยลงมานะครับนี่ขนาดว่าแบตเหลือ 90% นะครับถ้าขับแบบเนี่ย60-80 อยู่แบบนี้นะครับมันกินไฟอยู่ไม่เกิน100 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรยังบอกว่าจะขับต่อได้อีก700 กิโลเมตรเลยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ในโมเดล Y Rear Wheel Drive Long Range นะครับอันนั้นผมก็ขับจากกรุงเทพไปภูเก็ตแล้วนะ800 กิโลเมตรสามารถทำได้นะครับใช้ความเร็วหลักๆคือ70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่าอันนั้นก็บรรทุกน้ำหนักไปด้วยอีก240 กิโลกรัมให้เหมือนผู้โดยสารเต็มคันแล้วด้วยนะครับคันนี้ระยะทางที่เคลมที่จะวิ่งได้เนี่ยมันก็ถือว่าใกล้เคียงกับคันนั้นเหมือนกันนะต่างกันไม่ได้เยอะนะครับคือถ้าเราขับความเร็วต่ำแบบไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยแรงต้านของอากาศมันยังไม่เยอะมากจะเห็นว่าแม้จะเป็นรถคันใหญ่แบบนี้นะครับถ้าขับแบบ80หรือต่ำลงไปเนี่ยการกินไฟทำได้ดีมากแต่พอเราขับสักความเร็ว110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วเนี่ยเรื่อง Aerodynamic เนี่ยมันมีผลค่อนข้างมากเราก็จะเห็นความแตกต่างนะถ้าเทียบโมเดล Y กับโมเดล 3 นะครับโมเดล 3 เนี่ยที่มันเป็นรถซีดานแบบลู่ลมความเร็วสูงมันก็ยังไม่กินไฟเยอะเท่ากับโมเดล Y ที่ทรงมันต้านลมหรือเราไปเทียบกับรถที่เป็นทรงกล่องก็ได้นะครับยิ่งรถไฟฟ้าเห็นได้ชัดเลยนะถ้าขับแบบ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ประหยัดได้เหมือนกันนะครับแต่พอเป็นความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนั้นเนี่ยกินไฟแบบแทบจะก้าวกระโดดเลยนะครับแล้วก็ลองมาดูตัวเลขที่สูงขึ้นมาหน่อยถ้าเป็น150 กิโลเมตรที่ผ่านมาถ้ากินไฟอยู่ประมาณ144 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรจะขับได้ต่ออีกประมาณ500 กว่ากิโลเมตรซึ่งตอนนี้เราขับมาแล้ว64 กิโลเมตรนะครับก็บวกรวมกันเนี่ยก็เกือบ600 กิโลเมตรเหมือนกันนะซึ่งค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้เนี่ยมันอยู่123 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรก็ยังน้อยกว่า144 วัตต์เอาร์ที่เขาประเมินตรงนี้นะครับขับมาได้109 กิโลเมตรแล้วนะครับเราก็ใกล้จะถึงสระบุรีแล้วแบตเตอรี่เหลืออยู่ 84% นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่118 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรก็เดี๋ยวจุดถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาแวะเข้าไปดูซุปเปอร์ชาร์เจอร์ตรงโรบินสันสระบุรีหลังจากที่เราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับก็จะมีซุปเปอร์ชาร์เจอร์อยู่ตรงนี้ที่นี่เขามี AC ชาร์จด้วยนะครับ AC ชาร์จของ Tesla เนี่ยคือชาร์จฟรีนะใครบ้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยเอามาเสียบชาร์จไว้ได้สบายๆเลยนะครับลองกดดูตรงนี้เนี่ย AC ชาร์จมีอยู่ทั้งหมด4 หัวชาร์จนะครับตอนนี้ว่างอยู่1กำลังไฟสูงสุด11 กิโลวัตต์แล้วก็ DC มีทั้งหมด4 หัวชาร์จก็ว่างอยู่ทั้งหมดเลยนะครับนี่วันนี้เนี่ยรถค่อนข้างเยอะนะความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วงประมาณ60-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่หลักๆจะอยู่สักประมาณ80ทำให้ขับได้ค่อนข้างประหยัดนะครับตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันก็ลดลงมาเรื่อยๆนะจากตอนแรกมันอยู่ประมาณ130-140ตอนนี้เหลือ118 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรอาจจะต้องรอดูช่วงที่ขับพ้นจากแถวๆพวกลำตะคองแล้วก็แถวโซนโคราชออกไปแล้วนะครับดูว่าหลังจากนั้นเนี่ยพอใช้ความเร็วประมาณสัก100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจะเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เท่าไหร่นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยที่กดนำทางไปถึงปลายทางที่อุบลอีก500 กิโลเมตรเขาประเมินว่าไปถึงแล้วแบตจะเหลือ 20% เลยนะครับถ้าเรายังขับที่ความเร็วประมาณนี้ต่อไปนะแล้วก็มาดูที่ตรงนี้15 กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับใช้ไฟอยู่100 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรแบตเหลือ 83% บอกว่าวิ่งได้700 กิโลเมตรเอามารวมกันก็คือ800 กิโลเมตรเลยนะครับถ้าตัวเลขสูงขึ้นมาหน่อยเป็นสักประมาณ130 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรซึ่งตอนนี้เราขับต่ำกว่า130 วัตต์เอาร์อยู่นะครับถ้าขับให้ใช้พลังงานประมาณ130 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรเนี่ยก็จะไปได้อีก540 กว่ากิโลเมตรนะครับก็วิ่งได้ระยะทางไกลมากเลยนะครับแบตเหลือ 83% เนี่ยแล้ววันนี้เนี่ยก็ได้ทดลองให้ดูไปด้วยเลยนะครับว่าเราจะใช้ Navigate on Autopilot ได้จนถึงจุดไหนนะตรงนี้คือเลี้ยวขวาตรงสระบุรียังใช้ได้อยู่นะอันนี้รถเลี้ยวให้อยู่นะครับผมก็คอยประคองอยู่บ้างที่ใช้งานมาเนี่ยระหว่างทางก็มีเจออาการเบรกแบบแรงๆอยู่บ้างนะครับบางจุดรถเข้ามาใกล้ๆมั้งเขาก็เลยมีการเบรกแบบแรงๆเราก็ต้องคอยแตะคันเร่งสวนเข้าไปนะครับแต่บางทีนะขับอยู่แล้วก็มีรถบรรทุกเข้ามาใกล้
เขาก็แซงไปเฉยๆเลยนะครับ ซึ่งช่วงที่แซงเนี่ยก็ขับแบบใกล้กันมากเลยอันนั้นก็มีเสียวๆอยู่บ้างนะโอเคแล้วตอนนี้โมแต่โมนะครับเดี๋ยวจะขับเลยซูเปอร์ชาร์จหรือเปล่าขอเช็คดูก่อนนะไม่ค่อยได้มาทางนี้นะครับยังไม่ถึงนะคือถ้าผมไปกดให้นำทางเนี่ยมันจะ pre condition แบตเตอรี่นะครับก็คืออุ่นแบตให้เหมาะสำหรับการชาร์จมันก็จะใช้ไฟเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยไม่ได้กดนำทางเดี๋ยวผมดูแผนที่พอใกล้ๆแล้วค่อยพาเลี้ยวเข้าไปดูนะครับมาถึงโรบินสันสระบุรีแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าจุดชาร์จอยู่ตรงไหนนะเลี้ยวเข้ามายังมองไม่เห็นนะครับดูจากแผนที่ก็น่าจะติดบริเวณถนนใหญ่อาจจะต้องไปทางขวานู้นหน่อยนะตรงนี้มันขับยังไงเพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกเลยนะครับตามเข้าไปก่อนคือถ้ากดนำทางเนี่ยมันก็น่าจะบอกนะให้เราวิ่งไปทางนู้นผมลองขับไปทางนู้นนะครับแล้วก็เลี้ยวน่าจะอยู่ปลายๆเลยนะแต่ทำไมตัว AC charge กับ DC มันขึ้นตำแหน่งไกลกันนะปกติมันตั้งอยู่ด้วยกันนะครับอาจจะแค่ขึ้นห่างกันเฉยๆเดี๋ยวขับไปก็น่าจะรู้แล้วอยู่ทางด้านขวามือนะครับก็คือเราพอเลี้ยวตรงเข้ามาเนี่ยก็วิ่งตามทางที่มันขนานกับโรบินสันมาเรื่อยๆนะครับก็มี EV Station อยู่ตรงนี้เลยถัดไปนิดนึงก็จะเป็น Tesla Supercharger นะครับนี่มีรถชาร์จอยู่3คันแล้วก็ AC น่าจะเป็นตรงถัดไปนะครับ DC ชาร์จอยู่1คันเดี๋ยวเราจอดด้านข้างตรงนี้นะผมใช้ระบบช่วยจอดเมื่อกี้รถยังขยับอยู่นะผมก็กดใช้ระบบช่วยจอดขณะที่รถยังไม่หยุดนิ่งเลยเขาจะไปไหน มันต้องมีวง ตั้งลำไกลอยู่นะมีกลวยอยู่ขวามือนะผมเลือกผิดช่องเข้ามาช่องจอดซูเปอร์ชาร์จเดี๋ยวต้องขยับออกใหม่นะเมื่อกี้มันขึ้นมาเร็วๆนะก็นึกว่าเลือกถูกช่องเลยเรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวต้องขยับใหม่นะจากที่พระราม3ขับมาถึงจุดนี้ระยะทางรวม 116.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 117.2 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับความเร็วส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง 60-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและอุณหภูมิภายนอกวันนี้ช่วงที่ขับมาจะอยู่ประมาณ 31-35 องศาเซลเซียสนะครับนี่นะที่ผมกดนำทางไปอุบลเนี่ยถ้าเรายังใช้ความเร็วอยู่เท่าเดิมนะครับบอกว่าจะไปถึงแบตเหลือตั้ง 21% เลยนะแต่หลังจากจุดนี้ถ้ารถเริ่มโล่งแล้วนะครับก็น่าจะใช้ความเร็วได้สูงขึ้นแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะที่ผมได้บอกไปนะครับเนี่ยถ้าใช้พลังงานอยู่ประมาณ129 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเราจะขับไปได้อีก540 กิโลเมตรเลยนะและเมื่อเอามารวมกันกับระยะทางที่ขับมา100 กว่ากิโลเมตรตอนนี้แล้วเนี่ยรวมกันเข้าไปก็ได้600 กว่ากิโลเมตรนะครับเริ่มใกล้เคียงกับระยะทางที่เขาเคลม681 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP แล้วนะครับขับมาจากกรุงเทพ100 กิโลเมตรนะครับก็ให้เช็คนั่งข้างหน้ามาด้วยกันเดี๋ยวจากจุดนี้เนี่ยให้ลองนั่งที่เบาะแถว2ดูนะครับดูจากมุมนี้นะจะเห็นว่าเบาะแถวที่2นะครับกับเบาะหน้าเนี่ยมันเหมือนกันเลยนะบริเวณพนักพิงศีรษะก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ในเบาะรุ่นใหม่เนี่ยมันสามารถปรับขึ้นลงได้นะที่พิงศีรษะตรงนี้นะครับใช่ค่ะก็จะมีปุ่มอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะก็กดเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะดันขึ้นลงได้อันนี้ถือว่าโอเคเลยชอบค่ะแล้วก็ตอนที่เชงเข้ามานั่งนะครับตัวที่รองแขนตรงนี้เนี่ยมันก็ปรับขึ้นมาให้เองเลยนะแล้วก็ถ้าเราต้องการจะปรับลงนะครับมันก็จะมีปุ่มปรับอยู่ตรงนั้นเป็นปุ่มไฟฟ้านะตรงนี้เนี่ยกดมันก็ลงไปนะครับ
หรือว่าถ้าเราต้องการให้อยู่ตามระดับที่ต้องการนะครับก็เพียงแต่กดแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะหยุดตามตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ก็4 โมงครึ่งนะครับยังสว่างอยู่เดี๋ยวให้ลองนั่งดูจากนี้ไปเนี่ยเทียบกับด้านหน้ารู้สึกยังไงบ้างนะครับข้างหลังเนี่ยก็มีช่องแอร์ตรงกลางนะครับตรงนี้แล้วก็มีด้านข้างให้มาด้วยนะพอมานั่งมุมมองจากเบาะแถวที่2ก็รู้สึกว่าตัวหลังคาเนี่ยมันดูสูงดีนะไอ้ที่บอกว่าความสูงขึ้นอีก4 เซนนะครับก็รู้สึกโปร่งโล่งดีนะคะแถว2นี่ก็เป็นที่นั่งแบบ Captain Seat นะคะก็สามารถที่จะปรับเอนอะไรต่างๆได้ด้วยระบบไฟฟ้านอกจากนี้พอมานั่งดูแล้วนะคะตรงนี้ช่องวางของก็เก็บของได้เยอะอยู่นะคะตอนนี้ก็ใส่น้ำไว้2 แก้วนะทั้งแก้วทัมเมอร์ของ Lock and Lock นะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ที่ช่องวางแก้วน้ำด้านหน้าได้ตรงนี้ก็ใส่ได้ยังมีที่เหลือด้วยเดี๋ยวให้เชงลองปรับพนักพิงตรงนี้ให้ดูลองเอนลงไปสุดดูปุ่มปรับอยู่ด้านข้างนะเป็นปรับไฟฟ้านะครับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังแล้วก็อันนี้เดินหน้านี่ถอยหลังพนักพิงได้ประมาณนี้ค่ะนี่คือเอนสุดละและตรงนี้ก็มีช่องเก็บของนะคะให้มาทั้งเบาะผู้โดยสารแล้วก็เบาะคนขับเลยตรงนี้นะคะขนาดนี้ก็คิดว่าน่าจะใส่พวกซองจดหมายเนี่ยได้แน่ๆแล้วกระดาษ A4 ก็น่าจะพอได้นะต้องลองอีกทีนึงเมื่อกี้ก็ลองใส่โทรศัพท์นะคะนี่ก็โอเคเลยและมาดูที่จอกลางนะครับตอนนี้เนี่ยผมกดนำทางไปซุปเปอร์ชาร์จที่อุบลเขาก็จะมีเขียนบอกไว้ข้างบนที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับว่าไปอีก7 ชั่วโมง 12 นาทีไปถึงเวลา 5 ทุ่ม 47 นาทีอันนี้ก็เป็นการปรับแอร์ตรงกลางนะครับช่องแอร์ตรงนี้แล้วก็ซอฟต์แวร์ล่าสุดนะครับถ้าเรากดที่ตรงนี้นี่นะครับมีบอกเป็นข้อความตัวใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้ที่มันบอกอยู่ด้านบนแล้วก็มีแผนที่แสดงให้ดูที่ตรงนี้ด้วยนะครับสามารถซูมดูได้เหมือนกับจอด้านหน้าเลยนะครับอันนี้จะมาในซอฟต์แวร์ตัวใหม่สุดนี้นะถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะโชว์บอกอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับออกเดินทางกันต่อนะครับพาแวะมาดูที่จุดนี้ตอนเข้าเนี่ยเราวนมาไกลหน่อยนะแต่ว่าตอนออกเนี่ยขับมานิดเดียวนะครับก็เลี้ยวออกได้แล้วขับมาถึงปากช่องแล้วนะครับตอนนี้ขับมาได้150 กิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้ Navigate on Autopilot ใช้ไม่ได้แล้วนะครับจะเป็น Auto Steer ธรรมดาซึ่งใช้ไม่ได้มาตั้งแต่ประมาณกิโลเมตรที่120กว่าๆนะวันนี้ขับมารถก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ใกล้เคียงกับสถานการณ์พวกวันหยุดยาวหรือว่าพวกเทศกาลนะขับเส้นทางนี้เนี่ยน่าจะต้องรอให้มันเลี้ยวออกมาทางนี้ก่อนนะครับถึงจะใช้ความเร็วสูงได้พอเป็นรถไฟฟ้านะครับถ้าขับความเร็วไม่เกินสัก80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะทำระยะได้ใกล้เคียงกับระยะทางที่เคลมเลยนะครับรถจีนส่วนใหญ่เขาจะเคลมมา NEDC ซึ่งถ้าเราขับประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะได้ระยะทางใกล้เคียงกับตัวเลขที่เคลมเลยอย่าง Tesla ที่เขาเคลมเป็น WLTP ก็คือความเร็วสักประมาณ 90-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยโชว์เป็น EPA ก็คือความเร็วอยู่ในช่วงประมาณ 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับแบบผสมนะครับแต่ถ้าขับแบบ110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเนี่ยมันก็จะได้ตัวเลขน้อยกว่า EPA นะครับถนนบริเวณนี้เนี่ยไม่มีเส้นจราจรนะครับแต่ระบบออโต้สเตียร์ยังใช้งานได้นะแต่ก็จะมีแปลกๆนิดนึงนะครับจริงๆผมวิ่งอยู่เลนขวามันมีช่วงหนึ่งเมื่อกี้นะรถก็ค่อยๆมาอยู่บริเวณเลนกลางนะครับคือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับไม่มีเลนแบบยาวๆแบบนี้เนี่ยอาจจะออกจากระบบช่วยขับไปแล้วนะครับอันนี้ยังสามารถบังคับพวงมาลัยตามคันหน้าได้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ข้างหน้าตรงนี้มีเส้นจราจรกลับมาแล้วมันก็จะมีเส้นสีเทาๆขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับบริเวณรอบๆวันนี้ก็จะใช้ระบบช่วยขับแบบยาวๆเลยนะครับแล้วก็ความเร็วที่เซตไว้เนี่ยอยู่ที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้เลี้ยวเข้ามาทางหลวงหมายเลข24โชคชัยเดชอุดมแล้วนะครับฝนตกมาตั้งแต่ลำตะคองจนมาถึงจุดนี้เลยขับมาได้226 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 65% แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่123 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับในแผนที่เนี่ยยังบอกว่าไปถึงที่อุบลแบตเตอรี่จะเหลือ 19% อยู่นะครับซึ่ง
หลังจากนี้เนี่ยจะเริ่มใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนที่แบตเตอรี่เหลือ 50% นะครับว่าเราจะขับไปได้กี่กิโลเมตรเราค่อยประเมินอีกทีหนึ่งว่ามันน่าจะขับไปถึงได้จริงๆหรือเปล่านะครับส่วนหนึ่งคือก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงประมาณสักไม่เกิน200กิโลเมตรแรกเรายังทำความเร็วได้ต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ประมาณ60-80กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถค่อนข้างเยอะนะครับเส้นทางนี้ขับมาแล้ว280กิโลเมตรนะครับตอนนี้ฝนก็ยังคงตกอยู่นะแล้วก่อนหน้านี้ก็มีทำถนนนะครับก็ต้องใช้ความเร็วต่ำแล้วก็ถ้าฝนตกแบบนี้นะครับมองถนนเนี่ยบางทีเราก็มองได้ไม่ชัดนะก็ต้องใช้ความเร็วสักไม่เกิน90-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถ้าเป็นสภาพถนนแบบนี้ฝนตกตอนกลางคืนนะครับแล้วผมใช้พวกตัวระบบช่วยเปลี่ยนเลนอัตโนมัติมันจะทำงานไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะขนาดว่าตาเรามองเนี่ยบางทียังมองเห็นตัวเส้นถนนไม่ชัดนะเพราะมันสะท้อนกับไฟนะครับเมื่อกี้ตัวรถเองยังมีแบบออกไปทางขวาเล็กน้อยเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดไฟเลี้ยวดูนะครับเนี่ยเขาไม่สามารถเปลี่ยนเลนให้ได้แล้วนะถ้าเป็นสภาพฝนตกแล้วก็ตัวถนนมันสะท้อนกับไฟแบบนี้นะครับตอนนี้ขับมาถึงหนองกี่แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% กับระยะทาง317กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่126.5 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็ในแผนที่นะครับตอนนี้เขาบอกว่าจะต้องขับไปอีก294กิโลเมตรจะถึงซุปเปอร์ชาร์จอุบลแล้วก็แบตจะเหลือ 3% นะครับคือส่วนหนึ่งเนี่ยฝนตกมาตลอดทางเลยนะครับถึงแม้จะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็กินไฟมากขึ้นกว่าเวลาที่เราขับบนถนนแห้งๆนะก็เดี๋ยวอาจจะได้ลุ้นกันหรือเปล่าเนี่ยหรือจะต้องแวะชาร์จที่สุรินทร์นะครับแต่ดูแล้วถ้าไม่ได้ขับเกิน100มันน่าจะถึงได้อยู่นะแล้วก็เรามาดูที่ตรงนี้ครับตรงพลังงานนะครับดูที่เขาประเมินไว้เนี่ยถ้าการกินไฟเนี่ยทำได้ประมาณ123วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรหมายถึงหลังจากนี้ไปนะครับมันยังสามารถขับได้อีก341กิโลเมตรแล้วก็ถ้ากินไฟต่ำลงไปเหลือประมาณ110เนี่ยมันจะวิ่งได้อีก368กิโลเมตรคือตัวแอปพลังงานตัวนี้มันดีมากเลยนะครับเราสามารถใช้ประเมินว่าถ้าเราจะขับไปให้ได้ระยะที่ต้องการเนี่ยควรจะให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นี่ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะพอพ้นจากรถเยอะๆมานะครับก็มาเจอทำถนนมาเจอฝนตกหนักๆก็เลยกลายเป็นวันนี้เนี่ยความเร็วที่ขับส่วนใหญ่ก็คือไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบริเวณนี้ถนนมืดพอดีนะครับและสิ่งที่ผมชอบของโมเดล Y ก็คือระบบไฟหน้าเขานะครับที่เป็น Matrix Light เนี่ยช่วงนี้ทั้งถนนมืดฝนตกนะครับแล้วก็บางช่วงเนี่ยมันมีพวกหมอกมาเยอะๆไฟหน้าเนี่ยสว่างดีมากเลยนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าสัญลักษณ์ไฟสูงทำงานอยู่ก็จะเป็น Matrix Light นะครับก็จะเว้าหลบรถคันด้านหน้าแล้วก็ส่องออกไปบริเวณข้างทางอันนี้นี่ทำได้ดีนะทั้งโมเดล Y ตัว Standard นะครับที่ผมขับไปอ่างขางมืดๆตอนกลางคืนนะไฟหน้าสว่างดีมากแล้วก็ได้ลองสถานการณ์แบบนี้ด้วยเนี่ยไฟหน้านี้ถือว่ามั่นใจได้เลยนะครับในการขับทางไกลต่างจังหวัดถนนมืดๆแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับทริปนี้เนี่ยไม่ได้ขนปูนมาด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะลองชั่งน้ำหนักให้ดูนะผู้โดยสาร2คนนะครับกับน้ำหนักรถโมเดล YL 2,260 กิโลกรัมนะครับคือขับมาตั้งไกลนะวันนี้ฝนหยุดตกแถวประโคนชัยนะครับแล้วตอนนี้ขับมาแล้ว387กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 39% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่125วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับในระบบนำทางตอนนี้ก็ยังบอกว่าไปถึงปลายทางแบตจะเหลือประมาณ 3% ถ้าเราใช้ความเร็วประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้นะครับและตอนนี้เราอยู่ที่สุรินทร์นะครับถ้าเป็นขาที่วิ่งไปอุบลเนี่ยเราจะต้องกลับรถแล้วก็ขับกลับไปประมาณ1กิโลเมตรนะจะไปที่ซุปเปอร์ชาร์จ
ที่เต่าสะเลนนะครับเดี๋ยวผมพาแวะไปดูอีก1ซุปเปอร์ชาร์จนะครับสำหรับเส้นทางที่ขับไปอุบลบนหน้าจอเนี่ยบอกว่าอีกประมาณ217กิโลเมตรจะถึงอุบลและแบตเตอรี่เราจะเหลือ 3% นะครับถ้าเราไม่ชาร์จที่นี่ด้วยนะเราต้องขับประมาณสัก90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวพาแวะไปดูบรรยากาศช่วงกลางคืนนะครับว่าซุปเปอร์ชาร์เจอร์ที่เต่าสะเลนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหเห็นมาแต่ไกลเลยนะเต่าตัวเบิ่มเลยนะครับแล้วก็ทางเข้าอยู่นี่อันนี้ยังดีนะมีป้ายเขียนว่าทางเข้านะก็มืดอยู่นะโอ้โห มากลางคืนนี่ก็วังเวงเล็กน้อยนะครับแวะมาเช็คพอยต์นะครับเราไม่ได้ชาร์จที่จุดนี้นะ Tesla Supercharger ที่เต่าสะเลนเนี่ยมีทั้งหมด4หัวชาร์จนะครับตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยก็อยู่ติดกับถนนใหญ่นะถ้ามากลางวันเนี่ยคิดว่าโอเคเลยนะครับแต่ถ้ามากลางคืนนะครับมันก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะครับเราก็พาแวะเข้ามาดูนะจุดนี้ไม่ได้ชาร์จนะครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อแล้วก็พาขึ้นมาดูบนรถนะครับตอนนี้เราขับมาเท่าไหร่แล้วมาดูที่บนหน้าจอนะตรงนี้นะครับผมกดล็อกรถนะครับแล้วก็ระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 399.9 กิโลเมตรนะครับเกือบ400กิโลเมตรพอดีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน125วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 38% นะครับนี่ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าขับไปถึงอุบลเลยเนี่ยแบตจะเหลือ 3% แต่ต้องขับไม่เกินสักประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวมาลุ้นกันดูนะครับแล้วก็ตัวทริปแบบใหม่เนี่ยผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยนะเนี่ยดูกราฟแบบนี้ได้นะครับเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆก็ทำมาดูดีขึ้นนะแล้วก็เรามาดูผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างครับนี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูผู้โดยสารด้านหลังเราเปิดไฟรถก่อนนี่ตอนนี้เชงไปนั่งอยู่ด้านหลังนู่นแล้วนะครับแล้วก็พับเบาะแถวที่2ลงแบบนี้เนี่ยมันก็สามารถมองมาเห็นเนี่ยผ่านกระจกด้านหน้าตรงนี้ได้สะดวกขึ้นนะครับเดี๋ยวค่อยถามเชงดูอีกทีนะครับหลังจากเราไปถึงที่อุบลแล้วนะลองนั่งทั้งแถวที่2แถวที่3ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอุ้ยหมาตกใจหมดเงามาจากไหนก็ไม่รู้มาครับออกเดินทางกันต่อกับอีก217กิโลเมตรสุดท้ายนะทางออกอยู่ทางนู้นนะครับกับแบต 37% มาลุ้นกันนะเราจะไปถึงแล้วแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสามารถเข้าได้ทั้ง2ทางนะครับถ้าขับมาแล้วก็เลยทางเข้าแรกตรงนี้เขาก็เขียนว่าทางเข้าเต่าสะเลนนะแต่พอเราเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะชี้มาว่าถ้าออกให้ออกทางนี้นะครับแล้วก็พอออกมาจากซูเปอร์ชาร์จเนี่ยเราจะต้องขับไปอีก 1.2 กิโลเมตรแล้วก็กลับรถไปฝั่งตรงข้ามระยะทางเท่ากันเลยนะครับตอนที่กลับรถจากฝั่งนู้นแล้วก็ขับกลับมานี่ก็ 1.2 กิโลเมตรนี่ก็ 1.2 กิโลเมตรก็ถือว่าไม่ไกลนะถ้าต้องกลับรถมาชาร์จจริงๆเมื่อกี้ถ้าเราเสียบชาร์จสัก5นาทีเนี่ยเราก็ขับไปถึงอุบลแบบไม่ต้องแบบว่าห่วงนะครับจริงๆถ้าเมื่อกี้เราเสียบชาร์จสัก5นาทีนะก็ขับไปถึงอุบลได้แบบสบายๆแล้วนะครับใช้ความเร็วได้สูงขึ้นมาหน่อยคราวนี้เราจะลองดูนะครับถ้าขับแบบไม่แวะชาร์จเลยเนี่ยมันจะไปถึงแล้วแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ก็มาถึงจุดกลับรถแล้วนะครับนี่วันนี้ต้องขับมาสักประมาณ300กว่ากิโลเมตรนะครับถึงเริ่มจะเจอแบบทางโล่งๆแล้วก็ฝนไม่ตกแบบนี้ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยที่ฝนตกหนักๆนะครับเรียกว่าขับค่อนข้างยากนะถนนมืดแล้วก็ฝนตกหนักมองทางได้ยากถนนลื่นแล้วก็แสงมันสะท้อนจากบริเวณพื้นด้วยนะพอได้ขับถนนแห้งแบบนี้รู้สึก
ขับง่ายขึ้นเยอะเลยนะเส้นทางที่ขับมาวันนี้นะครับที่ผมได้บอกไปตั้งแต่ช่วงขับเข้ามาเส้นถนนหมายเลข24นี้เนี่ยมันก็จะมีบางช่วงนะครับที่เขาทำถนนทำสะพานแล้วก็พอขับมาได้สักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเลยซูเปอร์ชาร์เจอร์เต่าสเลนมาก็มาเจอทำทางอีกแล้วนะครับทำให้เราต้องขับที่ความเร็วต่ำลงมานะก็พอเป็นช่วงนี้นะครับก็ทำให้การใช้พลังงานเนี่ยมันก็ประหยัดขึ้นนะช่วงที่ขับบริเวณที่ทำทางแบบนี้นะครับคิดว่าถ้าเลยจากจุดนี้ไปน่าจะหมดบริเวณที่ทำทางแล้วนะลองกดดูจากในแผนที่นะครับอันนี้ก็เป็นสีฟ้าหมดแล้วถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีสีเหลืองสีแดงที่บอกว่ารถติดนะครับเหลือระยะทางอีก184กิโลเมตรสุดท้ายนะครับจะถึงซุปเปอร์ชาร์จที่อุบลราชธานีนะครับตอนนี้ขับมาถึงที่ศรีสะเกษแล้วนะครับเหลืออีก100กิโลเมตรก็จะถึงอุบลราชธานีแล้วก็ในระบบนำทางเนี่ยเขาบอกว่าจะไปถึงแล้วแบตเหลือ 5% ซึ่งตั้งแต่ซูเปอร์ชาร์เจอร์เต่าสเลนขับมาถึงจุดนี้เนี่ยระยะทางก็ประมาณ115กิโลเมตรนะครับผมเซตความเร็วไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงมายาวๆเลยก็ใช้พลังงานอยู่ประมาณ115วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับจากตอนแรกที่ขับออกจากจุดนั้นเนี่ยบอกว่าไปถึงปลายทางแบตจะเหลือ 3% นี่มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 5% แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วขึ้นไปสัก95กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณ50กิโลเมตรจะถึงซุปเปอร์ชาร์จที่อุบลนะครับตอนแรกที่ผมบอกว่าเดี๋ยว100กิโลเมตรสุดท้ายจะใช้ความเร็วสัก95กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่พอขับมาเรื่อยๆนะครับตัวเลขเปอร์เซ็นต์แบตที่จะถึงปลายทางมันก็ยังเยอะอยู่ดีผมเลยเปลี่ยนแผนนะใช้ความเร็ว100ต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับตั้งแต่ช่วง100กิโลเมตรสุดท้ายแล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมา105แล้วก็ตอนนี้เพิ่มเป็นประมาณสัก110เดี๋ยวอาจจะต้องลดลงนิดนึงนะอยู่แถวๆ110นะครับตอนนี้เนี่ยเขายังบอกว่าไปถึงปลายทางแบตจะเหลือ 4% อยู่นะครับก็เพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อยนะปกตินี่ถ้าเป็นขับแบบไม่แวะชาร์จเนี่ยช่วงปลายทางจะต้องค่อยๆลดความเร็วลงนะครับแต่ทริปนี้กลายเป็นว่าเพิ่มความเร็วช่วงท้ายขึ้นนะครับคือช่วงที่เราขับแล้วมันเจอฝนตกอันนั้นน่ะไม่ได้ใช้ความเร็วสูงเลยนะแต่พอมันฝนตกนะครับมันจะกินพลังงานมากขึ้นพอเจอถนนแห้งๆเนี่ยเราเลยใช้ความเร็วสูงขึ้นมาได้นะครับแล้วก็การใช้พลังงานเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดูแล้วน่าจะถึงปลายทางได้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับที่ขับจากกรุงเทพมาถึงอุบลเนี่ยใช้งานระบบช่วยขับมาเป็นระยะทางผมว่าน่าจะ 4-500 กิโลเมตรเลยนะที่ใช้ระบบช่วยขับแบบนี้นะครับก็มีช่วงที่ฝนตกนะที่ต้องขับเองนะครับเพราะว่าช่วงฝนตกเนี่ยเขามองตัวเส้นถนนได้ไม่ค่อยชัดนะบางทีเรากดเปลี่ยนเลนเขาก็เปลี่ยนให้ไม่ค่อยได้นะครับต้องขับเองมันจะโอเคกว่าแต่ถ้าเป็นช่วงฝนตกแล้วก็เลนถนนชัดอันนั้นโอเคนะครับแต่ว่าเส้นที่เราขับวันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีไฟบริเวณถนนนะพอมันมีแสงสะท้อนแล้วก็มองไม่ชัดพวกระบบช่วยขับหรือระบบช่วยเปลี่ยนเลนเนี่ยจะยังทำงานไม่ค่อยแม่นยำนะครับตอนนี้ขับมาแล้ว605กิโลเมตรนะครับและแบตเตอรี่เหลืออยู่ 5% เหลืออีก10กิโลเมตรก็จะถึงซุปเปอร์ชาร์จที่อุบลราชธานีแล้วนะครับตอนนี้ในแผนที่ก็บอกว่าเราไปถึงแบตจะเหลือประมาณ 3% นะอีก10กิโลนะครับก็ใช้ไฟอีกสักประมาณไม่เกิน 2% มาถึงที่เซ็นทรัลอุบลแล้วนะครับทีนี้จะต้องหาว่าเข้าซุปเปอร์ชาร์จยังไงทางนี้ปิดไว้ด้วยความยากก็อยู่ตรงนี้นะครับในแผนที่มันก็จะต้องเลี้ยวเข้าไปทางนี้หรือว่ามีทางเข้าทางนั้นอีกเดี๋ยวลองไปดูนะครับตรงนั้นมันมีเหมือนเส้นทางที่เป็นทางเข้าถ้าเข้าไม่ได้ตอนนี้แบตเหลือ 3% ก็ต้องขับวนอีกทีหนึ่งนะซ้ายมือนี้นะครับจะเป็นซุปเปอร์ชาร์จโอเคเราเห็น
เด่นชัดแล้วแต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางออก เข้าได้หรือเปล่ากลางคืนตรงนี้เขาไม่กั้นไว้นะครับน่าจะเข้าได้นะอ๋อโอเคอันนี้ก็ไม่ยากนะครับเลี้ยวเข้ามาก็ถึงเลยถึงแล้วนะครับกรุงเทพอุบลกับ Tesla Model YL แบตเตอรี่เหลือ 3% ระยะทางที่ขับมา619กิโลเมตรนะครับมี AC ชาร์จฟรี2หัวแล้วก็ใช้ระบบช่วยจอดนะครับตรงช่องหรือเปล่าไม่ใช่จอดตรง AC นะเลือกช่องผิดจริงๆด้วยโอเคเดี๋ยวขยับมาอีก1ช่องนะครับเราขยับอีก1ช่องเที่ยงคืน28นาทีนะครับนี่ถ้าใครอยู่บ้านใกล้ๆนะเอารถมาเสียบชาร์จไว้ได้เลยนะครับ AC ชาร์จฟรี11กิโลวัตต์นะครับสำหรับ Tesla เรียบร้อยนะครับมาถึงปลายทางแล้วระยะทางรวม 619.3 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 125.6 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนี่เราขับมา 619.3 กิโลเมตรจริงๆแล้วเนี่ยคือขับเลยไปนิดนึงนะครับเพราะว่าในแผนที่เขาให้กลับรถบริเวณตรงข้ามนี้เลยแต่ว่าที่กลับรถมันปิดเลยต้องขับไปอ้อมอีกประมาณสัก3กิโลเมตรนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 125.7 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรใช้ไฟไปทั้งหมด 77.9 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับและแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 3% แบตเตอรี่ที่เหลืออีก 3% นี้นะครับถ้าเรายังใช้ความเร็วใกล้เคียงเดิมในช่วง15กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยที่ใช้ความเร็วประมาณ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันจะกินไฟอยู่ประมาณ141 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเราเอาระยะทาง619กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยบวกรวมเข้าไปอีก16กิโลเมตรก็จะได้ระยะทางประมาณ635กิโลเมตรนะครับแล้วก็ถ้าขับแบบประหยัดไปอีกเนี่ยระยะทางก็ขับได้มากขึ้นไปอีกนะครับนี่18กิโลเมตรก็คือแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ประมาณ6กิโลเมตรก็ระยะทางวันนี้นะครับที่ขับมาเนี่ยก็เริ่มใกล้เคียงกับระยะทาง WLTP แล้วนะซึ่งอันนี้ในช่วงท้ายเนี่ยใช้ความเร็วสูงขึ้นมาด้วยนะครับ100 105 110กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าจะเอาแบบ WLTP เลยนะก็สักประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับ90 100สลับกันไปคือวันนี้เนี่ยมันมีการขับแบบทางขึ้นเนินมาด้วยขับฝนตกมาด้วยนะครับมันก็เลยบางช่วงก็กินไฟเยอะหน่อยนะครับก็สามารถทำได้นะครับขับกรุงเทพอุบลราชธานีไม่ต้องแวะชาร์จกับ Tesla Model Y L นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาเสียบชาร์จกันนะให้เชงทำการถอดหัวชาร์จมานะอันนี้เป็น Tesla Supercharge V4 นะครับนี่กดปุ่มตรงนี้ช่องชาร์จก็เปิดขึ้นมาแล้วนะครับทำการเสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือความสะดวกในการใช้งานเครื่องชาร์จของ Tesla นะครับไม่ต้องมาคอยเปิดแอปทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะว่ากำลังไฟเนี่ยมันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับผมกดถ่ายให้เห็นด้านในรถนะครับแบตเตอรี่ 3% นะตอนนี้กำลังไฟขึ้นไปที่250กิโลวัตต์นะครับได้เต็มสเปคที่เขาเคลมมาเลยนะเปิดเข้าไปดูในรถพอเปิดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องมาดูที่มุมตรงนี้เมื่อกี้ถ่ายให้ดูจากนอกรถเนี่ยมันจะชัดกว่า250กิโลวัตต์เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเสียบชาร์จสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขับกลับเข้าที่พักนะครับพาดูรอบๆบริเวณสถานีชาร์จซุปเปอร์ชาร์จที่อุบลราชธานีนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับจุดนี้มีซุปเปอร์ชาร์จทั้งหมด4หัวชาร์จตัว DC แล้วก็ AC อันนี้เป็น Tesla Destination Charger นะครับก็เป็น AC 11กิโลวัตต์มีอยู่2หัวชาร์จมาชาร์จได้เฉพาะ Tesla แล้วก็ชาร์จได้ฟรีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นอย่างเช่นในกรุงเทพนะครับไอตัว AC เนี่ยมันจะไม่ค่อยว่างนะต้องมาแย่งกันชาร์จนะครับถึงจะได้ชาร์จพอเป็นแบบต่างจังหวัดแบบนี้นะมันจะว่างแบบนี้นะใครบ้านอยู่ไกลๆนะครับอยากชาร์จฟรีเนี่ยก็เอามาเสียบชาร์จไว้พอชาร์จเต็มก็มาขับกลับไปนะครับหรือ
วันที่มาเดินห้างนะครับเซ็นทรัลเนี่ยเราก็มาเสียบชาร์จ AC ไว้ได้นะถ้าไม่ได้รีบนะครับบริเวณนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็โรงแรมเซ็นทาราก็อยู่ใกล้ๆกันนี้เลยนะครับดูพื้นที่ตรงนี้ถือว่าสว่างดีนะครับแล้วก็ที่พาขับเข้ามาเมื่อกี้เนี่ยก็สะดวกดีขับเลี้ยวเข้ามาก็ถึงเลยนะครับไม่ได้หายากแต่ตอนที่ดูในแผนที่แล้วเราไม่เคยมานะตรงบริเวณตรงนั้นน่ะมันเขียนว่าทางเข้าที่2นะครับจะต้องขับเลยมาก่อนแล้วมาเลี้ยวเข้าบริเวณตรงนี้นะครับป้ายเซ็นทรัลพลาซ่าตรงจุดนี้เกือบลืมให้ดูเลยนะครับนี่ชาร์จไปประมาณ20นาทีแบตเพิ่มมาเกือบ 50% แล้วนะครับเราชาร์จจากแบตเตอรี่ 3% อ่ะ 50% พอดีนะครับกำลังไฟตอนนี้อยู่ที่117-118 กิโลวัตต์ก็ชาร์จไปแค่20นาทีถ้าเราขับเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เร็วมากเนี่ย 1% มันได้ประมาณ6กิโลเมตรคูณกับ50เนี่ยเท่ากับชาร์จ20นาทีเราขับได้ต่ออีก300กิโลเมตรแล้วนะครับนี่นะครับผู้โดยสารที่มาด้วยกันวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราถามดูว่านั่งแถวที่2แถวที่3เป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพาเข้าที่พักกันก่อนนี่ก็เกือบจะตี 1แล้วนะครับมาถึงเสร็จปุ๊บเสียบชาร์จแล้วก็ถ่ายเก็บบรรยากาศโดยรวมนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะครับรถจอดตากแดดมาตั้งแต่ประมาณ10โมงแล้วผมลองดูอุณหภูมิภายในรถผ่านแอป Tesla นะครับอุณหภูมิภายในรถเนี่ยเกือบ60องศาเลยนะแล้วก็ในแอปเนี่ยเราสามารถสั่งเปิดแอร์ล่วงหน้าไว้ได้เลยนะครับตรงนี้ผมกดเปิดแอร์ไว้เซตอุณหภูมิไว้ที่20องศานะครับแล้วก็เรายังสามารถสั่งเปิดพวกเบาะอุ่นเบาะลมเย็นได้ด้วยนะครับที่ตรงนี้เนี่ยเลือกไว้ได้เลยเพื่อที่เราขึ้นไปรถภายในรถจะได้เย็นๆนะครับเดี๋ยวผมสั่งเปิดแอร์รอไว้เลยนะแล้วก็พาไปดูอุณหภูมิภายในรถตอนที่จะขับออกจากที่โรงแรมนี้นะครับมาที่รถแล้วนะครับนี่จอดอยู่กลางแดดตั้งแต่ประมาณ10โมงกว่านะแล้วก็โรงแรมที่เราพักคราวนี้นะครับก็คืออัญญาโฮเทลที่นี่เนี่ยเขามีนี่นะครับ AC Charge จะเป็นของกิ้งก่านะก็คือโหลดแอปมาแล้วก็สามารถใช้ที่ชาร์จ AC ตรงนี้ได้นะครับมีทั้งหมด2ช่องชาร์จก็สะดวกนะครับสำหรับใครที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมาถึงช่วงกลางคืนเสียบชาร์จแล้วก็เต็มช่วงเช้าก็มาถอดก็พอดีเลยนะครับแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะกลับไปชาร์จที่ซูเปอร์ชาร์จเจอร์ที่เซ็นทรัลที่เรามาถึงเมื่อคืนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะช่วงที่ผมกดจากในแอปแล้วก็สั่งให้ในรถเนี่ยเขาเปิดแอร์ไว้ที่อุณหภูมิประมาณ20องศาใช้เวลาแค่ประมาณ 10-15 นาทีอุณหภูมิภายในห้องโดยสารก็อยู่ที่20องศาตามที่เราตั้งไว้แล้วนะครับพอเปิดประตูเข้ามานี่คือแอร์เป่าแรงขึ้นเลยนะนี่นะบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับเมื่อวานช่วงที่เราจะออกจากกรุงเทพเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างจำกัดเลยยังไม่ได้ให้ดูพอเป็นภายในสีขาวนะครับจะเห็นว่ามันดูโปร่งโล่งแล้วก็ดูขาวสะอาดดีนะแต่ว่าก็ต้องดูแลรักษาให้ดีหน่อยนะครับถ้าเป็นเบาะสีขาวแบบนี้โอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้ก็คือเปิดเบาะลมเย็นไว้ทั้ง4ที่นั่งเลยแต่2ที่นั่งด้านหลังเนี่ยมันจะมีแค่เบาะอุ่นไม่ได้มีเบาะลมเย็นนะครับคราวนี้มาดูผ่านกล้องจับความร้อนเราจะเห็นอุณหภูมิความร้อนได้ชัดเจนขึ้นนะครับคันนี้เป็นสี Cosmic Silver มันก็จะสะท้อนแสงตัวรถไม่ได้ร้อนมากแต่จุดที่เป็นร้อนสูงเนี่ยก็คือมันเป็นสีดำนะครับถ้ารถที่เป็นสีเข้มหรือสีดำเนี่ยก็จะดูดความร้อนมากกว่าสีสว่างนะครับขอบบริเวณประตูตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะก็จะเห็นว่ามันร้อนกว่าจุดอื่นๆนะครับคราวนี้เข้ามาดูที่ภายในรถนะครับด้านในเนี่ยแอร์ก็เปิดแรงลมแบบเต็มที่เลยนะครับที่เราสั่งผ่านแอปมาดูบริเวณเบาะนะครับเบาะลมเย็นสีเข้มๆเนี่ยคือบริเวณที่ลมเย็นเป่าขึ้นมานะครับทั้งบริเวณที่รองนั่งด้านล่างแล้วก็บริเวณด้านหลังนะครับดูผ่านกล้องจับความร้อนเนี่ยเห็นได้ชัดเลยแล้วก็แอร์ด้านหน้านะครับอย่างเช่นถ้าดูตำแหน่งตรงนี้ผมปรับให้มันเป่าออกมาบริเวณตรงกลางอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ10องศานะครับที่ตำแหน่งตรงนี้กระจกด้านหน้าไม่ได้ติดฟิล์มนะครับความร้อน50องศาแล้วก็อุณหภูมิหลังคา40องศานะครับ40-50อันนี้แบบยังไม่ได้ติดฟิล์มมาดูที่ด้านหลังบ้างนะครับทางด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเขามีเบาะลมเย็นเราจะมองเห็นได้ชัดนะบริเวณที่เป็น
สีฟ้าเข้มๆนะครับที่จะเป็นสีดำเนี่ยมันก็จะมีทั้งบริเวณที่รองนั่งแล้วก็บริเวณที่รองพนักพิงด้านหลังนะครับส่วนเบาะแถวที่3เนี่ยจะมีเฉพาะเบาะอุ่นนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดไว้นะไม่ได้มีเบาะลมเย็นเหมือนแถวแรกแล้วก็แถวที่2นะครับดูอุณหภูมิบริเวณด้านหลังนะที่แดดมันลงมานะครับความร้อนเนี่ยก็จะลงมาถึงบริเวณใกล้ๆหัวอันนี้เราดูผ่านกล้องจับความร้อนเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับถ้านั่งกลางวันเนี่ยคิดว่าควรจะต้องมีพวกม่านบังแดดนะแม้แต่แถว2เองก็ตามนะครับที่มันจะมีหลังคาที่สูงขึ้นไปกว่าในรุ่นปกติแล้วนะครับถ้าขับในกรุงเทพรถติดๆเนี่ยความร้อนมันจะแผ่ลงมาแน่แต่ถ้าเป็นขับทางไกลต่างจังหวัดมันจะมีลมช่วยพัดระบายอากาศก็ไม่ได้ร้อนมากเหมือนเวลาเราขับรถติดๆภายในเมืองนะครับดูเบาะลมเย็นผ่านกล้องจับความร้อนไปแล้วคราวนี้มาดูเบาะอุ่นกันบ้างนะครับเราจะได้เห็นเส้นฮีเตอร์ที่อยู่ภายใต้เบาะมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับอันนี้เป็นเส้นฮีเตอร์นะครับถ้าเราเปิดใช้งานเบาะอุ่นเนี่ยบริเวณที่ฮีเตอร์ทำงานก็จะอยู่ประมาณแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าค่อนข้างครอบคลุมเลยแหละถ้าเป็นหน้าหนาวนะครับขับขึ้นดอยเนี่ยเราเปิดพวกเบาะอุ่นก็ช่วยได้เยอะเลยนะนอกจากนั้นตัวพวงมาลัยเขาก็มีอุ่นพวงมาลัยนะครับถ้าดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นมันมีบริเวณที่เป็นฮีเตอร์นะครับทำความอุ่นให้กับที่พวงมาลัยนะแล้วก็เบาะฝั่งผู้โดยสารนะครับก็เหมือนกันนะคราวนี้ไปดูที่นั่งด้านหลังครับที่นั่งแถวที่2ก็เหมือนกันกับด้านหน้าเลยนะครับตัวเส้นของฮีเตอร์อุณหภูมิเนี่ยขึ้นไป40องศาแล้วนะตอนนี้เปิดใช้งานมาแป๊บเดียวนะครับ40กว่าองศาแล้วก็ที่นั่งแถวที่3นะครับก็จัดเต็มมาเหมือนกันกับเส้นฮีเตอร์นะโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าเป็นหน้าหนาวเราไปขับขึ้นดอยมาชาร์จแบตเตอรี่ที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์อุบลนะครับตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วก็เดี๋ยวจะไปผาแต้มนะครับให้เชงได้ลองขับดูบ้างหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมขับมานะครับนี่เซ็ตเบาะเรียบร้อยนะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวระหว่างที่เชงขับไปนะครับผมก็จะไปนั่งทางด้านหลังดูบ้างนะผมชอบมากเลยนะภายในที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับค่ะก็สำหรับคนตัวเล็กเนี่ยก็สามารถเซตตำแหน่งของเบาะพวงมาลัยแล้วก็กระจกมองข้างกระจกมองหลังได้พอดีนะคะตอนนี้ทัศนวิสัยใกล้กับตัวรถเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะคะแล้วก็การที่เขามีตัวดันหลังได้ด้วยนะคะตัวลัมบาร์ซัพพอร์ตก็ช่วยได้ค่อนข้างดีนะคะซึ่งมีให้ทั้งเบาะของคนขับแล้วก็เบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้าด้วยแล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือที่รองศีรษะที่สามารถปรับได้แล้วตรงนี้4เบาะเลยนะครับเบาะคู่หน้าเบาะแถวที่2ใช่ค่ะก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยค่ะตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่แถวที่2แล้วนะครับกลางวันแบบนี้แดดร้อนๆแบบนี้ต้องกดให้แรงลมเป็นแบบแรงขึ้นเลยนะทั้งตัวนี้ช่วยเป่ามานะครับแล้วก็ผมว่าพอมีแอร์ที่ตำแหน่งตรงนี้อันนี้โอเคเลยนะผมเป็นคนร้อนง่ายนะครับตอนนี้คือเหงื่อเต็มหัวแล้วนะและพอมันอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะครับสามารถปรับตำแหน่งให้มันเป่ามาบริเวณหน้าบริเวณหัวเราได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับนี่ดูสภาพผมตอนนี้นะขนาดว่าหลังคามันสูงขึ้นไปแล้วนะครับก็ยังรู้สึกว่าแดดลงมาเต็มเลยก็ควรจะต้องติดพวกม่านกันแดดนะครับคือถึงแม้ว่าถ้าเราขับทางไกลเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ร้อนจากความร้อนที่แผ่ลงมามากแต่ตัวแสงที่มันส่องผ่านลงมานะครับมันจะทำให้เราร้อนได้เหมือนกันนะยิ่งถ้าเราต้องการจะนั่งแล้วก็นอนหลับนะครับพอมีแสงมันคอยแยงตาเราเนี่ยอาจจะนอนหลับได้ไม่ค่อยเต็มที่อันนี้รอบนี้ที่มานะครับที่แจ้งไปว่าไม่ได้ขนปูนมาเพราะว่าจะได้รีวิวในส่วนของทางด้านหลังได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับจะได้ไม่มีพวกถุงปูนมาขวางตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวผมก็ไปลองนั่งทางด้านหลังเหมือนกันนะครับเนี่ยตรงนี้เชงกลับรถนะแล้วก็คันนี้วงเลี้ยวจะค่อนข้างกว้างหน่อยนะความยาวฐานล้อเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็รัศมีวงเลี้ยวอยู่ประมาณ 6.25 เมตรเมื่อกี้ตอนที่เลี้ยวนี่คือรู้สึกว่ายังไงบ้างเลี้ยวก็ไม่แน่ใจว่าวงเลี้ยวเนี่ยจะพอดีหรือเปล่าแล้วก็ตรงปลายขอบทางมันมีหลุมด้วยเลยต้องช้าลงเพราะว่าต้องกะอยู่เหมือนกันว่าล้อมันจะลงไปในหลุมไหม
คือมัน2เลนพอดีนะครับก็เกือบเต็ม2เลนนะตอนที่กลับรถเมื่อกี้นั่งที่เบาะแถว2มาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับต้องบอกว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่เมารถง่ายนะครับถ้าไม่ได้เป็นคนขับนะแล้วก็พอเบาะของคันนี้เนี่ยทั้งคู่หน้าเลยนะครับมันจะเป็นทรงสูงแบบนี้คือถ้าสำหรับผมนะคนที่เมารถง่ายเนี่ยแล้วมันมีอะไรบังอยู่มันจะทำให้แบบรู้สึกเมารถง่ายนะครับผมก็จะต้องนั่งให้มันเอียงมาทางนี้นิดนึงให้เราได้มองเห็นวิวข้างหน้านะครับหรือไม่ก็แบบมองออกไปทางด้านข้างบ้างมาทางนี้บ้างนะครับเพื่อให้เห็นไปที่ด้านหน้าแล้วอาการเมาเนี่ยมันจะไม่ง่ายมากนะครับแต่ถ้านั่งอยู่แบบนี้สักพักเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะเมานะยิ่งถ้าดูมือถือไม่ได้เลยนะครับถ้าเป็นผมเนี่ยแล้วนั่งแถวที่2หรือแถวแรกก็เถอะถ้าไม่ได้เป็นคนขับดูมือถือเมื่อไหร่นี้คือแบบแป๊บเดียวเมาได้เลยแล้วก็เท่าที่ลองนั่งเบาะของเขาดูนะครับเนี่ยเนื่องจากตัวเบาะแถวที่2มันไม่สามารถปรับกระดกในส่วนปลายได้เหมือนเบาะคู่หน้านะเราก็จะต้องวางเท้าให้มันต่ำลงหน่อยนะแล้วก็เอาเท้าสอดไปด้านใต้ของเบาะด้านหน้าเรานะครับซึ่งที่มันก็เยอะเลยแหละคือเอาสอดไปได้สบายๆนะครับแล้วก็เท่าที่ผมลองนั่งดูนะตัวเบาะที่มันสามารถปรับพนักพิงได้เนี่ยมันจะมีองศาที่พอดีอยู่นะครับหมายถึงว่าเรานั่งแล้วมันพอดีนะแบบนี้แต่ถ้าปรับเอนลงไปแบบสุดเลยนะครับอันนี้ผมลองปรับเอนสุดพอปรับเอนสุดมันจะเป็นแบบนี้แล้วทีนี้เนี่ยมันจะเหมือนตัวเรามันจะสไลด์ไปข้างหน้านะครับผมจะวางให้ดูเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยน้ำหนักมันจะไม่ได้ลงกดลงไปที่บริเวณที่รองนั่งนะแล้วยิ่งถ้าบางจังหวะถ้าคนขับมีการเบรกแรงๆตัวเราอาจจะแบบสไลด์ยาวไปแบบนี้ได้เลยนะครับตัวนี้มันก็ไม่ได้แบบว่าดึงไว้ตรงๆถ้าตัวเราไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้ผมเลยรู้สึกว่ามันจะต้องมีอยู่ระดับหนึ่งที่พอดีอาจจะประมาณนี้เนี่ยนั่งแล้วน้ำหนักมันจะกดลงที่บริเวณที่รองนั่งด้านล่างพอดีนะครับก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ในส่วนของที่วางแขนเนี่ยผมว่ามันอันเล็กไปหน่อยนะถ้าเรานั่งหรือว่านั่งไปสักพักเนี่ยมันอาจจะแบบขยับมาตกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าช่วงที่เรานอนแล้วเราวางไว้นะครับอาจจะต้องเอามือแบบเกาะเอาไว้ตรงนี้ด้วยนิดนึงนะเพื่อไม่ให้แขนเราตกระหว่างที่เรานอนอยู่นะครับหรือไม่ก็ต้องมาวางไว้ตรงนี้เอาแค่แบบเป็นที่รองแบบนี้นะครับแต่อันนี้มันก็โอเคนะที่เราสามารถกดปรับระดับเป็นไฟฟ้าด้วยนะกดทีนึงมันก็จะหยุดหรือว่าให้มันเก็บลงไปเลยก็ได้นะครับแบบนี้ก็สะดวกดีแล้วก็เวลาที่เราเข้ามานั่งเนี่ยเขาก็จะยกขึ้นมาให้ก่อนนะถ้าเราไม่ต้องการแล้วค่อยกดให้เก็บลงไปนะครับโดยรวมสำหรับมุมมองของแถวที่2ผมว่าถ้าไม่ได้เป็นคนที่เมารถง่ายแบบผมนะมันก็รู้สึกว่าโปร่งโล่งดีนะครับเราก็มองออกไปกระจกทางด้านซ้ายมองท้องฟ้านะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยผมว่ามันก็เย็นดีอยู่นะพอเราขับทางไกลแบบนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกถ้ามันวิ่งทางไกลมันจะมีพวกลมมาช่วยพัดบริเวณแผ่นหลังคาเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับมันแค่อุ่นๆตัวอุณหภูมิความร้อนไอร้อนมันก็ไม่ค่อยจะลงมาถึงสักเท่าไหร่แล้วก็การมีแอร์บริเวณเสา B เนี่ยมันดีมากเลยนะผมว่าคือตัวนี้มันก็จะเป่ามาบริเวณตัวเรานะครับประมาณแถวนี้แล้วก็เราปรับให้แอร์ที่เสา B เป่ามาบริเวณหน้าเราหรือบริเวณหัวนะครับอันนี้ก็ช่วยได้พอสมควรเลยแหละสำหรับการนั่งโดยสารทางไกลหรือว่าในเมืองนะครับตอนแรกที่ผมถ่ายช่วงที่ขับออกจากซุปเปอร์ชาร์จอันนั้นแบบร้อนๆนะเพราะว่ารถจอดอยู่กับที่แล้วก็โดนแดดเต็มๆนะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวจะลองไปนั่งที่แถว3ดูบ้างนะครับและก่อนที่ผมจะไปนั่งแถวที่3นะครับผมจะให้ดูมุมมองที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้อีกทีนะสำหรับคนที่แบบเมารถง่ายนะครับมันก็จะโดนบังอยู่แบบนี้เนี่ยที่ผมบอกเนี่ยก็อาจจะต้องมาทางนี้ให้มันมองไปเห็นข้างหน้านะครับหรือไม่ก็เอี้ยวตัวมาบริเวณตรงกลางนะให้มันเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็ที่จอตรงกลางตรงนี้ตอนนี้ผมก็เปิดให้แสดงข้อมูลจากแผนที่นะครับก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะไปถึงอุทยานผาแต้มเนี่ยอีกประมาณ35นาทีนะครับพอมานั่งแล้วเนี่ยสิ่งที่รู้สึกชัดเลยนะครับคือแดดที่มันลงมาบริเวณหัวของเรานะครับตรงนี้คือมันจะใกล้ขึ้นกว่าบริเวณแถวที่2แล้วนี่ขนาดว่าแดดตอนนี้ยังไม่ได้แรงสุดนะครับยังมีเมฆอยู่บ้างนะถ้าเป็นช่วงแดดแรงๆเนี่ยผมว่าหัวร้อนเต็มที่เลยสำหรับที่นั่งแถวที่3นะครับ
อาจจะต้องติดม่านบริเวณนี้นะผมเห็นตอนนี้เริ่มมีขายแล้วนะครับที่เป็นม่านแบบอาจจะปิดสักครึ่งนึงอ่ะยังเหลือที่ให้คนขับเขามองทะลุบริเวณช่องตรงนี้ไปได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยปิดมาสักประมาณครึ่งนึงให้มันบังแดดสำหรับผู้โดยสารแถวที่3ก็ยังโอเคนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะผมเป็นคนเมาง่ายพอมานั่งอยู่แถวที่3ดีขึ้นกว่าแถวที่2นิดนึงตรงที่ว่าตำแหน่งในการนั่งมันจะเยื้องเบาะแถวที่2กับเบาะแถวที่3นะครับมาอยู่ประมาณตรงนี้ทำให้เรามองไปเห็นวิวด้านหน้าเนี่ยได้ชัดขึ้นนะอันนี้ก็โอเคหน่อยนะครับสำหรับคนที่เมาง่ายนะมันไม่มีแบบว่าเบาะเนี่ยมาบังอยู่ถ้ามันนั่งแล้วโดนเบาะบังอยู่ตรงนี้เนี่ยยากเลยนะครับสำหรับคนที่เมาง่ายแล้วก็ตัวเบาะนะครับอันนี้คือปรับเอนสุดแล้วนะแล้วก็ถ้าปรับตั้งขึ้นมานะครับเผื่อว่าด้านหลังเนี่ยใส่กระเป๋าใบที่ใหญ่หน่อยมันก็จะต้องปรับให้พนักพิงตั้งขึ้นมาอันนี้ผมลองปรับตั้งแบบตั้งสุดนะครับผมว่ามันก็พอได้อยู่นะถ้าสมมตินั่งระยะทางสัก1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนะผมว่ามันได้อยู่สำหรับความสูงประมาณ160 เซนแบบนี้นะครับก็เหมือนว่ามันพอนั่งได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงน่าจะยังโอเคนะครับและถ้าลองปรับเอนกลับมาที่ตำแหน่งเดิมดูนะครับอันนี้มันจะสบายขึ้นก็จะมีแค่ส่วนของแสงแดดที่ลงมาจากบริเวณด้านบนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของขาเนี่ยฝั่งขาทางด้านขวาเราอ่ะมันจะติดตัวเบาะตัวนี้อยู่นะครับถึงแม้ว่าเราจะสอดเข้าไปด้านใต้แต่ว่าขาซ้ายที่อยู่ทางนี้เนี่ยเราสามารถสไลด์ไปบริเวณตรงกลางที่มันโล่งๆได้เนี่ยก็จะสบายขาขึ้นหน่อยนี่ขนาดผมสูงแค่160 เซนขาไม่ได้ยาวนะครับแต่ขามันต้องตั้งชันไว้แบบนี้เนี่ยถ้านั่งไปนานๆก็อาจจะเมื่อยตรงที่ว่าเราต้องชันขาไว้นะครับมาดูมุมมองที่ผมเห็นอยู่ขณะที่นั่งอยู่แถวที่3ก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งเวลาที่ผมนั่งเนี่ยผมก็จะต้องขยับมาตรงนี้นิดนึงเพื่อที่เราจะได้มองเห็นวิวไปด้านหน้าแบบนี้นะครับมันก็จะดีขึ้นหน่อยแล้วก็ตรงบริเวณขาที่ผมบอกนะอันนี้แถวกลางเนี่ยก็ปรับเลื่อนไปข้างหน้าในระดับหนึ่งแล้วนะครับน่าจะอยู่ระดับประมาณกลางๆแล้วเนี่ยขาผมก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งถึงแม้เราจะสอดลงไปแล้วนะครับขาก็ยังชันอยู่ประมาณนี้มันไม่ได้รองกับเบาะด้านล่างแต่ว่าบริเวณตรงกลางเนี่ยเราสามารถวางแบบนี้ได้นะครับขาทางด้านซ้ายเนี่ยมันก็จะสบายขึ้นหน่อยแต่ถ้าเป็นผู้โดยสารแถวซ้ายขาขวาก็จะดีขึ้นหน่อยนะหรือว่าถ้านั่งคนเดียวอยู่ด้านหลังนะครับนี่ก็จะเบียดกันไปหน่อยนะขนาดว่าขาสั้นแล้วนะครับแล้วก็บริเวณฝั่งขวาตรงนี้อันนี้โอเคนะเราวางแขนได้แล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้นะครับปรับเอนที่ตรงนี้เป็นระบบไฟฟ้าได้เลยแล้วก็ตรงนี้นะครับอันนี้ดีเลยนะมีแอร์แถวที่3ให้มาก็ตอนนี้เปิดเบอร์ค่อนข้างแรงอยู่นะครับลมที่ออกมาตรงนี้ก็แรงนะเราก็ปรับให้เป่ามาบริเวณหน้าเราหรือหัวเราที่มันร้อนอยู่ตอนนี้จากแสงแดดด้านบนนะครับก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะส่วนบริเวณตรงกลางเนี่ยอันนี้มันไม่มีที่วางแขนมาให้นะก็ผมว่ามันเหมาะกับนั่งระยะทางสักสั้นๆนะครับ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะพอได้อยู่นะอันนี้นะครับก็ดูวิวบริเวณด้านบนของเราได้ตรงนี้ตอนนี้เชงก็ขับมาประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะครับเรามาถามคนขับบ้างเมื่อวานเป็นคนนั่งนะวันนี้ขับแล้วเป็นไงบ้างจริงๆนี่ขับมาเกินชั่วโมงครึ่งแล้วนะก็สำหรับโมเดล YL เนี่ยรู้สึกว่าเขามีปรับเปลี่ยนฟีลลิ่งการขับขี่มาให้ด้วยนะส่วนตัวชอบนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันสมูทมากยิ่งขึ้นเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการเร่งความเร็วเนี่ยเลือกได้เป็นชิลกับมาตรฐานนะส่วนตัวรู้สึกว่าชอบชิลมากกว่าเพราะเวลาเหยียบคันเร่งไปเนี่ยเขาค่อยๆทำความเร็วขึ้นเนี่ยมันจะได้การเร่งความเร็วที่สมูทถ้าเป็นโหมดมาตรฐานเนี่ยมันจะพุ่งๆหน่อยแล้วก็เรื่องที่2เลยนะคะอันนี้ที่รู้สึกถึงความแตกต่างชัดเจนนะก็คือเรื่องของการลดความเร็วอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ Tesla เนี่ยเขามีเป็น one pedal mode เนี่ยเขาไม่ได้มีโหมดที่แบบปิด one pedal ได้นะคันนี้เวลาเลือกโหมดเป็นลดลงเวลาเราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถมันจะค่อยๆลดความเร็วลงนะคะซึ่งฟีลลิ่งมันคล้ายกับรถสันดาปแล้วนะ
คือต้องบอกว่าอย่างตอนนั้นที่เราขับโมเดล 3 แล้วก็โมเดล Y เนี่ยเวลาถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยแม้ว่าจะเลือกโหมดที่มันเป็นโหมดน้อยที่สุดแล้วของเขาเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่าเราต้องกะน้ำหนักของฝ่าเท้าเราที่ถอยออกจากคันเร่งดีๆนะเพราะว่ารถมันจะถ่วงความเร็วลงค่อนข้างเร็วแต่คันนี้ไม่เป็นนะคะถอยเท้าออกจากคันเร่งปั๊บเนี่ยมันสมูทให้เองนะค่อยๆลดความเร็วฟีลลิ่งมันคล้ายๆกับรถสันดาปหรือรถน้ำมันนะคะอย่างส่วนตัวเนี่ยเชงก็ยังมีใช้รถน้ำมันอยู่รู้สึกว่าพอมาขับคันนี้เนี่ยไม่ได้ต้องเรียนรู้อะไรใหม่เยอะอีกจุดหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือจะเห็นว่าเชงเนี่ยเปิดหน้าจอเนี่ยค้างในโหมดไดนามิกโหมดที่ใช้เซตอัพเรื่องของการขับขี่ต่างๆทิ้งไว้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีเป็นนับเวลาถอยหลังแล้วก็ออกจากโหมดนี้นะคะเขาจะแช่ไว้ให้เราเลยซึ่งอันนี้ดีมากนะเพราะเวลาขับขี่เนี่ยเราต้องการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆมันยังค้างอยู่ที่หน้าเดิมให้และตอนนี้เราขับเข้ามาในเส้นทางที่จะไปถึงผาแต้มแล้วนะครับอีกแค่ประมาณ4 กิโลเมตรก็จะถึงแล้วเส้นทางเป็นวันเวย์นะผมถ่ายให้ดูนี่วิวระหว่างทางไปด้วยกันนะครับแล้วก็มีฝนเริ่มปล่อยๆลงมาบ้างแล้วนะข้อดีก็คือแดดไม่ร้อนด้วยนะครับวันนี้เดินดูโหนี่มากันครั้งแรกนะครับทั้งผมแล้วก็เชงเพิ่งเคยมาทางนี้นะใช่แล้วก่อนหน้านี้อุณหภูมิ37องศานะคะแถวนี้อุณหภูมิ36องศาก็ถ้ามองออกไปนอกรถนึกว่ามันจะเย็นกว่านี้นะแต่พอดูตัวเลข36นี่ก็ร้อนอยู่นะเพราะว่าเมฆมันเยอะนะพอแดดน้อยแล้วก็แบบบรรยากาศของต้นไม้เนาะเป็นรั้วเมื่อกี้เหมือนเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะมันก็รู้สึกว่าร่มรื่นแล้วก็ฟีลลิ่งเหมือน20ปลายๆนะใช่แต่อย่างน้อยไม่แดดแบบแรงก็โอเคแล้วใช่ตอนนี้ผ่านเข้ามาภายในอุทยานแล้วนะครับเมื่อกี้ก็มีช่วงผ่านด่านสำหรับคนไทยนะครับค่าผ่านด่านคนละ40 บาทแล้วก็ค่ารถยนต์ที่ผ่านเข้ามาเนี่ย30 บาทนะครับนี่เรามากัน2คนกับรถยนต์1คันก็110 บาทข้างในก็ดูวิวสวยดีนะระหว่างทางช่วงที่ขับเข้ามาบริเวณผาแต้มนะครับก็จะเป็นโค้งไปมาแล้วก็เป็นเหมือนค่อยๆขึ้นเนินไปนิดนึงด้วยตรงนี้เชงพาเลี้ยวเข้ามาดูบริเวณนี้นะครับเมื่อกี้เขียนว่าเสาเฉลียงจุดชมวิวต้องเดินไปทางนั้นนี่ถ่ายให้ดูวิวบริเวณนี้นะครับเป็นทั้งจุดชมวิวลานหินแตกแล้วก็ตรงนี้เขียนว่าเสาเฉลียงนะครับน่าจะคือที่เราเห็นเป็นหินตั้งอยู่ตรงนี้นะจุดที่แวะเข้ามาตรงนี้นะครับก็คือชื่อว่าเสาเฉลียงนะครับบริเวณนี้อันนี้ก็จะเป็นหินตั้งขึ้นไปเหมือนเป็นเสาแบบนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้สังเกตว่ามีเมฆนะครับแล้วก็แสงที่ส่องผ่านลงมาเนี่ยวิวตรงนี้ก็ดูสวยดีเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้แดดไม่ได้แรงนะมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับในรถเนี่ยเปิดลมไว้แรงนะ Tesla ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเวลาเราเปิดแรงลมภายในรถตัวแอร์เนี่ยแบบแรงๆเนี่ยข้างนอกเนี่ยตัวพัดลมระบายอากาศนี่คือแบบทำงานแบบดังเต็มที่แบบนี้เลยนะครับหรือว่าเวลาที่เราไปชาร์จ DC นะเสียบชาร์จไปสักแป๊บหนึ่งนะครับตัวพัดลมด้านหน้าเนี่ยก็จะดูดแรงแบบนี้เลยนะเสียงมันค่อนข้างจะดังนะครับหลังจากจุดนี้ไปนะครับเมื่อกี้ผมเห็นมีป้ายตรงนี้เขาก็บอกว่าไปอีก150 เมตรจะเป็นค่ายเยาวชนนะครับพาเดินมาดูบรรยากาศบริเวณตรงนี้นะถนนด้านในที่เราขับเข้ามาในอุทยานเนี่ยเรียบดีเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวขับต่อเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ไปดูตรงบริเวณผาแต้มนะจริงๆไฮไลท์ของเขาต้องมาช่วงเช้านะครับพระอาทิตย์ขึ้นที่บริเวณผาแต้มนี้เลยนะครับสำหรับประเทศไทยแล้วก็ตรงนู้นนะครับโมเดล YL นะครับสีนี้แล้วก็จอดอยู่บริเวณนี้ผมว่าดูสวยเลยนะแสงที่มันส่องลงมากระทบกับตัวรถแบบนี้นะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ไปกันต่อนะครับพาดูเส้นทางมาอีกนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็นค่ายเยาวชนที่เมื่อกี้ผมถ่ายป้ายให้ดูนะครับอันนี้เขาเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ลูกเสือเข้าค่ายหรือเปล่าอันนี้มั่วนะมั่วไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็มีป้ายบอกนะครับไปผาหมอน 1.6 ผาแต้ม 1.5 กิโลเมตรบรรยากาศดีเลยนะครับผมว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ
เข้ามานะมาชมวิวรับอากาศเย็นๆ เมื่อกี้ตอนที่เราลงไปเนี่ยเมฆค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไม่ร้อนมากนะ ใช่แต่ตอนนี้พอแดดเริ่มมานะครับ เราก็กลับขึ้นมาบนรถแอร์เย็นๆนะครับ ห้องน้ำสะอาดด้วยค่ะ เมื่อกี้แวะเข้าห้องน้ำ ผมว่าถ้าเป็นช่วงเพิ่งหมดหน้าฝนนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วต้นไม้ตรงนี้เขียวๆมันก็พอได้บรรยากาศต่างประเทศนะ ใช่ เราขับมาในอุทยานเนี่ยแล้วมันเป็น สวย ถนน นะ เรียบๆสวยแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าต้นไม้แถวนี้เนี่ยมันมีแบบว่าฤดูที่เป็นแบบออกดอกเยอะๆหรือเปล่านะครับ ถ้ามีนี่น่าจะสวยเลยนะ นี่เรามาช่วงปลายหน้าร้อนนะครับกำลังจะเข้าหน้าฝน เดี๋ยวต้นไม้ก็น่าจะเริ่มเขียวหลังจากนี้นะด้านหน้านี้ก็คือถึงแล้วใช่ไหมถึงลานจอดแล้ว รถ นะครับ แล้ว โอ้โหถนนบริเวณนี้ นี่ดีนะครับมากับโมเดล Y L ก็ด้านใต้ โอ้ยตร ท้อง ง นี้ รถ ก็หล มั ง น ใหญ่ ก็ อยู่ จะ อยู่ สูงหน่อยนะ ใช่ พอไปได้ แต่ถ้าอย่างโมเดล 3 นี่ ค่อยๆ ผมว่ามีถอยกลับ ลุ้นๆ นะครับ เจอแบบนี้ แค่ขับในเมืองอ่ะ ตัวใต้ท้องของโมเดล 3 มันยังไปขูดพวกบริเวณที่เป็นลูกระนาดนะครับและด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับ คือบริเวณที่เราขับอยู่ตอนนี้เนี่ย มันคือหินนะใช่ไหม น่าจะใช่ข้างใต้เนี่ยเป็นหิน ใช่ อ่ะทีนี้ พื้นมันก็เลยเป็นแบบนี้นะ พื้นเนี่ยไม่แน่ใจว่ามีการใส่ซีเมนต์ไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยรอยขรุขระตรงนี้ไม่ชัวร์ว่าเป็นธรรมชาติหรือว่า เดี๋ยวผมทายด้วยอ๋อ มันจะมี มันจะมีบาง ยางมะ ส่ ต วน อย นี่ ด้วย ใช่ ที่เขา ใช่ เอามาลาดไว้บ้าง แต่ว่าโดยเดิมๆมันเป็นน่าจะเป็นพื้นหินเดิมเลยล่ะต้องค่อยๆไปทีละนิดนะตอนนี้เชงกำลังพาแอดเวนเจอร์อยู่ เราก็เข้าซองตามปกติ อ๋อ นะ เขา เขา ตี มี ซองไว้ด้วย ให้ใช่เขาตีซองไว้ให้ เราก็ต้องเข้าซอง ต้อง ไม่มีโหมดที่จอดโผล่ขึ้นมานะตอนเนี้ย โผก็เก่งเกินแล้ว ดูเส้นข้างหน้าครับที่เขาตีไว้ที่พื้นเนี่ย รถอาจจะงงว่านี่ใช่ที่จอดเป็นพื้นธรรมดาสำหรับถนนหรือเปล่า เดี๋ยวนะ โอ้เสียวมากเลย นั่นรถอีกคันเขาก็ขับอยู่นะ หน้ายางเขายัง เรา ดูแบนกว่าเลยนะ เราคิดว่ามันเอียงหรือไม่เราไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ คือมันดูยากอะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันก็ดูไม่ได้เอียงมากนะ อ๋อ อันนี้ก็ ใช่ จอด เราก็ บ ดู ริเวณ จอด เส้น ตรง นะ อยู่นะ จริง ๆ มันก็ผมว่าจอดได้อยู่นะโอ้เพิ่งเคยมานะครับ บริเวณนี้นะ เราว่าเราก็จอดขนานกับเส้นขาวเขาอยู่ อ่ะเรามาถึงแล้วนะครับ นี่คนขับของเรา สรุปว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยขับมา โดยรวม โดยรวมก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ขับสนุกนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปเนี่ยสำหรับเชงเนี่ยคิดว่าการขับที่สมูทแล้วก็ทุกคนนั่งมาด้วยเนี่ยไม่ได้มีอาการหน้าขมำนะก็จะใช้การเร่งความเร็วแบบชิลซึ่งมีบางช่วงที่เราต้องเร่งแซงเนี่ยก็ทำได้ไม่มีปัญหานะคะพละกำลังเพียงพอแม้จะใช้โหมดชิลแล้วก็เรื่องของลดความเร็วก็คือความแรงในการที่เขาถอยความเร็วลงไปเวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยใช้เป็นลดลงในส่วนของช่วงล่างเนี่ยที่เลือกได้ระหว่างสมดุลกับความนุ่มนวลของผู้โดยสารด้านหลัง ส่วนตัวชอบสมดุลมากกว่า แต่ว่าฟีลลิ่งจริงๆแล้วมันใกล้เคียงกัน ใช่ผมว่ามันใกล้เคียงกันนะครับ ผมลอง ไม่ได้ นั่งข้างหลัง ต่างกันมาก แล้วก็บอกให้เชงลองกดสลับไปมาดูอ่ะมันไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างเยอะสักเท่าไหร่ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ตอนที่เป็นคนขับเท่าที่ลองสังเกต ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบนุ่มนวลสำหรับด้านหลังอะอาจจะรู้สึกว่าด้านหลังอะมันมีอาการแบบโครงมากขึ้นหน่อยนะ อันนี้นิดหนึ่งใช่รู้สึกเหมือนกันเมื่อคืนนี้ที่นั่งอยู่แถว 2 กับแถว 3 รู้สึกว่าสมดุลเนี่ยจะมีความกระชับกว่า แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยหรือที่เขาเขียนว่าน้ำหนักการบังคับเลี้ยวอันนี้วอลแหวนน่าจะตกไปหายไปตัวหนึ่งนะคะ ใช้เป็นเบาเนี่ยพวงมาลัยก็มีน้ำหนักกำลังดีแล้วนะคะสำหรับเชงใครที่ชอบหนักกว่านี้ก็มีให้เลือกทั้งมาตรฐานแล้วก็หนัก โอเคครับ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูรอบๆบริเวณผาแต้มตรงนี้นะเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
นี่นะครับบริเวณล็อกจอดรถที่เขาตีเส้นไว้นะ ดีว่าเป็นโมเดล Y นะครับใต้ท้องเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงขับมาเที่ยวต่างจังหวัดแบบนี้ยังไม่ต้องห่วงมาก แต่ถ้าเป็นโมเดล 3 นะครับแค่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยผมว่าต้องระวังพอสมควรแล้วนะเพราะว่าบางจุดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันนูนขึ้นมานะครับ และถ้าล้อเรามันไปลงช่วงที่ต่ำพอดีใต้ท้องอาจจะมีขูดได้เลยนะนี่คือบริเวณลานจอดรถนะครับแล้วก็ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้ตอนที่ขับเข้ามานะครับขับเข้ามาตามทางด้านนี้แล้วก็เลี้ยวมาเข้าลานจอดที่ตรงนี้นะครับและบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะมีแผนผังของอุทยานแห่งชาติผาแต้มมาให้ดูตอนที่เราขับเข้ามานะครับบริเวณด่านเก็บค่าบริการตรงนี้ขับเข้ามาแล้วก็ไปแวะตรงเสาเฉลียงตรงนี้นะครับแล้วเราขับต่อเข้ามาเรื่อยๆตามทางตรงจุดนี้ก่อนละกันที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีลานกลางเต็นท์อยู่ที่ตรงนี้นะครับเราก็ขับยาวเข้ามานี่เลยมาลานจอดรถทีนี้เดี๋ยวจากจุดนี้นะครับเราจะเดินไปบริเวณจุดชมวิวผาแต้มตรงนี้นะครับประมาณ230เมตรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีทางที่เดินไปได้อีกไกลเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็4 โมงเย็นแล้วนะเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเดินไปได้สักแค่ไหนคงไม่ได้ไปไกลสุดนะครับแล้วถ้าไปครบรอบตรงนี้มันประมาณ 3.6 กิโลเนี่ยสามารถเดินวนได้เลยนะครับวนกลับมาตรงนี้แล้วก็มีจุดตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจุดถ่ายทำภาพยนตร์อเล็กซานเดอร์มหาราชเมื่อปี 2547 นะครับปี 2004 ดูในภาพกว้างๆนะตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับเดี๋ยวตรงที่เราไปจุดชมวิวบริเวณนี้นะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นประเทศลาวนะครับฝั่งตรงข้ามกับไทยก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ถ้าตามแผนที่นะแล้วก็เขาจะมีเขียนพยากรณ์อากาศบอกไว้ด้วยนะครับของวันนี้วันที่ 9 พฤษภาคมก็คือดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:30 นะครับแล้วก็เดี๋ยวดวงอาทิตย์ตกเวลา 6 โมงเย็น 18 นาทีนะครับอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ 25 แล้วก็สูงสุด 35 องศานะครับวันก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาบ้างแล้วอุณหภูมิเลยเริ่มเย็นขึ้นนะครับด้านในก็จะมีพวกอินโฟกราฟิกต่างๆที่เขาทำไว้ให้เราได้ดูนะครับมีห้องนิทรรศการตรงนี้นะครับให้เข้าไปดูข้อมูลต่างๆของบริเวณผาแต้มนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นเรียกว่ารูปวาดสีใช่ไหมที่ตรงนี้ภาพเขียนสีบนผนังนะครับมีซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหินนะครับจากที่เป็นแบบต้นไม้นี่แข็งกลายเป็นหินแล้วก็ผมพาทะลุออกมาดูบริเวณนี้นะบริเวณผาแต้มเนี่ยก็จะมีผาชนะใดนะครับที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเป็นที่แรกในประเทศไทยแล้วก็มีจุดนี้ด้วยนะที่จะเห็นดวงอาทิตย์ตกก่อนใครในสยามเหมือนกันนะครับทั้งขึ้นและตกเนี่ยสามารถดูได้ที่ผาแต้มเลยนะครับมองไปที่วิวบริเวณนี้นะก็อีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับดวงอาทิตย์ตกมันตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ก็แปลว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆตกลงมาทางนี้นะครับเดินออกมาตรงนี้ก็มีคาเฟ่แล้วก็เดินต่อไปทางนี้นะครับเพื่อที่จะไปตรงจุดชมวิวผาแต้มมองไปทางฝั่งนู้นนะบริเวณตรงนู้นก็จะเห็นเป็นหินอยู่ไกลๆที่บริเวณทางนู้นเลยนะครับแล้วก็ทางด้านนู้นก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับอันนี้ก็คือเสาเฉลียงนะครับที่เราพาแวะไปดูมาเมื่อกี้คือตอนแรกที่เห็นนะมันก็เหมือนว่าเหมือนเอาแผ่นหินเนี่ยไปวางไว้ด้านบนใช่ไหมครับทีนี้ในห้องนิทรรศการเนี่ยเขาก็มีบอกกระบวนการเกิดเสาเฉลียงนะครับเริ่มจากนี่มันจะเป็นแบบนี้นะที่อยู่ชั้นบนเนี่ยมันคือชั้นหินที่แข็งกว่าด้านล่างที่ตรงเป็นเสานะครับมันเป็นชั้นหินเนื้ออ่อนแล้วหรือหินทรายนะครับแล้วมันก็เกิดรอยแตกแยกกันออกแบบนี้นะครับพอนานขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเกิดการกัดเซาะด้านล่างเนื่องจากมันอ่อนกว่านะครับก็โดนกัดเซาะไปมากกว่าข้างบนก็ยังคงอยู่นะครับค่อยๆเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับอย่างที่เราได้เห็นกันส่วนฐานเนี่ยมัน
ก่อนไปนะครับแต่ด้านบนยังอยู่นะครับอันนี้ก็คือที่มาของตัวเสาเฉลียงนะครับมีรูปของเสาเฉลียงให้เห็นหลากหลายรูปแบบเลยนะตรงนั้นเป็นจุดที่เราไปแวะดูมานะครับแล้วก็มีเสาเฉลียงคู่มีเสาเฉลียงใหญ่บ้านผาชันนะจากศูนย์นิทรรศการนะครับออกมาตรงนี้เป็นคาเฟ่แล้วก็อันนี้คือทางเดินนะครับที่จะไปดูบริเวณจุดชมวิวก็จะมีป้ายบอกนะอันนี้ทางลงภาพเขียนสีอีก200เมตรนะครับทางด้านขวามีจำลองวิถีมนุษย์ถ้ำด้วยนะครับบริเวณนี้ผมว่าถ้ามาช่วงปลายฝนต้นหนาวนะสักประมาณปลายปีพฤศจิกาธันวาอากาศเย็นๆเนี่ยน่าจะกำลังเหมาะนี่ผังเส้นทางเดินชมภาพเขียนสีนะครับเพราะว่ามีอยู่หลายจุดนะไม่ได้มีอยู่จุดเดียวนะครับเดินเข้ามาอีกนิดหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกไว้นะว่าห้ามเด็ดดอกไม้ใบไม้หรือกล้วยไม้ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็ห้ามขีดเขียนทุบหรือเคลื่อนย้ายพวกก้อนหินรวมถึงห้ามล่าสัตว์หรือห้ามทำอันตรายแก่สัตว์นะครับแล้วก็ห้ามยิงปืนจุดไฟหรือว่าดอกไม้เพลิงในเขตอุทยานนะครับดูจากเส้นทางแล้วน่าจะต้องเดินลงไปขาลงไม่เท่าไหร่แต่ขากลับขึ้นมา มีหอบแน่นอนแค่เราเดินลงมานิดเดียวนะครับตรงจุดนี้เนี่ยก็มองเห็นวิวไปได้ไกลๆบริเวณนูนแล้วนะตรงนี้ก็ถือว่าวิวสวยแล้วนะครับผมจะพาเดินมาดูบริเวณริมตรงนี้นะอันนั้นก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับบริเวณที่เรามองไปจุดนี้เนี่ยมันแทบจะน้ำแห้งลงไปเป็นจุดที่น่าจะถือว่าแคบพอสมควรนะบริเวณจุดนี้ตรงนั้นก็จะกว้างหน่อยแล้วก็มองไปทางด้านขวาทางนู้นอันนั้นจะเห็นว่าเป็นแม่น้ำดูกว้างขึ้นนะครับถ้าเทียบจากบริเวณตรงนี้นะครับจากจุดชมวิวเมื่อกี้นะครับมันก็จะมีทางเดินลงมาเรื่อยๆตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็จะต้องเดินไปอีกประมาณ200เมตรจะถึงภาพเขียนสีในกลุ่มที่1นะครับต้องบอกว่ากลุ่มที่1มีหลายกลุ่มนะเมื่อกี้เนี่ยเราไปยืนอยู่ทางด้านบนนะครับเพื่อที่จะดูวิวอันนี้เราเดินลงมาทางด้านใต้ตรงนี้มีเขียนบอกนะครับรอยต่อของหมวดหินภูพานและหมวดหินเสาขัวนะครับก็คือที่อยู่ด้านซ้ายผมนี่เองที่ผมได้ถ่ายเห็นนะครับนี่ที่มันเป็นรอยต่อกันอยู่นะครับพอลงมาเดินข้างล่างนี้ก็เย็นขึ้นนะอากาศดีอยู่ใช่มีลมพัดผ่านนะครับเมื่อกี้ช่วงที่อยู่ข้างบนนี่คือแบบร้อนแล้วก็คิดว่าโอ้โหเดินลงมา200-300 เมตรเนี่ยเดี๋ยวตอนกลับขึ้นไปนะครับรู้เรื่องเลยตรงนี้ก็ดูสวยดีนะครับแล้วก็ดูใหญ่อลังการดีอ่ะเนี่ยพอหันหน้าขึ้นไปทางด้านบนโอ้โหแล้วพอดูเนี่ยครับดูเทียบกับตัวเชง ตัวแค่นี้แล้วดูความใหญ่ครับคือถ้าถ่ายอย่างเดียวแล้วไม่มีสิ่งเปรียบเทียบเนี่ยมันดูไม่ออกไงแต่พอเทียบกับขนาดคนที่ยืนอยู่นะครับเห็นได้ชัดว่าใหญ่อลังการมากเลยมองขึ้นไปดูแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเดินกันต่อนะครับมาถึงภาพเขียนสีกลุ่มที่1แล้วนะครับผาขามรูปมันจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับซึ่งเขาก็บอกว่ากลุ่มนี้เนี่ยมันจะดูยากหน่อยนะมันเป็นแค่ขีดนะครับเนี่ยตรงนี้เขาเขียนว่าภาพเขียนสีกลุ่มที่1อันนี้ผมก็สังเกตไม่เห็นเหมือนกันนะไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกลุ่มที่2ดีกว่าน่าจะดูได้ชัดเจนขึ้นกว่ากลุ่มที่1นะครับและในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่2ตรงนี้เนี่ยสังเกตง่ายมากเลยนะครับ
ภาพเบิ่มเลยตรงนู้นจะเป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็มีตรงนี้เอาไว้ยืนเพื่อมองกลับเข้าไปดูมันก็จะมองได้ชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายบริเวณตรงนั้นกันก็จะเป็นคำอธิบายที่เขียนบอกไว้นะครับ ภาพเขียนสีกลุ่มที่2คิดว่าวันนี้เราจะเดินมาแค่ประมาณนี้นะครับตรงนี้อ๋ออันนี้เนี่ยเป็นภาพที่อยู่ทางด้านหน้าเรานะครับตรงนี้ได้แก่ภาพช้างภาพเต่าภาพลอยฝ่ามือปลาบึกนะครับปลากระเบนน้ำจืดเครื่องมือจับปลานี่นะตรงนี้น่าจะเป็นเต่านะแล้วก็ด้านซ้ายสุดคือช้างนะครับตรงนั้นคือช้างแล้วก็ตรงกลางนี้ที่เป็นเต่านะครับก็จะเป็นภาพต่อเนื่องยาวไปเลยทางนู้นนะครับเราสามารถเดินต่อไปได้เรื่อยๆนั่นเลยภาพเขียนสีกลุ่มที่3เนี่ยไปอีก470 เมตรนะครับนี่ก็จะ5 โมงแล้วนะคือถ้าเดินไปนี่กว่าจะเดินกลับมาก็มืดพอดีนะครับด้านบนมีคำอธิบายด้วยเหรอเหมือนน่าจะเหมือนกันกับด้านล่างตรงเมื่อกี้เปล่าเดี๋ยวมาดูที่เชงเขาดูอยู่นะครับอ๋ออธิบายแบบมากขึ้นนะจากเมื่อกี้นะครับแล้วก็บอกเทคนิคการระบายสีต่างๆไว้ด้วยนะเนี่ยตรงนี้มองได้ชัดนะจากตรงนี้นะครับไม่ต้องเงยหน้ามากส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นใช้สีแดงสีดำสีขาวบ้างบริเวณตรงนี้ก็มีเก้าอี้ให้ได้นั่งพักก่อนนะครับก่อนที่จะเดินกลับไปก็ยังดีนะครับตรงนี้ยังพอมีลมพัดมาบ้างเบาๆนี่ก็ไม่ได้เตรียมกันว่าวันนี้จะมาเดินยาวขนาดนี้สักเท่าไหร่นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะโอเคอากาศมันอาจจะร้อนนิดนึงนะหน้าร้อนนี่ยังถือว่าเราโชคดีนะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าก่อนที่ฝนจะตก 2-3 วันนี้เนี่ยอากาศขึ้นไปเป็น40 กว่าองศาเลยนะคะแล้วก็ฝุ่นเยอะแต่หลังฝนตกลงมาเนี่ยก็ฟ้าใสแล้วก็อากาศเย็นลงนะคะคือผมว่าถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่จริงๆเนี่ยมาสักช่วงปลายฝนต้นหนาวสักพฤศจิกาธันวามกราพวกนี้นะครับน่าจะแบบเดินอากาศเย็นสบายดีแล้วก็ดูวิวดูเนี่ยภาพสีต่างๆไปได้เลยนะครับน่าจะเป็นเต่าหรือเปล่าใช่ตรงกลางคือเต่าไงชัดสุดแล้วที่ว่าเป็นเต่าอ่ะก็แสดงว่าตอนที่เขาว่าตอนนั้นตรงเนี้ยมันก็น่าจะยังมีทะเลอยู่ไงอ๋อเลยเป็นที่มานะใช่ป่ะเพราะพวกนั้นก็แต่มีช้างด้วยนะน้ำหรือไม่ซ้ายมือเราเป็นช้างนะช้างอะเนี่ยช้างนี่ไงเนี่ยตัวเนี้ยน้องเป็นช้างตอนแรกนึกว่าจระเข้ไม่ใช่ขาของน้องไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่ใช่เนี่ยก็มีแบบรวมๆเลยนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับพาเดินมาถึงภาพเขียนสีที่เป็นกลุ่มที่2นะครับตอนนี้เดินย้อนกลับมาจุดที่เป็นภาพเขียนจุดที่1แล้วนะครับถ้าดูเนี่ยสังเกตเห็นกันหรือเปล่าว่าอยู่ตรงไหนตอนแรกเนี่ยผมเดินตรงนี้นะก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณแถวนี้นะครับก็มองหาหรือว่าตรงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะจริงๆแล้วก็คือตรงนี้นะครับที่เป็นสีแดงเข้มๆเนี่ยมองไปบริเวณใกล้ๆตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนตรงนี้นะครับเหมือนอันนี้เลยถ้าใครที่จะมาดูนะครับให้สังเกตที่บริเวณเส้นตรงนี้เลยสำหรับกลุ่มที่1นะครับแถบสีแดงเข้มบริเวณนี้เดินกลับขึ้นมาถึงด้านบนแล้วนะครับเราเดินมาจากทางด้านนู้นลานจอดรถนะครับถ้าเดินตรงตามทางมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีป้ายผาแต้มอยู่ที่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่พาลงไปชมวิวก็คือจะอยู่ด้านล่างตรงนี้โอ้โหพอมายืนตรงจุดนี้นะครับเรียกว่าวิวเนี่ยมันกว้างสวยมากเลยนะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะครับแดดก็เริ่มร่มลงแล้วแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยฝนก็กำลังมานะครับตรงนี้เห็นวิวได้ชัดกว่าตรงจุดที่เมื่อกี้พาลงไปดูมันจะอยู่ประมาณมุมตรงนี้นะครับกลับมาที่รถแล้วนะครับตอนนี้5 โมง 45 นาที
ดวงอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วนะแต่ว่าวันนี้เมฆเยอะนะครับทางด้านนั้นฝนกำลังมานะคือรถสีนี้นะครับกับสภาพแสงประมาณนี้เนี่ยผมว่ามันสวยดีนะครับและยิ่งก่อนหน้านี้เนี่ยที่แสงออกแนวทองๆหน่อยแล้วสะท้อนกับตัวรถมันก็ดูออกไปทางสีทองแบบนิดนึงด้วยนะครับทั้งที่เป็นสีคอสมิกซิลเวอร์คราวนี้เดี๋ยวพามาดูบริเวณเบาะด้านในกันนะครับเริ่มจากเบาะหน้าก่อนเลยนะเมื่อวานยังไม่ได้พาดูเบาะหน้านะครับที่เขาเป็นดีไซน์มาใหม่นี่มาดูที่ตัวเบาะกันนะครับเริ่มจากบริเวณปุ่มปรับก่อนนะครับอันนี้ก็จะมีปรับพวกด้านหลังแล้วก็ปรับพนักพิงหลังอันนี้เลื่อนหน้าหลังนะครับแล้วก็สามารถปรับยกขึ้นลงบริเวณตรงนี้ได้และที่เพิ่มมาใหม่เลยนะครับก็คือตัวนี้ฟังก์ชันนี้นะครับปรับรองน่องได้ตรงนี้นะครับแต่สำหรับผมเองนะครับที่ขาสั้นหน่อยเนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะเพราะว่าถ้าปรับรองขึ้นมานิดนึงเนี่ยรู้สึกว่าขามันเริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เวลาที่ผมขับเนี่ยผมจะชอบปรับเบาะให้ขึ้นสูงสุดด้วยและยิ่งถ้าเราปรับอันนี้ออกมารองน่องเนี่ยขามันจะลอยขึ้นนะครับก็เลยไม่ได้ใช้ที่รองตัวนี้นะแต่ถ้าสำหรับคนที่ขายาวหน่อยเนี่ยผมว่าน่าจะพอดีเลยนะครับตัวเบาะที่ได้ถ่ายให้ดูช่วงที่จอดกลางแดดนะครับก็จะเห็นว่าตัวเบาะลมเย็นเนี่ยก็จะมีลมเป่าขึ้นมาทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านหลังบริเวณนี้นะครับอันนี้ก็โอเคเลยนะสำหรับเบาะลมเย็นที่ให้มาส่วนเบาะสีใหม่นี้นะครับคือมันไม่ได้ขาวไปเลยนะครับจะออกไปทางเทานิดๆด้วยก็จะต้องดูแลรักษาดีหน่อยนะครับอย่างเช่นคันนี้เนี่ยที่เป็นรถสำหรับทดสอบนะก็เริ่มดำมาบ้างนิดนึงแล้วก็เวลาเราขึ้นลงรถเนี่ยหลายๆรุ่นก็เป็นนะครับเราต้องคอยระวังหน่อยถ้าเวลาเราจะขึ้นลงแล้วเรามานั่งทับบริเวณนี้เนี่ยนานๆไปมันก็จะเริ่มเป็นรอยประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวดีไซน์ที่มาใหม่เนี่ยเท่าที่ขับมาเมื่อวานโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับก็จะมีนิดนึงนะไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นด้วยไซส์ตัวของผมเองด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นทางโค้งเนี่ยยังรู้สึกว่าตัวมันสไลด์ไปมาได้อยู่นิดนึงนะครับสำหรับไอตัวที่มารองรับด้านข้างตรงนี้ถ้าขับทางโค้งเยอะๆเนี่ยตัวอาจจะสไลด์ไปมาแล้วก็บริเวณพนักพิงศีรษะอันนี้เราสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับมันจะมีปุ่มกดอยู่ทางด้านโน้นพอเรากดปุ๊บที่ตรงนี้เลื่อนขึ้นลงได้เลยนะครับอันนี้ก็สะดวกขึ้นนะสำหรับเบาะคู่หน้านะครับเบาะคู่หน้าเนี่ยมันจะสามารถปรับด้านหลังแล้วก็สามารถปรับให้มาลองบริเวณน่องด้านล่างได้ทั้งคู่เลยนะครับพามาดูบริเวณฝั่งผู้โดยสารตรงนี้ปุ่มปรับเหมือนกันกับฝั่งคนขับทุกอย่างเลยนะครับฟังก์ชันลองน่องตรงนี้ปรับได้เหมือนกันเป๊ะหมดเลยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับให้ฟังก์ชันมาจัดเต็มเท่ากันเหมือนกันหมดเลยอันนี้ก็สามารถปรับกระดกบริเวณปลายตรงนี้ได้เหมือนกันด้วยนะคือในหลายๆรุ่นนะครับเขาให้ฟังก์ชันเบาะที่จัดเต็มขนาดนี้มาเฉพาะคนขับแต่ผู้โดยสารก็จะโดนตัดบางฟังก์ชันออกไปส่วนคันนี้ให้มาครบเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับที่ผมบอกเอาไว้กดเพื่อปรับระดับนะครับยกขึ้นลงสำหรับที่รองศีรษะของเบาะคู่หน้านะครับเบาะคู่หลังแถวที่2ก็คล้ายๆกันแบบนี้เลยนะครับคราวนี้มาที่เบาะแถวที่2นะครับสำหรับเบาะแถวที่2ก็จะสามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังนะครับแล้วก็ปรับพนักพิงตรงนี้ได้แล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราต้องการให้ผู้โดยสารแถวที่3นะครับนั่งได้สบายหน่อยมันก็จะต้องปรับแถวที่2เนี่ยให้ค่อนมาทางด้านหน้าหน่อยนะครับทีนี้ถ้าเราปรับไปทางด้านหน้ามากไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเวลาเราขึ้นลงเนี่ยมันจะลำบากหน่อยแล้วดูครับนี่ผมสูงแค่160 เซนนะขาเริ่มติดแล้วนะครับเวลาขึ้นลงแบบนี้ก็ต้องจัดสรรกันดีๆนะครับว่าจะนั่งกันแบบไหนหรืออาจจะต้องคอยปรับสักหน่อยนะสำหรับการขึ้นลงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องให้คนแบบตัวเล็กสุดหน่อยนะครับไปนั่งทางด้านหลังอาจจะสะดวกกว่าคราวนี้มาถามเชงดูบ้างนะครับเมื่อวานที่ได้นั่งทั้งแถว2แถว3นั่งผู้โดยสารด้านหน้ารวมถึงวันนี้ก็ได้ขับมาที่ผาแต้มนี้นะครับก็สำหรับเบาะดีไซน์ใหม่ของ Tesla Model YL เนี่ยส่วนตัวคิดว่าทำมาได้ดีขึ้นนะคะคืออาการเรื่องของการดันศีรษะเนี่ยลดน้อยลงและการที่ Headrest ดีไซน์ให้ปรับได้เนี่ยอันนี้ถือว่าดีมากเลยก็ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าตัวเองชอบนั่งเบาะผู้โดยสารด้านหน้ามากที่สุดนะก็เรื่องของระบบด้านหลังแล้วก็องศาการปรับเอนนอนอะไรต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าโอเคเลยแล้วก็อันดับ2รองลงมาก็จะเป็นแถวที่2นะคะก็คือ Captain Seat เ
มื่อวานนี้ก็ลองปรับเอนแล้วก็นอนนะทั้งนั่งทั้งนอนเลย แถวตรงนี้ก็รู้สึกโอเคเลยนะคะ ตัวพนักวางมือเนี่ยพอจับวางขึ้นมาเนี่ยก็กำลังพอดีนะคะสำหรับเชงแล้วก็ถ้านั่งแถวตรงนี้จะชอบแบบปรับเอนนอนไปเลยนะโดยปรับเอนนอนเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมึนด้วยแล้วก็จริงๆนั่งแถว2ไม่ค่อยมีอาการมึนนะสำหรับเชงแต่ว่าถ้านั่งแบบตั้งขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ต้องเอนถึงจะสบายแล้วก็ช่วงเมื่อคืนนี้เนี่ยมันมีฝนตกเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่รถลื่นหรือกอล์ฟเขาเบรกกระทันหันอะแม้ว่าจะคาดเบลต์แล้วค่ะมันจะมีอาการตัวเคลื่อนมานิดนึงก็คล้ายๆกับที่ผมบอกนะครับถ้าตัวพนักพิงเนี่ยมันอยู่ในระยะที่แบบเริ่มจะเอ็นมากไปนิดนึงแล้วเนี่ยตัวเรามันจะรู้สึกสไลด์ลงไปนะครับใช่นี่เอ็นปกติถ้านั่งแถว2ก็จะเอ็นสุดเลยค่ะก็จะสบายหน่อยแล้วก็เนื่องจากไม่ได้เป็นคนมึนง่ายอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็บรรยากาศภายในมันโปร่งโล่งแม้ว่าจะมองไม่เห็นด้านหน้าเราก็ยังมองเห็นด้านบนด้านข้างนะคะส่วนตัวก็ยังรู้สึกว่าโอเคคือเชงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนเมารถง่ายแบบผมนะที่ผมนั่งวันนี้เนี่ยถ้าเริ่มมองข้างหน้าไม่ค่อยเห็นเนี่ยจะเริ่มมีอาการเมาเข้ามาบ้างแล้วนะครับค่ะแล้วก็สำหรับตำแหน่งเรื่องของแอร์เนี่ยก็ดีไซน์มาได้โอเคนะคะแอร์หลักๆเลยเชงจะรู้สึกถึงแรงลมเนี่ยจากทางคอนโซลกลางมากกว่าบริเวณเสาบีนะอันนี้ลมมันจะอ่อนลงมาแต่ว่าเมื่อวานนี้นั่งมาช่วงบ่ายๆกลางคืนแล้วก็ฝนตกด้วยข้างหลังก็ไม่ได้ร้อนอะไรคือไม่ได้เย็นฉ่ำเวอร์นะเพราะเราก็ไม่ได้เปิดเบอร์พัดลมแบบแรงๆแต่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรแต่อันนี้ต้องถามกอล์ฟด้วยเพราะวันนี้กอล์ฟเขานั่งช่วงกลางวันนะใช่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับแอร์ถือว่าเย็นดีอยู่นะนี่ขนาดรถยังไม่ได้ติดฟิล์มมานะครับถือว่าแอร์เย็นดีเลยเปิดที่อุณหภูมิประมาณ20องศาถ้ารถวิ่งต่างจังหวัดแบบนี้เย็นดีแต่ถ้าจอดอยู่กลางแดดเนี่ยอันนั้นอ่ะมันจะแผ่ความร้อนลงมานะครับเพราะว่าตัวกระจกมันก็เก็บความร้อนแล้วรถขับช้าๆมันไม่มีลมมาช่วยระบายบริเวณหลังคากระจกนะครับค่ะแล้วก็ตรงนี้ให้ช่อง USB-C มา2ช่องนี้ก็ดีมากเลยนะคะยิ่งขับทางไกลบางทีเราใช้มือถือใช้อะไรแบตจะหมดเนี้ยเสียบ Type C ได้เลยนะให้2ช่องมาก็แบ่งกันใช้ได้สบายๆแถมด้านหลังก็มี USB-C ให้อีก2ช่องนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนมีช่อง USB-C เป็นของตัวเองสำหรับผู้โดยสารแถว2และแถว3อันนี้ก็สะดวกดีเลยนะครับสมมติว่าเรานั่งโดยสารกันมาเต็มคันนะคะก็จะต้องมีคนนั่งข้างหลังด้วยตรงช่องสำหรับเดินเข้าไปนั่งด้านหลังเนี่ยถือว่ากว้างพอสมควรนะคะทีนี้ตรงนี้มันก็จะมีสเต็ปนะคะที่จะต้องก้าวขึ้นเป็นขั้นบันไดเล็กๆแล้วก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตัวเบาะอันนี้เราสามารถพับลงไปได้นะคือถ้าเราไปนั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็แถวที่2ไม่มีคนนั่งก็สามารถปรับพับแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาขาพาดขึ้นมาบนนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ที่เชงเขาจะพาดูนะครับตรงนี้มันก็จะมีรางของตัวเบาะแถวที่2อยู่ด้วยนะคะซึ่งถ้าตอนมืดๆเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นเราอาจจะเผลอเหยียบแล้วก็ล้มลงมานั่งได้นะเมื่อวานตอนแรกที่ลองมานั่งแถวที่3เนี่ยก็เหยียบพอดีนะคะก็ล้มลงมานั่งตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับครั้งแรกที่เข้ามาแล้วก็พื้นที่สำหรับวางเท้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างมีจำกัดคือถ้ามีผู้โดยสารแถว2ด้วยเนี่ยจะต้องแบ่งพื้นที่กันดีๆเพื่อให้ข้างหลังเนี่ยเข่าไม่ชนแล้วก็ไม่อึดอัดก็อย่างที่ผมได้ทำให้ดูไปนะครับขนาดว่าผมสูงแค่160มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเท้าเราที่เอาสอดเข้าไปได้มันก็ยังรู้สึกติดอยู่จะมีแต่เท้าที่มันวางไปตรงกลางได้อันนั้นโอเคหน่อยแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับตรงกลางถ้าเราดันขึ้นไปมากเกินตอนขึ้นลงเนี่ยขามันก็อาจจะมาติดบริเวณนี้ด้วยนะครับและสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกด้านหลังนะคะสำหรับแถว3เนี่ยก็มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะคนละอันมีตัวปุ่มปรับเบาะนะคะปรับเอนได้นะเป็นระบบไฟฟ้าอันนี้ชอบเลยนะคะก็สามารถกดได้เลยนะคะอันนี้ปรับเอนลงไปได้ถึงเท่านี้ก็ปรับเอนลงมาได้ระดับหนึ่งนะจากที่ลองนั่งเองเนี่ยก็รู้สึกว่าถ้านั่งทางไกลเนี่ยปรับเอนสุดสำหรับเชงเนี่ยกำลังสบายถ้าปรับตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันตั้งเกินไปหน่อยนั่งแล้วนั่งทางไกลแล้วไม่ค่อยสบายเท่าไหร่จะชอบปรับเอนสุดมากกว่าระดับองศาที่ปรับเอนได้เนี่ยแถว1กับแถว2เขาจะปรับเอนได้มากกว่านะคะแล้วก็มีช่องแอร์นะคะที่เสา4ให้ซ้ายขวาคือผู้โดยสารแถว3เนี่ยจะมีช่องแอร์แค่ตรงนี้แหละเป็นไงบ้างช่วงกลางวันที่ลองนั่งมาก็ที่ได้ถ่ายให้ดูในวิดีโอนะครับตรงนี้เนี่ยดีเลยแอร์ตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยลด
หัวร้อนนะครับเราสามารถปรับให้เป่าไปบริเวณหน้าจากที่ความร้อนที่มันแผ่ลงมาจากกระจกด้านหลังนะครับเพราะว่าด้านหลังสุดเนี่ยระยะระหว่างหลังคากระจกกับศีรษะเราเนี่ยจะใกล้ที่สุดแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าด้านหลังเนี่ยก็เหมาะกับคนที่ตัวเล็กหน่อยนะก็จะเข้ามาได้ง่ายหน่อยแล้วก็ไม่ค่อยอึดอัดแล้วก็ตรงนี้มีช่อง Type C ให้คนละช่องเหมือนกันไม่ต้องแย่งกันแล้วก็หาตำแหน่งได้ง่ายนะคะคลำดูแล้วก็เสียบชาร์จได้เลยสำหรับตัวเบาะที่เป็นเบาะไฟฟ้าเนี่ยถ้าเรานั่งกันแค่5คนมันยังเหลืออีกที่หนึ่งสามารถปรับพับลงมาได้นะครับเผื่อว่าเราต้องการจะเก็บของเยอะขึ้นนะอย่างที่ผมได้บอกไปนะสำหรับด้านหลังถ้าเราใส่กระเป๋าใหญ่หน่อยตัวเบาะที่นั่งเนี่ยมันอาจจะเอนไปได้ไม่เยอะเราก็ใช้วิธีพับเบาะอีก1อันเนี่ยลงมานะครับแล้วก็เอาของเก็บทางด้านนั้นจากที่เมื่อวานได้ลองนั่งเนี่ยแถว3เนี่ยอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงเลยทั้งนั่งทั้งนอนช่วงทางไกลเนี่ยก็รู้สึกว่าแถว3สำหรับเชงเนี่ยจะมึนได้ง่ายกว่าแถว2นะคะก็เลยให้ก๊อฟเนี่ยปรับเรื่องของโหมดช่วงล่างคันนี้มีช่วงล่าง2โหมดสมดุลกับนุ่มนวลพอปรับจากนุ่มนวลมาเป็นสมดุลเนี่ยก็รู้สึกว่าจะกระชับมากขึ้นก็ดีกว่านะสำหรับเชงชอบมากกว่าและฟีลลิ่งการนั่งเนี่ยทั้งแถว1แถว2แถว3เลยนะคะช่วงที่ขับในเมืองในกรุงเทพเนี่ยเทียบกับช่วงขับทางไกลเนี่ยมันต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยนะคือช่วงที่ขับในกรุงเทพเนี่ยมันจะรู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ยยังมีความค่อนข้างกระชับนะคือมีความหนึบกระชับค่อนไปทางแข็งนิดหน่อยแต่พอเป็นการขับทางไกลที่มีเรื่องของการใช้ความเร็วแล้วก็พื้นถนนเป็นคลื่นบ้างแล้วเมื่อวานเราเจอเรื่องของฝนตกด้วยมีน้ำอยู่บนถนนด้วยเนี่ยฟีลลิ่งมันก็จะรู้สึกว่ามันมีความนุ่มนวลมากกว่าพอขับที่ความเร็วต่ำเวลาขับผ่านฝาท่อหรือพื้นขรุขระในกรุงเทพมันรู้สึกว่าช่วงล่างมันยังมีความเฟิร์มความกระด้างอยู่บ้างนิดๆแต่พอเป็นการขับทางไกลต่างจังหวัดทางเรียบๆยาวๆแต่ถนนมันเป็นคลื่นแบบนั้นอ่ะมันจะรู้สึกถึงอาการโยกขึ้นลงของในรถมากกว่านะครับมันก็เลยให้ฟีลลิ่งเหมือนว่ามีอาการโครงเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่าโมเดล Y รุ่นนี้เนี่ยผมว่าเป็นรุ่นที่เซ็ตช่วงล่างมานุ่มที่สุดแล้วนะครับในรถทั้งหมดทั้งโมเดล3แล้วก็โมเดล Y ที่มีมาก่อนหน้านี้นะครับใช่ค่ะเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็จะชอบนั่งแถว1กับแถว2มากกว่า Tesla Model Y L ให้ลำโพงมาทั้งหมด19ตัวรวม Subwoofer นะครับก็คือมีลำโพง18ตัว Subwoofer 1ตัวเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเสียงภายในห้องโดยสารกันนะครับเสียงโดยรวมก็คือทำได้ดีเลยนะครับสำหรับ Tesla ก็จะมีในส่วนของความแน่นของเบสคือถ้าโมเดล Y เทียบกับโมเดล3แล้วเนี่ยโมเดล Y มันจะทำได้แน่นกว่าเพราะว่าเขาใช้ที่เก็บของบริเวณด้านหลังนะครับเป็นเหมือนตู้ลำโพงไปด้วยเลยแล้วก็สำหรับคันนี้เองนะครับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่3ในฝั่งขวามือเนี่ยจะได้ยินความตึบของเบสมากกว่าใครนะครับเพราะว่าตัวซับวูเฟอร์เนี่ยมันจะอยู่มุมนี้นะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเปิดเพลงดังๆนะครับฝั่งนี้เนี่ยจะสั่นรู้สึกได้ชัดเจนเลยเอาที่เอามือนะคะแขนเนี่ยวางที่วางมือเนี่ยสั่นเป็นจังหวะเลยสำหรับเรื่องลำโพงนะครับก็แนะนำให้ไปลองฟังดูได้ตามโชว์รูม Tesla เลยนะครับว่าเสียงที่ให้มาเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ถูกใจหรือเปล่านะครับหรือใครที่มานั่งโมเดล YL แล้วอยากฟังเพลงอยากได้แบบซับแบบเต็มๆเนี่ยต้องที่นั่งแถว3ทางขวามือค่ะ USB-C ให้มาทั้งหมด5ช่องนะครับด้านหน้าสุดอยู่ในที่เก็บของตรงกลาง1ช่องจ่ายไฟได้สูงสุด65วัตต์ถัดมาสำหรับผู้โดยสารแถวที่2มีช่อง USB-C ให้2ช่องอยู่ด้านใต้จอกลางจ่ายไฟได้สูงสุด65วัตต์ทั้ง2ช่องแล้วก็สำหรับผู้โดยสารแถวที่3จะอยู่ด้านใต้เบาะอีก2ช่องจ่ายไฟได้สูงสุดที่27วัตต์ทั้ง2ช่องนะครับกลับออกจากผาแต้มนี้ก็มืดพอดีเลยนะครับวันนี้ก็ได้พาขับมาเที่ยวผาแต้มแล้วก็พาดูในส่วนของการนั่งเบาะแถวที่2
เบาะแถวที่3นะครับสำหรับผมเองที่เป็นคนเมารถง่ายนะนั่งเบาะแถวที่2เบาะแถวที่3ก็ยังรู้สึกว่ายังคงมีอาการเมาอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะสำหรับเชงเองนี่ก็มีอาการน้อยกว่าผมนะครับคือผมเนี่ยขับรถไกลเท่าไหร่ก็ได้ถ้าเป็นคนขับนี่ไม่มีอาการในส่วนของเรื่องการเมารถอะไรเลยแต่ถ้าได้เป็นคนนั่งเมื่อไหร่ขนาดว่าเบาะหน้าเองนะครับคือต้องมองไปทางข้างหน้าเป็นหลักเลยนะถ้าหยิบมือถือขึ้นมาเล่นถึงแม้จะนั่งอยู่เบาะด้านหน้านี่ผมก็ยังเมาได้เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นคนเมารถง่ายก็ได้เห็นในเรื่องการนั่งเบาะแถวที่2และแถวที่3นะครับสำหรับคนที่มีความสูงประมาณไม่เกิน160เซนติเมตรแบบเรานะครับว่านั่งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ก็ขับกลับไปซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่อุบลนะครับก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่งกลับไปก็ถึงแถว2 ทุ่มพอดีนะก็อาจจะแวะไปกินข้าวที่นั่นก่อนที่กลับเข้าที่พักนะครับกลับมาถึงตัวเมืองอุบลแล้วนะครับตอนแรกที่ผมบอกว่าเดี๋ยวจะขับกลับไปที่เซ็นทรัลสรุปเปลี่ยนแผนนะครับแวะไปกินข้าวมาเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปชาร์จก่อนที่จะขับกลับนะครับระยะทางที่ขับไปวันนี้ทั้งหมด213.7 กิโลเมตรนะครับขับไปกลับตัวเมืองอุบลแล้วก็ผาแต้มแล้วก็ขับในตัวเมืองนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 179.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรช่วงขากลับขับที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 48% ก็ใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่งพอดีเลยช่วงที่ไปจอดแถวผาแต้มนะครับก็มีนั่งเปิดแอร์อยู่บนรถใช้เวลารวมๆไปก็น่าจะประมาณ1ชั่วโมงนะครับแล้วก็มาดูบรรยากาศภายในห้องโดยสารตอนกลางคืนนะครับอันนี้ผมกดเปิดไฟภายในห้องโดยสารให้มันติดแบบสว่างสุดเลยนะครับพอภายในรถเป็นสีขาวเนี่ยมันก็จะสว่างแบบนี้นะครับในตอนกลางคืนและยิ่งช่วงที่เปิดไฟนะครับมองจากในรถมาเนี่ยมันจะเห็นคนในรถได้ชัดนะข้างหลังมองเห็นชัดไปจนถึงด้านหลังสุดนู้นเลยนะครับคือไม่ได้ติดฟิล์มแต่ว่าจริงๆแล้วตั้งแต่ห้องโดยสารครึ่งหลังนะคะเป็น privacy glass ให้แล้วนะคะเดิมๆที่มาอยู่นะครับกระจกตั้งแต่บานตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเข้มๆในโมเดล Y ปกติก็จะเป็นสีเข้มแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็บริเวณตรงเท้าเนี่ยมันก็จะมีไฟที่ส่องเท้านะแต่พอดีว่าตอนนี้มันเป็นพรมสีดำมันก็เลยจะดูกลืนเข้าไปกับพรมนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมพาเดินออกไปดูด้านนอกรถอีกนิดนึงพอเราเปิดรถออกมานะครับมันก็จะมีไฟที่ส่องลงไปบริเวณเท้าจากตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็มีไฟตรงนี้ที่ส่องบริเวณที่เก็บของตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยพอมันเป็นสีดำมันก็จะดูดสีเข้าไปนะครับสีของไฟที่เป็นสีขาวๆด้านหลังก็มีเหมือนกันนะเนี่ยเปิดลงมาก็ส่องไปบริเวณตรงนั้นก็โอเคเลยนะครับมีไฟส่องไปให้แล้วก็มาดูที่บริเวณด้านท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยเด่นชัดดีมากเลยนะตอนกลางคืนแบบนี้แล้วก็กดเปิดให้ดูที่ด้านหลังนะครับพอเปิดขึ้นไปนะมันจะมีไฟอยู่1ดวงตรงนี้นะครับส่องลงมาบริเวณที่เก็บของตรงนี้แบบนี้เนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะครับในหลายๆรุ่นเขาจะมีไฟที่ส่องออกมาจากทางด้านข้างบางทีมันอาจจะมีของมาตั้งบังอยู่เนี่ยหรือมันส่องมาจากด้านข้างใดข้างหนึ่งมันไม่ทั่วถึงนะแต่อันนี้เนี่ยมีอยู่ดวงเดียวนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่มันสว่างดีมากนะครับส่องลงมาบริเวณตรงนี้เนี่ยดูเห็นของที่เราเก็บไว้ข้างหลังเนี่ยได้ครอบคลุมเลยนะครับแล้วก็อันนี้เนื่องจากตัวไฟท้ายเขาอะมันจะอยู่บริเวณตรงนี้ถูกไหมครับพอมันยกขึ้นไปแล้วมันก็จะมีไฟแดงๆตัวเนี้ยติดอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แทนนะครับเวลาที่เราไปจอดอยู่อาจจะจอดอยู่บริเวณถนนเนี่ยรถด้านหลังจะได้เห็นไฟตัวนี้นะครับไฟสีแดงตัวนี้ด้านข้างก็มีนะไฟท้ายนะครับในส่วนของไฟหน้าก็เหมือนเดิมนะครับกับโมเดล Y รุ่นอื่นๆและเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพาขับกลับกรุงเทพกันครับตอนนี้เชนกับก๊อฟก็อยู่ที่ Tesla Supercharger ที่เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะคะตอนนี้แวะชาร์จอยู่ก็รอชาร์จเต็มแล้วก็จะออกเดินทางกลับกรุงเทพกันค่ะระหว่างนี้ก็เดี๋ยวดูเรื่องของการตกแต่งภายในนะคะในห้องโดยสารครึ่งหน้ากันบ้างซึ่งก็จะมีตัวเส้นไฟ Ambient Light นะคะพาดจากประตูไปที่บริเวณตรงกลางแล้วก็ไปสู่ประตูอีกด้านหนึ่งนะคะ
แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะที่ใช้ในการสั่งการทุกอย่าง แล้วก็เชงกับก๊อฟเนี่ยเวลาที่เราเดินทางไกลเนี่ยเราจะชอบใช้ Google Map นะคะก็เลยจะต้องใช้มือถือในการเปิดแมปดูด้วยซึ่งตรงนี้เราก็เลยมีติดตั้งอุปกรณ์เสริมนะคะเป็นตัววางมือถือนะคะของโจว่าอันนี้เขาก็ดีไซน์มาดีนะคะเรียบหรูแล้วก็ไม่เกะกะด้วยนะคะนี่ตัวที่ติดเนี่ยเราก็ติดอยู่ที่ด้านหลังของตัวหน้าจอนะคะแล้วก็ยื่นออกมาเฉพาะส่วนที่เราจะวางมือถือการจะเอามือถือมาติดเนี่ยก็จะต้องมีเคสที่เป็น MagSafe ด้วยนะคะอันนี้นะครับลองติดไว้ให้ดูแบบนี้ก็ติดได้เรียบร้อยนะครับก็คือตัวแผนที่ของ Tesla เนี่ยบางคนเพิ่งมาใช้งานอาจจะดูแล้วก็ไม่คุ้นชินนะครับเปิดมาดูแบบ Google Map ตามแบบเดิมแล้วเราก็ติดมือถือไว้ตรงนี้ก็ค่อนข้างสะดวกรวมถึงบางทีเราอาจจะต้องกดใช้งานมือถือบางอย่างตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถมองไปด้านหน้าได้ตามปกติอยู่นะครับและตัวนี้นะครับเขามีฟังก์ชันพิเศษเพิ่มมาก็คือการระบายความร้อนเราสามารถเลือกได้นะครับว่าระบายความร้อนแบบปกติหรือแบบเทอร์โบนะครับให้ระบายความร้อนแบบเต็มที่เท่าที่ผมลองใช้งานนะครับแนะนำเปิดเป็นแบบเทอร์โบเลยปกติแล้วเวลาเราใช้งานไวเลสชาร์จนะครับมันจะเกิดความร้อนขึ้นบริเวณที่ชาร์จเนี่ยถ้ามันร้อนมากนะครับมันจะหยุดการชาร์จไว้ก่อนพอมันระบายความร้อนให้บริเวณนี้เนี่ยเย็นขณะที่ชาร์จมันทำให้การชาร์จเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับจากที่ได้ลองใช้มาอันนี้ก็สามารถต่อสาย USB-C มาเสียบเข้าที่ด้านหลังนะครับเพื่อทำการชาร์จแล้วก็เราก็เดินสายลงมาทางด้านล่างนะครับอันนี้เนี่ยผมแค่เสียบใช้งานชั่วคราวเลยไม่ได้เก็บไปบริเวณด้านข้างนะครับแล้วเราก็เอาไปต่อกับ USB-C ที่อยู่ตรงกลางในช่องนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาไปเสียบกับ USB-C ด้านหลังก็ทำได้เหมือนกันนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลงตัวลิงก์สำหรับทำการสั่งซื้อไว้ให้ใน description นะครับใช้โค้ด CGGO ก็มีส่วนลดให้ด้วยนะครับและอีกชิ้นหนึ่งนะครับเมื่อวานที่ผมได้ถ่ายให้ดูก็คือตัวหมอนรองคอตัวนี้นะวันนี้เนี่ยติดตั้งไว้ด้วยนะครับใช้ระหว่างที่ขับกลับอีกหลายชั่วโมงเลยก็ช่วยได้ในเรื่องของคอนะครับไม่ทำให้ปวดคอมากเวลาขับรถนานๆอันนี้เนี่ยผมใช้มาตั้งแต่ทริปที่ขับ Model Y ตัว Long Range Rear Wheel Drive ขับไปภูเก็ตมาแล้วนะครับขากลับเนี่ยช่วยได้เยอะเลยทำให้เรื่องของคอเนี่ยดีขึ้นเยอะนะครับไม่ได้ปวดคอเท่ากับเวลาที่เราไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับแนะนำสามารถไปลองดูได้นะครับถ้าไปที่ Tesla รามคำแหงเนี่ยออกจากศูนย์ Tesla มาประมาณ500 เมตรก็จะมีร้าน Hype Car นะครับขายพวก Accessory ของ Tesla ต่างๆรวมถึงมีอุปกรณ์ของ Jowa นี้อยู่ที่นั่นให้ได้ทดลองดูกันด้วยนะครับและผมจะพาดูที่ตรงนี้นะครับก็คือ Tesla Supercharger ที่เราสามารถกดหาตำแหน่งได้จากบนหน้าจอเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้การใช้ Tesla เนี่ยมันง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งการใช้งานเนี่ยก็แค่ไปหยิบหัวชาร์จออกมาเสียบที่รถก็ชาร์จได้แล้วไม่ต้องคอยกดแอปนะครับและเวลาที่เราต้องการหาจุดชาร์จก็แค่มากดบนหน้าจอที่สัญลักษณ์ตรงนี้เราซูมออกมานะครับก็จะเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าตัวจุดชาร์จต่างๆเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับพอผมหมุนขึ้นมาตรงนี้แล้วก็อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่อุบลนะครับเราต้องการจะไปเชียงใหม่ก็แค่กดไปแล้วก็กดนำทางนะครับเดี๋ยวตัวแผนที่เขาจะคำนวณให้เราเองนะว่าควรจะไปชาร์จที่จุดไหนบ้างนะครับและตอนนี้เนี่ยทั่วไทยมีซุปเปอร์ชาร์จ41 แห่งแล้วนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยผมกดนำทางไปเชียงใหม่เขาก็ให้ไปแวะชาร์จที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าไปชาร์จที่ขอนแก่น24 นาทีขับไปต่อนะครับไปชาร์จที่พิษณุโลกแล้วก็ขับไปเชียงใหม่เรียกว่าสะดวกมากเลยนะครับพิษณุโลกก็มีแล้วทางใต้ก็มีลงไปจนถึงหาดใหญ่แล้วนะครับกระบี่ก็กำลังจะมีในเร็วๆนี้เรียกว่าอันนี้แหละครับที่ทำให้การใช้ Tesla เนี่ยทำได้สะดวกยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วงที่ขับมานะครับที่ผมบอกไปเรากดที่แอปพลังงานตรงนี้ที่เขาคำนวณการใช้พลังงานอย่างเช่น15 กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยผมขับจากที่โรงแรมมาถึงจุดนี้เราก็นั่งกันอยู่ในรถมันใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยสำหรับ15 กิโลเมตรที่ผ่านมาใช้ขึ้นไปถึง329 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรซึ่งเวลาเราขับปกติที่ความเร็ว120เนี่ยยังไงมันก็ไม่ถึง200นะครับนี่คำนวณแบบว่ามากเลยนะ329 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรที่แบตเตอรี่ 71% เนี่ยเขายังบอกว่าจะวิ่งได้ถึง182 กิโลเมตรเลยนะครับคราวนี้เราลองกดดูแบบ300 กิโลเมตรที่ผ่านมาก็คือสักประมาณเมื่อวานนะครับที่ขับไปกลับ200 กิโลเมตรแล้วก็รวมจากวันที่ขับมาจากกรุงเทพสมมุติว่ามันกินไฟสักประมาณ177
วัตต์hour ต่อกิโลเมตรนะครับที่แบตเตอรี่ 71% เนี่ยเราก็จะวิ่งได้อีก 339 กิโลเมตรไอตัวแอปตัวนี้แหละมันทำให้เราวางแผนการเดินทางได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับคำที่เขียนตรงนี้เนี่ยอาจจะบอกว่าแบตเตอรี่ชาร์จเต็มแต่จริงๆแล้วมันคำนวณแบบไดนามิกจากเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวเลขบนหน้าจออันนี้มันจะเป็นตามมาตรฐาน EPA นะครับ EPA เนี่ยถ้าเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100ถึง110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะได้ระยะทางใกล้เคียงกับตัวนี้เลยแต่ว่าถ้าเราขับสักความเร็ว100หรือต่ำกว่านั้นมันจะไปใกล้เคียงกับมาตรฐานพวก WLTP หรือ NEDC นะครับทำให้ระยะทางที่วิ่งได้มันมากกว่าบนจอที่เขาคำนวณตรงนี้นะครับตัวแอปตัวนี้แหละเป็นตัวที่ช่วยผมเวลาที่ขับทำระยะทางไกลๆพอดูเหมือนว่ามันจะไปไม่ถึงปลายทางเราก็แค่ลดความเร็วลงใหม่นิดนึงนะครับตรงนี้เขาคำนวณใหม่ระยะทางตรงนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นมันทำให้เราไม่ต้องลุ้นมากนะครับในรถบางคันเนี่ยเขาอาจจะคำนวณให้เราแบบไดนามิกก็ได้แต่ว่าบางทีก็ไม่แม่นยำแต่ตัวหน้าจอของ Tesla ตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมใช้งานมาถือว่าแม่นยำมากเลยนะครับและเดี๋ยวเชงพามาดูอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของการออกจากรถในกรณีฉุกเฉินปกติเนี่ยเวลาเราออกจากรถเนี่ยเราก็จะกดปุ่มนะคะแล้วก็ประตูรถเนี่ยจะเปิดออกด้วยระบบไฟฟ้าแต่ในกรณีฉุกเฉินเนี่ยที่รถมีการตัดตัวระบบไฟออกไปจะต้องออกจากรถเนี่ยด้วยวิธีการฉุกเฉินนะคะก็จะมีเรื่องของที่จะกดเปิดอีกที่หนึ่งปกติเลยนะคะสำหรับผู้โดยสารแถวหน้าก็จะกดตรงนี้เนาะกดปุ๊บประตูก็จะเปิดออกอันนี้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะกรณีฉุกเฉินตรงนี้ค่ะจะมีคันโยกอยู่ตรงนี้ซึ่งจะเห็นว่าเป็นรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะคะแล้วก็มีรูปประตูเปิดอยู่ด้านในอันนี้ใช้กรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะคะลักษณะจะเป็นคันโยกค่ะวางนิ้วลงไปอย่างนี้แล้วก็โยกเปิดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ดันออกได้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูถ้าเป็นผู้โดยสารแถว2กับแถว3เนี่ยเขาจะออกยังไงสำหรับผู้โดยสารแถว2และแถว3เนี่ยเวลาออกจากรถเนี่ยก็จะต้องออกด้วยประตูแถว2นะคะในช่วงเวลาปกติกดปุ่มตรงนี้ได้เลยกรณีฉุกเฉินตำแหน่งของที่เปิดเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณที่วางแก้วนะคะตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีทำสัญลักษณ์สามเหลี่ยมไว้นะแล้วก็วางมือลงไปแบบนี้นะคะที่มุมขวาบนเนี่ยมันจะมีช่องให้เราสอดนิ้วเข้าไปได้แล้วก็งัดขึ้นมาพองัดขึ้นมาแบบนี้เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มีสลิงนะคะพร้อมกับห่วงสีเหลืองในการเปิดเนี่ยจะสอดนิ้วเข้าไปแล้วก็ดึงสลิงนะคะใช้แรงค่อนข้างเยอะนะคะนี่ฉันเปลี่ยนมาใช้มือขวาก็ดึงงัดขึ้นมานะคะพอได้ยินเสียงแก๊กก็ดันประตูเปิดออกไปเดี๋ยวดึงเลยนะคะเปิดออกจากรถได้แล้วค่ะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของ Tesla นะคะก็แนะนำว่าควรจะลองเปิดประตูในกรณีฉุกเฉินแบบนี้ดูด้วยนะเพื่อที่ว่าเวลาที่เกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยเราจะไม่ตกใจนะคะแล้วเรารู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างตำแหน่งการเปิดอยู่ตรงไหนแล้วก็ต้องใช้แรงออกประมาณไหนก็จะทำการเปิดได้อย่างไรก็ตามเนี่ยเราไม่ควรจะเปิดด้วยการใช้ที่เปิดประตูฉุกเฉินเนี่ยบ่อยๆนะคะเพราะเวลาเปิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดแบบเมคานิกทำให้เวลาที่เราเปิดประตูออกไปเนี่ยตัวกระจกเนี่ยไม่ได้มีการลดต่ำลงมาก่อนที่จะเปิดประตูออกไปการใช้งานแบบนี้บ่อยๆก็จะทำให้ตัวกระจกเนี่ยเสียหายได้ค่ะสำหรับเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยเนี่ย Tesla Model YL เขาก็ได้ NCAP นะคะ5 ดาวด้วยค่ะก็ถือว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญนะคะตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับวันที่มาเนี่ยเราเดินทางมาถนนหมายเลข24นะครับมาทางด้านล่างนี้แล้วก็ขับขึ้นมาอุบลแล้วก็วันนี้ผมจะขับกลับอีกเส้นหนึ่งนะครับหมายเลข226จะไปผ่านบุรีรัมย์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาแวะเข้าไปดูซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่บุรีรัมย์แล้วก็เราขับกลับเข้าทางโคราชแล้วก็ขับกลับกรุงเทพนะครับในขากลับเนี่ยจะขับแบบตามปกติเลยนะครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะได้เทียบสภาพเส้นทางทั้ง2ทางด้วยวันที่มาเนี่ยถนนหมายเลข24ก็มีการทำถนนหลายช่วงเหมือนกันนะครับในเพจเนี่ยก็มีคอมเมนต์บอกผมมาว่าลองไปเส้นทาง226มันดีกว่านะไม่ค่อยทำถนนน่าจะทำเวลาได้เร็วกว่านะครับวันนี้ก็จะพาดูเส้นทางที่ขับกลับไปด้วยกันเลยนะครับออกจากซุปเปอร์ชาร์เจอร์บ่ายโมง40นะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอกตอนนี้38องศาแรงดันลมยางเนี่ยผมเติมมาที่42 psi นะครับตั้งแต่ขามาแล้วก็พออุณหภูมิภายนอกร้อนๆแบบนี้เนี่ยมันก็ขึ้นไปอยู่44ถึง46 psi นะครับจากที่ผมกดนำทางตอนนี้นะจากอุบลไปถึงซุปเปอร์ชาร์เจอร์ที่บุรีรัมย์ระยะทาง228กิโลเมตรเขาบอกว่าไปถึงแบตจะเหลือ 51% นะครับ
ตอนนี้ขับมาได้ 25 กิโลเมตรจากที่เซ็นทรัลอุบลนะครับแล้วก็กำลังเข้าสู่เขตของจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะครับวันนี้เรากลับอีกเส้นทางหนึ่งนะมาอีสานคราวนี้นะครับขับจนสุดทางด้านอุบลแล้วก็ไปผาแต้มมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับแล้วก็กลับอีกเส้นทางหนึ่งพาไปดูซุปเปอร์ชาร์จที่สุรินทร์เต่าสะเลนแล้วก็ขากลับเดี๋ยวพาไปดูซุปเปอร์ชาร์จที่บุรีรัมย์ด้วยเลยนะครับขับมาถึงศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับระยะทางตอนนี้143กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่202วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรความเร็วที่ใช้วันนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็น120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็อากาศข้างนอกร้อนมากด้วยนะครับ38-39องศาจากตอนแรกที่บอกว่าจะไปถึงบุรีรัมย์แบตเหลือ 51% ตอนนี้เขาคำนวณใหม่บอกว่าเหลือ 44% นะครับพอพูดเพลินๆนะครับความเร็วเกิน120เส้นทางนี้ถ้าเทียบกับเส้นเบอร์24นะครับข้อดีก็คือมันไม่ค่อยมีทำถนนแล้วก็ถนนเนี่ยค่อนข้างดีนะแต่ว่ามันจะผ่านพวกตัวอำเภอเยอะหน่อยนะครับก็จะมีไฟแดงเยอะแล้วก็มีโค้งนะครับให้ได้ลองขับเข้าโค้งดูผมว่าคันนี้เนี่ยพอช่วงล่างมาแบบนุ่มๆนะครับถ้าขับเข้าโค้งแรงๆเนี่ยมันก็จะมีอาการโยนตัวเยอะหน่อยนะถ้าเทียบกับ Tesla รุ่นอื่นๆนะครับที่มันช่วงล่างจะเฟิร์มกว่านะครับหรือว่าเวลาที่ขับมาความเร็วสูงเนี่ยแล้วเจอถนนที่เป็นคลื่นๆนะครับมันก็จะยืดยุบเยอะกว่านะครับขับมาถึงที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับเหลืออีกประมาณ25กิโลเมตรก็จะถึงที่ซุปเปอร์ชาร์เจอร์แล้วก็ตอนนี้เราขับมาแล้ว204กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 46% อุณหภูมิภายนอกวันนี้ที่ขับมาเนี่ย37-40 องศานะครับร้อนมาตลอดทางเส้นทางที่ขับมาวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็จะวิ่งผ่านอำเภอแล้วก็เลี่ยงเมืองต่างๆนะครับเลี่ยงเมืองศรีสะเกษเลี่ยงเมืองสุรินทร์แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่บุรีรัมย์นะครับมาถึงบุรีรัมย์แล้วนะครับแยกด้านหน้านี้เดี๋ยวเลี้ยวไปประมาณ2กิโลเมตรก็จะไปถึงซุปเปอร์ชาร์เจอร์ที่บุรีรัมย์ถ้าเราวิ่งกลับเส้นเดิมนะครับทางหลวงหมายเลข24อันนั้นก็ไปแวะชาร์จที่เต่าสะเลนได้แล้วก็ถ้ากลับทางเส้น226นี้ก็แวะไปชาร์จที่บุรีรัมย์นะครับก็ถือว่าวิ่งออกไปจากเส้นหลักเนี่ยแค่2กิโลเมตรนะไปแวะชาร์จแล้วก็ขับกลับเข้ามาถนนหมายเลข226ตรงนี้นะครับที่ยังเป็นสีฟ้าอ่อนตรงนี้อยู่เดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวไปดูบริเวณสถานีชาร์จนะครับและตอนนี้แบตเราเหลืออยู่ 39% นะครับบอกว่าไปอีก 1.7 กิโลเมตรแบตเราก็จะเหลือ 39%เดี๋ยวพาเลี้ยวไปดูนะครับหรืออาจจะเสียบชาร์จสักนิดหนึ่งก็ได้แยกกระสังนะครับตรงนี้ที่เลี้ยวขวาไปรอบนี้พามาทัวร์ซุปเปอร์ชาร์เจอร์ทางอีสานนะครับตัวซุปเปอร์ชาร์เจอร์ก็อยู่ฝั่งนี้เลยนะครับพอเราชาร์จเสร็จเนี่ยก็กลับรถกลับมาที่แยกเมื่อกี้นะครับอยู่ในโรบินสันบุรีรัมย์ข้างหน้าเห็นแล้วถัดจากปั๊มปตท.ไปนะครับเราดูในจอได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือว่างอยู่ทั้งหมด4หัวชาร์จมาถึงโรบินสันแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวต้องมองหาดูว่าตัวซูเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยอยู่ตรงไหนเห็นแล้วอยู่ทางนั้นก็ต้องเลี้ยวเข้าทางนี้ตรงนั้นเห็นมีป้ายทางเข้าเหมือนกันนะน่าจะต้องขับไปอ้อมนะครับแล้วก็ขับขนานกับตัวโรบินสันแล้วค่อยเลี้ยวไปบริเวณจุดชาร์จตั้งอยู่ทางด้านหน้าให้มองเห็นได้ชัดอยู่นะครับเหมือนกับขามานะครับที่พาเลี้ยวเข้าโรบินสันสระบุรีเข้ามาเสร็จก็ต้องขับ
ขนานตรงนี้ไปแล้วก็ไปเลี้ยวขวาไปที่ตำแหน่งชาร์จนะครับน่าจะต้องเลี้ยวตรงสุดท้ายเลยนะ มีเครื่องชาร์จ EA อยู่นี่นะครับ เอ้าเลี้ยวยังไง มองมาไกลๆเห็นตรงนี้นะ อ๋อ มันเป็นคล้ายๆวงเวียน เราต้องเลี้ยวตามวงเวียนตรงนี้ เราค่อยเลี้ยวกลับเข้าไปนะครับ อ๋อ แล้วก็ใกล้ๆกันกับซูเปอร์ชาร์เจอร์ตรงนั้นก็ยังมี EV Station ด้วย เหมือนกันกับที่โรบินสันสระบุรีเลย มองตรงไปนะครับ ก็มีรถมาชาร์จอยู่เหมือนกัน ส่วนของ Tesla โล่งๆเลยนะครับ รถยังไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะ เราสามารถกดเลือกให้ระบบถอยจอดอัตโนมัติทำงานได้ทันทีเลยนะครับ ความเร็วต่ำกว่า 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็กดให้ระบบถอยจอดทำงาน ตัวระบบถอยจอดอัตโนมัติอันนี้คือจะอยู่ใน EAP นะครับ ซึ่งรถของศูนย์คันนี้เนี่ยที่เอาไว้ให้ทดลอง มันจะมีแพ็กเกจ Full Self Driving มาเลย ก็คือครอบคลุมทั้งหมดเลย แต่ว่าตอนนี้ในไทยยังใช้ Full Self Drive ยังไม่ได้นะครับ แต่สามารถซื้อไว้ก่อนได้นะคะ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมลองดูนะ เขาประเมินบอกว่าถ้าผมกดเนี่ยเขาบอกเวลาชาร์จโดยประมาณคือ0มิลคือไม่ต้องชาร์จก็ได้นะครับ แล้วก็จะไปถึงเซ็นทรัลโคราชเนี่ยแบตจะเหลือ 12% แต่ถ้าเอาชัวร์นะ เดี๋ยวเสียบชาร์จสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะได้ขับแบบสบายใจก็คืออาจจะขับความเร็วสูงหน่อยได้นะ อากาศมันร้อนด้วยนะครับวันนี้มันก็จะกินไฟมากหน่อย ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ขับมา230กิโลเมตรเนี่ย205.9 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 61% กับระยะทาง205กิโลเมตรช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับพัดลมด้านหน้าของ Tesla เนี่ยทำงานแบบเต็มที่เลยนะมันจะดังค่อนข้างมากนะครับแล้ววันนี้เนี่ยอุณหภูมิภายนอก 37-40 กว่าองศาโอเคอันนี้เรามาชาร์จกับ Tesla Supercharger V3 นะครับ V3 นี่ก็จะสะดวกหน่อยนะคือสายมันเล็กกว่านะครับสำหรับการใช้งานเนี่ยก็แค่ยกมานะครับมากดปุ่มตรงนี้เปิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือสะดวกมากเลยในการใช้งานตอนนี้4 โมงครึ่งนะครับเดี๋ยวชาร์จสัก5 นาทีก็ได้แล้วก็ขับไปต่อนะครับตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างครอบคลุมในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับสำหรับ Tesla Supercharger ไม่ว่าจะเป็นขับขึ้นเหนือลงใต้หรือมาทางอีสานตอนนี้ก็ถือว่าสะดวกขึ้นแล้วจะไปทางอุดรก็มี Supercharger ขอนแก่นก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับในอนาคตเนี่ยถ้ามี Supercharger ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับการเดินทางเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นยิ่งกว่านี้อีกนะนี่นะครับบริเวณที่ชาร์จแล้วก็ตัวโรบินสันถัดไปติดกันนะครับที่บอกก็คือ EV Station อยู่ที่จุดนั้นนะครับชาร์จมาแล้ว2 นาทีนะครับกำลังไฟอยู่ที่175กิโลวัตต์แล้วก็ได้แบตเพิ่มมาแล้ว 5% นะจากประมาณ 39% แล้วก็เขาจะมีข้อความขึ้นมาบอกด้วยนะครับว่าคุณมีพลังงานเพียงพอที่จะเดินทางต่อแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบนี้บอกเลยนะครับคือมันก็ง่ายสำหรับการใช้งานนะเราไม่ต้องคิดคำนวณเองก็ได้แค่กดนำทางไปถึงปลายทางจะแวะชาร์จกี่นาทีเขาก็มีบอกไว้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมชาร์จสัก5 นาทีแล้วกันถึงแม้จะบอกว่าพอแล้วนะครับแล้วก็พอเรากดมาดูที่ตัวแผนที่นะครับเนี่ยมันก็จะบอกว่าไปถึงที่เซ็นทรัลโคราชแบตก็ประมาณ 18% แล้วนะครับพอตรงนี้มันเพิ่มตรงนี้ก็จะเพิ่มตามนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เราจะชาร์จเนี่ยบอกว่าไปถึงเหลือแบตประมาณ 10-12% นะครับชาร์จมา5 นาทีแล้วนะครับคราวนี้ให้เชงเป็นคนถอดหัวชาร์จนะก็แค่กดตรงนั้นนะครับมันเปลี่ยนเป็นสีขาวก็ถอดออกมาได้ละเราไม่ต้องไปกดในรถเลยนะครับให้ stop หรือว่ากดปลดหัวชาร์จถือว่าสะดวกมากเลยนะชาร์จไป5 นาทีได้แบตมา 13% นะครับจาก39ขึ้นมาเป็น 52%
แล้วก็เขาบอกว่าเราไปถึงที่ซูเปอร์ชาร์เจอร์โคราชแบตจะเหลือ 25% นะครับคราวนี้พอเราชาร์จเสร็จแล้วนะครับออกยังไงขับมาทางนี้นะแล้วก็เราก็หาที่เขาเป็นลูกศรที่บอกว่าวิ่งทะลุไปทางนั้นได้นะครับแล้วก็วนกลับไปทางเดิมเมื่อกี้นะครับตรงวงเวียนเราก็เลี้ยวออกจากโรบินสันไปได้เลยจุดกลับรถเนี่ยถือว่าใกล้มากเลยนะจะต้องดูจังหวะดีๆหน่อยนะครับพอออกมาเนี่ยเราจะต้องข้ามมาเข้าจุดกลับรถก็ถือว่าสะดวกอยู่นะครับรวมระยะทางขับไปกลับจากบริเวณแยกเนี่ยก็ประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะไม่ได้ต้องขับออกมาจากเส้นทางหลักไกลมากนะครับจากถนนหมายเลข226ขับกลับมาแป๊บเดียวนะครับมาถึงแยกตรงนี้แล้วเราก็เลี้ยวขวากลับเข้าถนนหมายเลข226นะครับคือถ้าไม่ได้ขับเร็วมากนะครับอยู่ประมาณ100-110เนี่ยไม่ต้องแวะชาร์จก็ได้นะถ้าชาร์จเต็ม 100% มาจากที่อุบลนะครับจากบุรีรัมย์ไปโคราชเนี่ยจะเริ่มมีทางโค้งเยอะนะครับถ้าขับเส้นทางหมายเลข226ถ้าเป็นเส้นทางหมายเลข24อันนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็นทางตรงนะครับทางนี้นี่ผมไม่เคยขับมาก่อนเลยนะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ขับเส้นทางนี้วัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารบนพื้นถนนลาดยางที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตัวเลขถือว่าเงียบดีเลยนะครับจะอยู่ประมาณ60แล้วก็60ต้นๆและก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ลองที่ความเร็วประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวเลขก็ขึ้นไปอยู่แถว65เดซิเบลนะครับก็ถือว่าโดยรวมเก็บเสียงได้ดีนะครับที่ความเร็ว120เนี่ยก็จะได้ยินเสียงลมจากภายนอกเบาๆมาถึงเซ็นทรัลโคราชแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาดูนะครับตั้งแต่เข้าเซ็นทรัลอันนี้มาจากทางในซอยด้านข้างนะครับซูเปอร์ชาร์เจอร์เซ็นทรัลโคราชเนี่ยผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะมาถึงช่วง6โมงพอดีนะครับก็แวะชาร์จแล้วก็กินข้าวก่อนขับยาวกลับเข้ากรุงเทพจริงๆถ้าเราชาร์จมาจากที่บุรีรัมย์แบบเยอะหน่อยนะครับผมว่ามันก็สามารถขับข้ามจุดนี้ไปได้เลยเหมือนกันแล้วก็ขับเข้าไปกรุงเทพนะครับแต่ว่านี้ผมอยากพาแวะมาดูซุปเปอร์ชาร์จนะครับสำหรับการขับกลับจากทางภาคอีสานจะได้ดูไปด้วยกันทีนี้ต้องหาจุดชาร์จไปด้วยกันนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนที่นี่ไม่ได้ตั้งอยู่ด้านนอกเหมือนกับจุดก่อนหน้านี้นะครับนี่ขึ้นมาชั้น1ก็จะมีพวก AC Charge นะครับของ Tesla เข้าใจว่าอยู่ชั้น3นะเดี๋ยววนขึ้นไปดูกันตอนนี้ขับขึ้นมาที่ดาดฟ้าชั้น3นะครับตัวซูเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยน่าจะอยู่ในอาคารนั้นแต่ว่าบนดาดฟ้าของอาคารนี้เนี่ยวันนี้มีงานน่าจะเป็นรถแต่งมาโชว์กันนะครับกลายเป็นว่า มาเจองานแล้วก็รถติดเลยนะครับซูเปอร์ชาร์จตั้งอยู่บนชั้น3ในที่สุดก็มาถึงซูเปอร์ชาร์จแล้วนะครับโอ้โห เขามีงานกันไม่รู้นะอยู่ที่ชั้น3เสา S18 อยู่ชั้น3เสา S18 นะครับแล้วก็ที่นี่มี AC ชาร์จเหมือนกันนะสามารถชาร์จฟรีได้เหมือนกันนะครับถ้ามีเวลาเยอะหรือมาดูหนังนะนี่นะครับบรรยากาศรอบๆบริเวณสถานีชาร์จที่ชั้น3วันนี้นะเขามีจัดงานพอดีแล้วก็เราขับจากบุรีรัมย์มาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 25% นะครับถ้าไม่ชาร์จเพิ่มที่บุรีรัมย์เลยเนี่ยขับมาถึงนี่แบตจะเหลือประมาณ 12% ก็ขับยาวมาได้เลยนะครับช่วงหลังก็ใช้ความเร็วประมาณ120เหมือนกันแต่ว่าอากาศเริ่มเย็นลงแล้ว
ระยะทาง124กิโลเมตรใช้ไฟอยู่ที่174วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับช่วงที่ขับจากอุบลมาบุรีรัมย์ขึ้นไปถึง200วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็ตอนนี้กดนำทางกลับไปที่เซ็นทรัลพระราม3บอกว่าแบตเตอรี่ติดลบ 32% นะครับจากแบต 25% ก็แปลว่าเราจะต้องชาร์จเพิ่มเข้ามาอย่างน้อย 32% นะครับบวกไปมันก็จะเป็นประมาณ 57 ก็ต้องเผื่อขึ้นไปอีกนะครับอาจจะชาร์จขึ้นไปสักประมาณ 60 ถึง 65% ใช้เวลาชาร์จไปไม่ถึง 20 นาทีนะครับชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 70% จากแบตประมาณ 25-26% นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าเราขับกลับไปถึงที่กรุงเทพเนี่ยแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวทีนี้ช่วงที่ขับลงนะครับไม่แน่ใจว่าจะรถติดเหมือนเดิมกับตอนที่ขับขึ้นมาเมื่อกี้หรือเปล่ามาได้ถูกวันพอดีเป๊ะเลยน่าจะดีกว่าตอนที่เราขับขึ้นมาแล้วนะจัดงานใหญ่คึกคักเลยค่ะ ทั้งลานของชั้น 3 เลยนะครับงานโคราชสตรีทครั้งที่ 8 นะครับรวมพลคนรักรถโอเคมีเจ้าหน้าที่นะคะรปภช่วยเคลียร์ทางสำหรับรถวิ่งเมื่อตอนที่เรามาชาร์จเนี่ยก็มีเทสลาคันอื่นๆแวะมาชาร์จเหมือนกันก็คือทางขึ้นลงก็มีอยู่ทางเดียวเลยนะทางตรงนั้นเลยตอนแรกผมเข้าใจว่า2ตึกจะแยกทางขึ้นลงกันนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับรปภเขาช่วยเคลียร์ทั้งตอนที่ขึ้นมาแล้วก็ตอนขับลงนะครับและถ้าดูจากแผนที่นะครับหลังจากเราออกจากเซ็นทรัลไปเนี่ยเราก็ออกจากตัวเมืองอันนี้เดี๋ยวก็จะขึ้น M6 ไปนะระยะทางขับกลับไปที่กรุงเทพ263กิโลเมตรบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครึ่งอันนี้เป็นเวลาประเมินคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวดูตอนที่เราขับไปถึงจริงจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะแต่นี้ผมก็ชาร์จแบตแค่ 70% นะจริงๆระหว่างที่ไปกินข้าวเนี่ยปล่อยมันชาร์จมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ตั้งใจจะให้กลับไปถึงที่กรุงเทพแบตเหลือน้อยหน่อยนะครับคือกินข้าวเนี่ยใช้เวลานานกว่าชาร์จแบตอีกชาร์จแบตไม่ถึง20นาทีนะครับหรือว่าขาที่ขับจากกรุงเทพจะไปทางอีสานไปอุบลจะแวะเข้ามาชาร์จที่นี่ก็ได้นะครับสมมุติว่าเราเดินทางมาถึงช่วงเที่ยงหรือช่วงเย็นแวะชาร์จแวะกินข้าวก่อนแล้วก็ขับไปทางเส้น226นะมันก็จะเข้ามาทางโคราชนี้พอดีนะครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มาเจอกับที่เขาจัดงานพอดีก็ไม่ได้ถือว่าขึ้นไปยากนะครับวนขึ้นไปแค่ดาดฟ้าชั้น3แล้วก็ขับไปที่จุดชาร์จได้เลยแต่ถ้าเทียบกับจุดอื่นที่มันอยู่ข้างล่างแล้วก็ข้างหน้าอันนั้นมันก็สะดวกกว่าแหละคือไม่แน่ใจว่าถ้าเรามาถึงสักหลังห้างปิดไปแล้วอะแล้วขับขึ้นไปชาร์จมันจะอารมณ์ประมาณไหนนะครับเปิดหรือเปล่าจริงๆก็สามารถกดดูได้นะถ้ากดตรงนี้มันจะมีรายละเอียดบอกอ๋อเขาเปิดถึงแค่3 ทุ่มนะครับดีนะเชงบอกพอดีว่าเปิดหรือเปล่าเลยกดดูได้นะครับนึกว่าเปิด24ชั่วโมงพอขึ้นมาบน M6 นะครับตอนนี้ผมลองเปิดใช้งานตัว Navigate on Autopilot สามารถใช้งานได้นะครับสังเกตว่าเส้นตรงนี้จะกลายเป็นเส้นเดียวแล้วนะครับถ้าบริเวณที่ใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็น
ออโต้สเตียร์เฉยๆก็จะเป็นแบบนี้ 2 เส้นแบบนี้นะครับตัว Navigate on Autopilot นี้นะครับเขาสามารถขับพาเราไปตามเส้นทางหลักแบบนี้นะบนมอเตอร์เวย์แล้วก็ถ้ามันถึงทางออกเนี่ยก็พาเราออกจากทางหลักได้นะครับรวมถึงถ้าขับอยู่แบบนี้แล้วรถคันด้านหน้าช้าเกินเขาก็จะเปลี่ยนเลนนะแซงรถคันด้านหน้าพอแซงเสร็จแล้วก็จะกลับมาอยู่ที่เลนปกตินะครับคือจะไม่แช่อยู่ที่เลนขวาตลอดเวลาด้านหน้าที่มีรถรวมเข้ามานะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะมีการชะลอแรง มีการชะลอแรงผมต้องเหยียบสวนไว้ก่อนนะครับกำลังลองดูแล้วก็เมื่อกี้ผมเซตเดี๋ยวขอกดเปิดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะส่วนหนึ่งคือผมเซตระยะห่างไว้ที่เบอร์4นะครับแล้วก็ตรงนี้อันนี้เราต้องบังคับเองนะถ้าเป็นแบบเนี้ยคือถ้าเปรียบเทียบระหว่าง EAP หรือ Auto Steer ธรรมดากับ Full Self Driving นะครับที่ผมเคยไปใช้ที่ต่างประเทศมาเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับถ้าเป็น Full Self Driving เนี่ยมันขับดีกว่าเราขับเองอีกแต่ถ้าเป็นพวก Auto Steer ธรรมดาหรือ EAP ที่เป็น Navigate on Autopilot เนี่ยมันก็ยังแบบเหมือนระบบช่วยขับธรรมดานะครับแต่ของ Tesla เนี่ยเขาดีตรงที่เวลาจับให้รถอยู่กลางเลนเนี่ยทำงานได้เรียกว่าค่อนข้างแม่นยำเลยแหละรวมถึงบางช่วงที่ไม่มีเส้นจราจรก็สามารถขับได้นะครับแต่สิ่งที่เจอมันก็จะมีคล้ายๆแบบเมื่อกี้นะครับเป็นจุดที่รวมรถพอดีแล้วก็ผมเซตระยะห่างไว้อาจจะไม่ได้ไกลพอก็ได้รถที่แทรกเข้ามาเขาก็เลยไปเบรกแรงๆใกล้ๆนะครับรวมถึงถ้าเวลาเราขับเส้นทางต่างจังหวัดแล้วมันจะมีจุดกลับรถแล้วหน้ารถที่กำลังจะกลับรถเนี่ยโผล่มาเขาก็จะเบรกแรงแบบเมื่อกี้เลยนะครับพอขับกลับเข้ามาในเส้นหลักแล้วผมเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นไปก่อนแล้วผมก็กดเปิดใช้งานระบบช่วยขับเหมือนเดิมนะครับปึ๊บกลับมาใช้ Navigate on Autopilot ได้แล้วนะครับอีกประมาณ4กิโลเมตรนะครับก็จะสุดมอเตอร์เวย์ M6 ผมลองใช้งานตัวระบบ Navigate on Autopilot มาก็คือสามารถใช้งานได้ตลอดทางนะครับจะเป็นเส้นเดียวแบบนี้มาตลอดเลยวันที่ขับไปไม่ได้ขึ้น M6 นะครับก็ขับไปได้สักถึงประมาณปากช่องนะครับมันก็จะใช้ Navigate on Autopilot ไม่ได้แล้วโชคดีนะวันนี้เรากลับอีกทางหนึ่งก็ได้ทดสอบบนเส้นทางนี้นะครับแล้วก็เนี่ยช่วงที่ขับกลับมาบน M6 ผมใช้ความเร็วประมาณ120นะครับมาเป็นส่วนใหญ่เลยนะการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ประมาณ165 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับก็ไม่ได้สูงเหมือนช่วงกลางวันที่แดดร้อนๆนะอันนั้นพุ่งขึ้นไป200นะครับเปรียบเทียบกันให้ดูนะอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่29องศานะครับต่างกันอยู่ประมาณ10องศาถ้าเทียบกับที่ขับช่วงกลางวันแดดร้อนๆแล้วก็การกินไฟเนี่ยก็ต่างกันอยู่ประมาณ30 วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรนะครับระหว่าง165กับประมาณ200เดี๋ยวผมพาแวะอีก1ซุปเปอร์ชาร์จนะครับอยู่ที่ร้านเจ๊เค็งนะครับที่เป็นร้านของฝากจริงๆแล้ววันนี้ถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่สัก 80% จากบุรีรัมย์นะผมคิดว่าสามารถขับยาวไปชาร์จที่เจ๊เค็งเลยก็ได้นะครับถ้าไม่ได้แวะเข้าไปชาร์จที่เซ็นทรัลโคราชระยะทางอีก11กิโลเมตรนะครับก็คือพอออกจาก M6 ไปเนี่ยก็น่าจะประมาณ10กิโลเมตรก็ถึงซุปเปอร์ชาร์เจอร์แล้วนะครับขาไปเราก็มีที่โรบินสันสระบุรีส่วนขากลับเนี่ยก็จะอยู่ในร้านของฝากเจ๊เค็งนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมรู้สึกว่า Tesla Model Y L เนี่ยเขาปรับมาก็คือเรื่องเบรกนะครับผมว่าน้ำหนักในการเบรกแล้วก็ความรู้สึกนะครับมันรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นแล้วก็เบรกได้ดีนะครับเวลาเหยียบเบรกเนี่ยมันเนียนขึ้นนะครับทั้งการเร่งความเร็วการชะลอของการ Regen 1 Pedal Drive ที่เซตไว้แบบลดลงนะครับรวมถึงเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่สมูทขึ้นมาถึงเจ๊เค็งแล้วนะครับคือเราจะเจอปั๊ม PT นี้ก่อนถ้ามาตอนกลางคืนแบบนี้นะครับตอนนี้2 ทุ่มมันจะไม่มีไฟที่ส่องบริเวณป้ายเจ๊เค็งนะครับในบนหน้าจอเนี่ยบอกว่าว่างอยู่ทั้งหมด3หัวชาร์จนะครับอันนี้ผมแค่จะเลี้ยวเข้าไปให้ดูเฉยๆนะ
ขับมาถึงจุดนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 52%ใช้ไปแค่ 18% เองนะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราถึงเซ็นทรัลแบตเรายังเหลืออีก 25-26% นะครับ ขับมาถึงนี่ก็ยังไหวนะนี่ที่จุดนี้นะครับ ใหญ่เลย โอเคนะครับ ตรงนี้ติดถนนใหญ่เลยผมพาแวะเข้ามาดูที่จุดนี้นะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆตรงนี้เนี่ยก็ดูโอเคนะถึงแม้จะเป็นกลางคืนนะครับก็คือมีไฟส่วนร้านของเขาเนี่ยก็น่าจะปิดช่วง1 ทุ่มนะครับ ถ้ามากลางวันนะครับเราแวะชาร์จกินข้าวที่จุดนี้ก็ได้เลยนะอันนี้ก็ได้ขับให้ดูแล้วนะครับคือช่วงที่ขับบน M6 มาเนี่ยใช้ความเร็ว120เป็นหลักด้วยนะก็คือใช้แบตไปแค่ประมาณ 18% เท่านั้นเองนะครับถ้าเราชาร์จ 70-80% ตั้งแต่บุรีรัมย์เนี่ยก็มาถึงนี่ได้นะไม่ต้องชาร์จ 70-80 ก็ได้นะครับก็คือวันนี้เนี่ยตอนที่ออกจากซุปเปอร์ชาร์จบุรีรัมย์ก็มีอยู่ประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์มันก็มาถึงได้ที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าเราไม่ได้ชาร์จที่เซ็นทรัลเลยนะครับมาถึงนี่ก็เหลือแบตต่ำกว่า 10% นิดหน่อยยังขับมาถึงได้ครับตอนนี้มาถึงสระบุรีแล้วนะครับฝั่งตรงข้ามก็คือโลตัสสระบุรีเดี๋ยวก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพหลโยธินแล้วนะครับผมว่าเส้นทางนี้นะทั้งขาไปและขากลับนะครับช่วงสักประมาณ200 กิโลเมตรแรกเนี่ยมันยากมากนะครับที่เราจะขับความเร็วแบบ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักที่ผมโพสต์ลงเพจไปนะครับว่าขาไปก็ใช้ความเร็วในช่วงแรกเนี่ยไม่เกินสักประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถมันค่อนข้างเยอะนะครับทั้งขาไปและขากลับถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาแบบดึกจริงๆที่รถน้อยนะที่มันถึงจะขับแบบ120ได้เทียบกับเส้นทางที่ผมขับไปประจำนะครับขึ้นถนนสายเอเชียไปนครสวรรค์ไปเชียงใหม่เนี่ยพอเราเลี้ยวเข้าถนนสายเอเชียมันก็เริ่มใช้ความเร็ว120ได้แล้วแต่เส้นนี้เนี่ยรถเยอะมากนะครับยากที่จะทำความเร็วสูงตั้งแต่ช่วงต้นและอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราขับกลับจากสีคิ้วปากช่องมาทางนี้นะครับมันเป็นการลงเนินมานะกลายเป็นว่าการใช้พลังงานเนี่ยมันต่ำลงนะครับก็ตอนที่ขับออกจากแถวโคราชบอกว่ากลับไปถึงกรุงเทพแบตจะเหลือประมาณ 12% นะครับนี่คำนวณใหม่แล้วเหลือ 22% เลยนะครับเนี่ยก็สภาพจราจรเป็นแบบนี้นะครับทั้งขากลับแล้วก็ขาไปเนี่ยขาออกฝั่งนู้นนะครับดูรถจะเริ่มน้อยกว่าแล้วแต่ว่าขากลับเข้ากรุงเทพนะครับวันนี้วันอาทิตย์ช่วงกลางคืนเนี่ยรถก็กลับเข้าค่อนข้างเยอะหน่อยมันก็ขับได้ประมาณนี้90นะครับ100บ้างถ้าเราจะขับเร็วนี้คิดว่าต้องมุดไปมาเรื่อยๆนะครับบางช่วงเนี่ยผมก็มีแซงเหมือนกันเพราะว่าบางคันเขาขับช้าแล้วเราก็ขับตามเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้ก็อยู่90มาถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่วันแบงคอกแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 23% แล้วก็เรามาดูระยะทางนะครับขับมาจากอุบล630 กิโลเมตรนี่แบตเหลือมากกว่าที่ประมาณไว้ด้วยนะครับสำหรับทริปนี้แล้วก็เราใช้เวลาแวะชาร์จระหว่างทางนะครับไม่น่าจะเกิน25 นาทีนะแวะที่บุรีรัมย์ชาร์จไป5 นาทีนะครับแล้วก็ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับเราชาร์จที่จุดนั้นไปไม่ถึง20 นาทีนะผมก็ลืมดูเวลาที่ใช้ชาร์จก็คือเซตไว้ให้ชาร์จถึงแค่ 70% ก็พอนะครับที่กลับมาถึงแล้วแบตยังเหลือเยอะกว่าที่อยากให้เหลือด้วยนะกะว่าให้เหลือสัก10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับกลายเป็นว่าเหลือ 23% มาดูที่หน้าจอกันนะครับระยะทางที่ขับมารวมพอถอยเสร็จนะครับ631 กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่170 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับในช่วงแรกเนี่ยกินไฟค่อนข้างเยอะหน่อยนะขับตอนกลางวันนะครับใช้ความเร็ว120เป็นหลักจากอุบลมาบุรีรัมย์หลังจากนั้นก็ยังคงใช้ความเร็วอยู่ประมาณ120นะครับแต่ว่าอากาศเริ่มเย็นลงละช่วงที่ขับจากบุรีรัมย์เข้าโคราชนะครับแล้วก็โคราชขับกลับมากรุงเทพเนี่ยมันเริ่มเป็นการลงทางชันมาเรื่อยๆนะครับก็เริ่ม
ประหยัดพลังงานขึ้นนะครับดูจากกราฟนี้ได้เลยนะครับช่วงแรกเนี่ยใช้พลังงานมากกว่าค่าเฉลี่ยนะครับมันก็จะอยู่สีส้มตรงนี้ให้สังเกตตรงนี้นะครับ170อยู่ประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะครับมันก็จะกลายเป็นสีเขียวก็คือต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับพอเอามาเฉลี่ยรวมกันกับที่ช่วงแรกมันกินไฟเยอะเนี่ยก็ได้มาเป็น170 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็ไฟที่ใช้ไปทั้งหมด 107.3 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับถ้าจะคำนวณเป็นค่าไฟในการเดินทางเราก็เอาตรงนี้เนี่ยคูณกันคร่าวๆได้เลยนะครับสมมุติว่าถ้าเราชาร์จซูเปอร์ชาร์จสักหน่วยละ7 บาทก็เอา7คูณกับตรงนี้ได้เลยแล้วก็หารกับระยะทางนะครับเวลาที่ใช้ในการขับทั้งหมดก็คือ7 ชั่วโมง 42 นาทีนะครับแล้วก็กลับออกมาดูที่ตรงนี้นะครับที่เป็นการคำนวณ15 กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมขับบนทางด่วนมานะครับถ้ายังคงขับแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆใช้ไฟประมาณ148 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรก็จะวิ่งได้อีกประมาณ130 กิโลเมตรนะครับที่แบตเหลือ 23% แล้วก็ทริปนี้ทั้งหมดนะครับเราขับไปทั้งหมด 1,486 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 154.1 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรใช้ไฟไปทั้งหมด229 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับคร่าวๆของทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสรุปหลังจากที่ได้ใช้งาน Tesla Model Y L นะครับจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของที่นั่งนะเบาะที่ปรับเปลี่ยนมาใหม่ทั้งเบาะแถวที่1แถวที่2รวมถึงมีเบาะแถวที่3เพิ่มมานะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้พาขับจากกรุงเทพไปถึงอุบลราชธานีได้ลองทั้งเรื่องการประหยัดพลังงานของคันนี้นะครับคือถ้าไม่ได้ขับความเร็วสูงเนี่ย600 กิโลเมตรไม่ต้องแวะชาร์จก็สามารถทำได้ขับจากกรุงเทพไปอุบลนะครับแบตยังเหลืออีก 3% นะช่วงท้ายเนี่ยได้เพิ่มความเร็วขึ้นอีกนะครับแล้วก็เราได้ลองพานั่งดูทั้งเบาะแถวที่1แถวที่2แถวที่3โดยรวมก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่เดินทางกันแบบมากกว่า4คนขึ้นไปนะครับที่แถวด้านหลังเนี่ยมันแยกเป็นเบาะกัปตันซีทนะครับแล้วยังมีเบาะเล็กๆด้านหลังอีกด้วยก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับอย่างที่เราได้ลองให้ดูไปนะว่าแต่ละที่นั่งเนี่ยมันเป็นแบบไหนบ้างนะครับส่วนในเรื่องของการขับขี่นะครับผมค่อนข้างชอบคันนี้เลยนะทั้งเรื่องการรีเจนนะครับที่เขาเซตมาให้แบบไอตัวระดับลดลงเนี่ยระดับต่ำเนี่ยมันรีเจนได้สมูทดีเรื่องเบรกเนี่ยก็สมูทดีด้วยนะครับช่วงที่ขับกลับจากอุบลกลับมากรุงเทพเนี่ยแถวพวกลำตะคองปากช่องพวกนั้นอ่ะมันต้องใช้เบรกหลายจังหวะเหมือนกันนะเวลาลงเนินค่อนข้างชอบความรู้สึกในการเบรกของคันนี้เลยนะครับ ก็สำหรับเบาะทั้ง3แถวที่ได้ลองนั่งมาเลยนะคะเบาะแถวที่1เนี่ยก็ชอบนะรู้สึกว่าดีไซน์ใหม่เนี่ยมันทำให้เรานั่งแล้วเนี่ยมันสบายมากยิ่งขึ้นนะคะเหมาะกับสรีระเรื่องของ headrest ที่ปรับระดับขึ้นลงได้อันนี้ก็เข้ามาช่วยได้ดีเลยเบาะลมเย็นที่ให้มาทั้งแถว1แถว2นี่ก็ชอบมากนะคะสำหรับแถว2เนี่ยเป็น Captain Seat ก็ทำให้สามารถปรับเอนได้มากยิ่งขึ้นนะก็การเดินทางทางไกลเนี่ยบางทีก็อยากจะเอนหลังนอนเนี่ยก็ทำได้นะรู้สึกว่าชอบมากกว่าดีไซน์เบาะอันเดิมแล้วก็สำหรับเบาะแถวที่3เนี่ยพื้นที่จะจำกัดเข้ามานิดนึงนะคะแต่เขาก็ยังทำให้เราเนี่ยสามารถปรับเอนได้ด้วยระบบไฟฟ้าอันนี้ก็สะดวกมากเลยทีนี้ในส่วนของพื้นที่การวางเท้านะคะหรือ leg room เนี่ยสำหรับแถว2กับแถว3เนี่ยก็จะต้องจัดสรรกันดีๆนิดนึงในกรณีที่เรามีผู้โดยสารทั้งแถว2และแถว3นะเพราะว่าแถว3เนี่ยพื้นที่ leg room เขาก็จะค่อนข้างจำกัดแล้วก็มันจะมีรางของตัวแถว2เนี่ยพาดอยู่นะคะบริเวณพื้นที่วางเท้าอันนี้ตอนที่เดินเข้าไปนั่งครั้งแรกเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับฟีลการนั่งเนี่ยส่วนตัวชอบนั่งที่แถว1กับแถว2แถว3นั่งได้ไหมนั่งได้นะเพราะว่าก็ลองนั่งมามากกว่า1ชั่วโมงนะประมาณ 1-3 ชั่วโมงการปรับเอนเนี่ยก็เอนได้นิดหน่อยนะคะการวิ่งในถนนที่ราบเรียบเนี่ยส่วนตัวนั่งแล้วไม่มึนนะแต่ในกรณีที่มีถนนเนี่ยค่อนข้างขรุขระเป็นคลื่นแล้วก็ต้องมีการเลี้ยวโค้งไปมาเรื่อยๆเนี่ย
นั่งนานๆบางทีรู้สึกว่าอาจจะมึนนิดหน่อยได้ ก็พอย้ายมานั่งแถว2เนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าดีขึ้นเพราะมันก็ปรับเอนได้มากกว่าด้วยนะคะแล้วก็พอมานั่งอยู่กลางห้องโดยสารน่ะมันก็อาการโครงหรืออะไรมันน้อยกว่า แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมได้บอกไปนะคันนี้เนี่ยมันสามารถขับแบบประหยัดก็ทำระยะทางได้ไกลที่สำคัญคือคันนี้เนี่ยคือ Dual Motor ด้วยนะครับ All Wheel Drive คือขนาดว่าขับเคลื่อน4ล้อแล้วเนี่ยขับประหยัดก็ยังทำได้ดีช่วงล่างก็นุ่มนวลดีนะครับอันนี้ก็อยากให้ได้ไปลองดูกันนะครับว่าขับแล้วชอบหรือเปล่าในส่วนของช่วงล่างนะครับพอเป็นช่วงล่างนุ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเราขับพวกออกทางไกลนะครับพวกที่มีโค้งเยอะๆช่วงที่โค้งเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามีอาการโครงมากขึ้นหน่อยนะครับถ้าเทียบกับในรุ่นอื่นๆที่มันมีความเฟิร์มมากกว่านะครับแต่โดยรวมนะผมว่าถ้าเราขับใช้งานในเมืองอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยที่มันมีพวกฝาท่อหรือทางขรุขระอะไรต่างๆเยอะๆเนี่ยผมว่ามันเหมาะเลยนะทั้งเรื่องการเร่งการชะลอความเร็วทุกอย่างก็ดูสมูทขึ้นดีเครื่องเสียงที่ให้มาเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบเลยนะครับวันที่ขับไปถึงอุบลเนี่ยพออีกวันถัดมานะผมขึ้นมาเตรียมของในรถมัวแต่นั่งฟังเพลงนะครับหมดเวลาไปชั่วโมงกว่าบนรถคันนี้เลยนะแล้วก็ไฟหน้าที่เขาให้มานะครับก็เรียกว่าสว่างดีมากเลยนะครับขับทางไกลต่างจังหวัดช่วงฝนตกหนักๆเนี่ยก็ทำได้ดีตอนที่ขับจากอุบลไปบุรีรัมย์นะครับที่บอกว่าใช้ไฟไปถึง61%เนี่ยเพราะว่าใช้ความเร็วสูงนะครับ120แล้วอากาศร้อนมากๆนะครับประมาณ37-40องศาเทียบกับช่วงหลังจากบุรีรัมย์นะมันเริ่มเย็นลงแล้วนะครับแล้วก็ช่วงขับเข้ากรุงเทพเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่แค่แถวๆ130-140วัตต์ ต่อกิโลเมตรเองนะครับนี่ขนาดว่าพยายามขับเร็วขึ้นแล้วนะแล้วก็หลังจากที่ชาร์จแบตที่เซ็นทรัลโคราชนะครับตอนแรกบอกว่าถึงกรุงเทพแบตจะเหลือประมาณ12%สุดท้ายเนี่ยเราน่าจะไปถึงปลายทางแล้วแบตเหลือ20%ขึ้นไปเลยนะครับนี่พยายามขับให้มันเร็วให้ได้แล้วนะครับกลายเป็นว่าช่วงหลังเนี่ยประหยัดขึ้นเยอะเลยนะตอนที่เขาคำนวณเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่จะถึงปลายทางตอนที่อยู่โคราช เขาใช้ค่าก่อนหน้านั้นนะครับมาคำนวณคร่าวๆว่าถ้าเรายังขับคล้ายๆเดิมอยู่เนี่ยมันจะวิ่งไปได้กี่กิโลเมตรแล้วแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับพอมันมีการลงเนินเพิ่มเข้ามากับช่วงเข้าใกล้กรุงเทพมันใช้ความเร็วสูงไม่ค่อยได้นะครับมันก็ประหยัดขึ้นแบตก็เหลือมากขึ้นนะครับต้องบอกว่าทริปนี้เนี่ยผมไม่ได้เปิดแอปเพื่อดูสถานีชาร์จของเจ้าอื่นๆเลยนะเรียกว่าตอนแรกกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปทางอีสานคราวนี้เนี่ยอาจจะมีแวะเซอร์เวย์สถานีชาร์จอะไรต่างๆกลายเป็นว่าไม่ได้ดูเลยนะครับนี่ใช้ Tesla ทีไรนะก็กดดูแค่บนจอเขาอย่างเดียวนะซุปเปอร์ชาร์จอยู่ไหนคือตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างครอบคลุมทั่วไทยแล้วนะครับ41สถานีชาร์จทั่วไทยแล้วนะตอนนี้โดยประมาณนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมได้บอกไปถ้าในอนาคตนะครับมันครอบคลุมมีสักอย่างน้อยจังหวัดละ1ซุปเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยโอ้โหคิดดูครับมันจะเดินทางได้ง่ายขึ้นกว่านี้ขึ้นไปอีกเลยนะเรียกว่าคนใช้ Tesla เนี่ยไม่ต้องมาคอยเปิดแอปดูเลยนะครับในมือถือว่าเราจะต้องไปหาสถานีชาร์จที่ไหนอันนี้ก็สะดวกดีนะครับรวมถึงที่ตอนนี้เนี่ยเขายังมี Tesla Destination Charger นะครับที่เป็น AC Charge ชาร์จได้ฟรีอย่างที่ผมบอกไปอย่างคันนี้นะเราสามารถขับจากกรุงเทพนะครับไปถึงอุบลไปชาร์จฟรีแล้วก็พักโรงแรมแบบใกล้ๆนะครับเซทาราก็คือเดินมาตัวซูเปอร์ชาร์เจอร์ได้เลยเราชาร์จฟรีนะครับขับเที่ยวในอุบลแล้วก็ขับกลับมากรุงเทพได้เลยหรือใครที่ชาร์จ AC ฟรีจากกรุงเทพไปก็ทำได้เหมือนกันนะครับเรียกว่าชาร์จไฟฟรีตลอดการเดินทางก็สามารถทำได้นะครับ และตอนนี้เราก็ขับมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ติดตามการเดินทางของเรามาจนถึงจุดนี้ ฝากให้กำลังใจเรานะคะด้วยการกด subscribe ช่อง CG Go ทั้งใน YouTube Facebook TikTok และ Instagram ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาชาร์จกับสถานีชาร์จทอตู้ของ Alltel นะครับตู้นี้จ่ายกระแสไฟได้สูงสุดถึง650แอมป์แล้วก็เมื่อกี้นะครับระหว่างที่ชาร์จเนี่ยกำลังไฟขึ้นไปสูงสุดถึง264กิโลวัตต์เรียกว่าชาร์จได้แรงกว่า Tesla Supercharger อีกนะครับมาชาร์จที่นี่กระแสไฟเมื่อกี้ขึ้นไปเกือบ650แอมป์เลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังไฟเริ่มดรอปลงมาเหลือ193กิโลวัตต์แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเป็นที่ตัวรถเขาลดกำลังไฟลงมานะครับในตู้ของ Autel เนี่ยเขาจะบอกด้วยนะว่าที่กำลังไฟเนี่ยมันลดลงเพราะว่าอะไรนะครับอย่างเช่นตอนนี้บอกว่า Limit by Vehicle ก็คือตัวรถเนี่ยเขาลดกำลังไฟลงมานะครับ